ฮ่าฮ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บวงสวัสดีครับคนทางบ้านสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยครับสวัสดีพี่บิ๊กด้วยครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บิ๊กบวงควงกระจูครับเฮ้ยพี่จำได้นะทำไมความจำดีพี่จำได้นะว่าอาทิตย์ที่แล้วบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะเป็นควงกระจูผมเป็นคนความจำดีอืมเป็นไงพี่บวงวันนี้วันอังคารนะทำไมเราต้องมาวันอังคารพี่บิ๊กรู้สึกว่าเราไลฟ์มาเนี่ยหลังๆนี่ไม่ได้ไลฟ์วันพุธอะไรอย่างเงี้ยประมาณ5 สัปดาห์ติดได้เราไม่พฤหัสก็ต้องวันอังคารนะแต่ว่าสาเหตุมีไม่เยอะหรอกครับผมอ่าคือวันนี้เนี่ยมันตรงกับวันที่5 เดือน 5พอดีนะครับแล้วไข่กูมิ่งเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษในเดือนนี้โอ้นะครับผมโหอ่า คือจริงๆเนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยจัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะลดถึงวันที่7นะครับผมก็อีก2วันเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งไข่กูมิ่งนะครับก็ช่วงนี้ลดราคานะครับตัวเครื่องเนี่ยลดเหลือ 1,491 บาทนะฮะแล้วก็มีไข่คลีนเซอร์ด้วยนะครับไข่คลีนเซอร์นี่จะลดเหลือ211บาทนะครับซึ่งถ้าสั่งแพ็คคู่เนี่ยจะลดเหลือ 1,666 บาทด้วยนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันมีสีพิเศษอย่างที่เห็นขึ้นบนหน้าจอเนี่ยคือมีสีแดงนะเขาผลิตออกมาแค่1,000เครื่องเออนะครับใครสนใจก็กดลิงก์ในพินคอมเมนต์ได้นะครับกดลิงก์ในพินคอมเมนต์นะเพราะว่าบางทีมันจะมีร้านที่แบบว่าคุณไปเสิร์ชในเน็ตเนี่ยอาจจะเป็นร้านที่เป็นของปลอมนะครับผมก็สนใจลองเข้าไปดูกันได้ครับคือสำหรับตัวผมกับพี่บิ๊กเนี่ยก็ใช้กันมาแล้วนะคืออันนี้รีวิวกันแบบตรงๆเนี่ยเราก็พูดกันไปหลายรอบแล้วคือส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบใช้ดีนะครับมันเป็นเครื่องเรียกว่าเครื่องเล็มขนที่ใบมีดมันเป็นเซรามิกก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ใบมีดมันจะเป็นสนิมนะฮะเนี่ยมีที่รองหวีด้วยนะครับผมคือเรียกว่าหน้าที่หลักๆก็คือเอาไว้โกนหมอยแหละนะครับโกนหมอยออกให้มันแบบว่าความรกรุงรังเนี่ยมันก็จะถูกจัดการไปนะแล้วก็สำหรับใครที่ปกติหมอยยาวแต่ว่าจูก็อุ๊ยโห หมอยาวแต่จูเล็กนะครับพอโกนหมอยออกไปเนี่ยมันจะอย่างน้อยมันจะได้แบบได้พรีเซนต์จูของเราแบบถ้าได้เห็นแบบค่อนข้างชัดเจนนะแล้วก็ส่วนไข่คลีนเซอร์เนี่ยก็เป็นเรียกว่ามันเป็นน้ำยานะครับทำความสะอาดมาพร้อมกับกลิ่นที่ค่อนข้างหอมรันจวนนะครับแล้วก็เป็นน้ำยาทำความสะอาดที่มีค่า pH เอ่อเรียกว่าดีกว่าสบู่ทั่วไปนะสำหรับใครที่เป็นผิวแพ้ง่ายและคลายเคืองนะครับผมใช้ไข่คลีนเซอร์นี่ก็ช่วยในเรื่องของคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายด้วยแล้วก็กลิ่นหอมติดทนนานด้วยนะครับมี2สูตรนะมีสูตรเย็นกับสูตรอุ่นนะไปลองหาซื้อมาใช้กันได้ครับคือผมต้องบอกเลยพี่บวงว่าหลายคนเขาก็ถามว่านอกจากมาเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่ามานำเสนอสินค้าของสปอนเซอร์แล้วเนี่ยตัวคุณเนี่ยได้ใช้จริงๆหรือเปล่าผมพูดตรงๆเลยอันนี้คือแบบว่าไม่ได้เกี่ยวกับทางว่ามันเราจะต้องใช้ไม่ต้องใช้แต่ว่าด้วยตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นคนที่ดูแลความสะอาดในระดับหนึ่งไม่ได้เรียกว่าโอ้โหพิเศษกว่าคนอื่นนะแต่ว่ามันดีกว่าที่มันเป็นยุคก่อนๆเพราะว่าบางทีอย่างที่บอกไปบางทีเราก็อยากทำความสะอาดแล้วก็ไปดูว่ามันมีสิวหัวดำขึ้นไปผมต้องไปบีบสิวหมอยมันบังไงแล้วสมัยก่อนผมก็ใช้ที่โกนแบบที่โกนหนูธรรมดามันก็จะมีปัญหาขึ้นคันๆนะแต่ว่าพอได้ไข่เขาส่งของมาให้เนี่ยแล้วผมก็ใช้เนี่ยผมพูดตรงๆว่าผมใช้ตลอดประมาณคือผมไม่ได้เป็นคนขนขึ้นบ่อยแบบพี่บวงพี่บวงเนี้ยอะผมถามพี่บวงหน้าพี่บวงหนวดเขาเนี่ยอันเนี้ยจาก default มาถึงวันนี้พี่บวงใช้เวลานานไหมกว่ามันจะมาถึงตรงนี้ต้องเปิดดูใน IG ฮะแต่ว่าถ้าจะให้เดาก็น่าจะประมาณ2-3เดือนละมั้งยาวขนาดนี้2-3 เดือนเหรอคิดว่าน่าจะใช่นะแล้ว2-3เดือนนะล่าสุดที่โกนอัตราความไวของการเติบโตของหมอยพี่บวงเนี่ยมันเยอะไหมมันไวไหมมันเทียบเท่ากับหนวดเนี่ยมันยังไงหมอยไม่ได้สังเกตเลยดิไม่ได้สังเกตปกติไม่ค่อยได้สังเกตผมเนี่ยผมจะใช้ประมาณเดือนละครั้งเองพี่ผมเพราะผมเป็นคนขนขึ้นช้ามากแล้วผมก็จะใช้ประจำก็คือว่าใส่บล็อกที่เขาให้มาด้วยซื้อมาแล้วมันก็มีบล็อกทั้ง2เบอร์แล้วมีเบอร์3เป็นรองหวีใช่ผมก็ใช้แล้วก็ใช้ขอบตรงนี้ผมก็ถ่ายแล้วฟีลลิ่งมันจะดีมากเพราะว่ามันจะไม่มีความคันไม่มีความตำไปทำให้จิ๋มของใครเนี่ยบาดเจ็บได้มันก็จะเป็นขนขึ้นแบบอุยอ่ะแล้วเวลาเราเอามือไปถูไปแบบรูปหมอยอ่ะมันก็จะแบบนุ่มๆเพลินๆอ่ะเรียกว่าไม่เป็นที่ระคายเคืองต่อจิ๋มของผู้อื่นหรือไม่ว่าจะเป็นรูตูดรูที่อะไรก็ตามอ่ะก็เรียกว่ามันเป็นการดูแลที่ง่าย
แล้วก็รวดเร็วแล้วก็ดีในหลาย ๆ มุม ที่ผมอยากจะแนะนำให้หลาย ๆ คนใช้แล้วช่วงนี้ก็เริ่มมีเทรนด์แล้วสาว ๆ เด็กคอสเพลย์เนี่ยก็เริ่มได้สปอนไข่ไปนะ ก็ออกมารีเควสให้คนหนุ่ม ๆ รุ่นใหม่เนี่ยเขาโกนหมอยกันนะ ให้ไข่ให้จูมันดูน่ารักนะเหมือนของผมนะฮะ จริง ๆ เนี่ยถ้าเกิดว่าถ่ายรูปลงได้ผมถ่ายรูปลงไว้แล้วพี่บงแต่ว่าผมถ่ายไม่ได้ไง ถ่ายรูปลงพรทับไหม มันก็ ถ่ายเป็นคลิปลงพรทับดูแบบว่าพวกพรทับลงได้ไง ผมกลัวคนทางบ้านผมจะไปกดดูเดี๋ยวพี่บวงเชี่ย เอ้าแต่ว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะแล้วก็ แบบเป็นบุคคลสาธารณะแล้วอะ จริงเหรอแล้วจูมันไม่ต้องสาธารณะเปล่าวะไอ้เชี่ย อ๋อมันก็ต้องมีแบบว่าเรื่องที่มันเป็นส่วนตัวบ้างใช่ไหม ถ้าเกิดว่าโชว์ได้โชว์ไปแล้วนะแต่โชว์ไม่ได้นะคือจูมันน่ารักขึ้นจริง ๆ แล้วก็ฟีดแบ็กจากคนที่เขาใช้งานเนี่ยเขาก็แฮปปี้จริง ๆ อยากจะแนะนำให้ท่านชายหรือว่าท่านหญิงหรือท่านอะไรก็ตามอ่ะโกนหมอยให้เรียบร้อยนะฮะก็รักษาความสะอาดด้วยเนาะเอานี่ขอบคุณไข่มากๆนะฮะทั้งตัวแบตเตอรี่ยนทั้งตัวสบู่หอมกระเจียวนะฮะขอบคุณมากครับ ครับผม โอเคฮะ ขอบคุณคุณอูออซัมด้วยครับผมสำหรับเมมเบอร์เดือนที่13นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณอูครับ ขอบคุณคุณLT พานมองเหรอครับ พานห LT ม่อง นี่คือย่อมาจากอะไรลูเทนเนนต์เหรอใช่ปะพานมอง1986ขอบคุณครับสำหรับเมมเบอร์เดือนที่15แล้วครับ แล้วก็คุณกลาคัสนะฮะ496040 โด เริ่มออกกำลังกายได้1 ทิศแล้วครับ ตามพี่บวงนี่ โอ้ดีมากเลยฮะ ดีมากเลย เป็นไงพี่บวง นี่ถ้าสมมติคุณออกไปเรื่อยๆคุณก็จะกระดิกนมได้แบบผมนี่ดู เชื่อ พี่บวงฝึกกระดิกนมแล้วนะ ขอบคุณคุณเกษมพงศ์ด้วยนะฮะสำหรับเมมเบอร์ดาวแดงครับ เป็นไงพี่บวง ขอบ ช่ว คุ ง ณ นี้ ครับผม ช่วงนี้สุขภาพดีไหมยังฟิตเปรี้ย ก็ช่วงนี้สุขภาพดีแต่ว่ามีปัญหานิดนึง ทำไมอ่ะ คือเมื่อวานเนี่ยผมไปตีกอล์ฟใช่ไหมคือเหมือนว่าพี่หมื่นเนี่ยเขาก็อยากไปเจอซันนี่ เออ แล้วก็อยากตีกอล์ฟด้วยซันนี่เขาก็ชวนตีกอล์ฟไง อ่า ก็เลยได้มีโอกาสไปตีกอล์ฟมีซันนี่มีผมมีไนท์มีพี่หมื่นแล้วก็มีอีกคนนึงเขาชื่อนายเป็นแบบเพื่อนๆของซันนี่แหละเขาก็ชวนมาผมไม่ชัวร์ว่านายเขาอายุเยอะหรืออายุเท่ากับผมเรียกว่านายแล้วกัน อืม ก็ไปตีกัน ปรากฏว่าคือหลังจากตีเสร็จเนี่ย นิ้วผมชา ตรงนี้ เนี่ย นิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้ ซึ่งผมเดาว่ามันน่าจะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ตีมันอาจจะผิดท่าผิดทางบวกกับเวลาตีอ่ะพี่บิ๊กนึกออกไหมว่าถ้าขวดแรงๆแล้วเราตีไม่เก่งไม้แล้วมันไป โดนพื้นเหรอ มันไปเขาเรียกว่าอะไรโดนพื้นแล้วมันกระแทก โอ้ ผมเดาว่ามันเลยอาจจะทำให้แบบว่าเส้นประสาทมันอักเสบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าประมาณสัก2-3 วันมันก็น่าจะหายเขาชื่อพี่นายใช่ไหมครับ ไม่ใช่นายนั่นแหละ ก็นั่นแหละ คือมันนิ้วมันชาตั้งแต่เมื่อวานวันนี้มันก็ดีขึ้นนิดนึงอ่ะแต่ว่ามันก็ยังชาอยู่มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกันเป็น2 ข้างเลยแต่ว่าข้างขวาจะเป็นเยอะกว่าข้างซ้ายเป็นนิดเดียว พี่บวงไปตีกอล์ฟมากี่ครั้งแล้วเนี่ย ครั้งนี้ครั้งที่2ชอบไหมรู้สึกว่ามันเข้ามือไหมแล้วเทียบกับซูเปอร์แบทเทิลกอล์ฟที่เราเล่นกันมันต่างกันไหมตีกอล์ฟจริง ซูเปอร์แบทเทิลกอล์ฟสนุกกว่าเยอะเลย ทำไมอ่ะ คือผมไม่ได้อินกับการตีกอล์ฟเท่าไหร่เลยอะ ไม่ รู้ สนุ สึ ก กว่าแค่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเพื่อนเราชวนไปทำอ่ะมันก็ไปทำหรือแบบอย่างวันที่7เนี่ย ก็เดี๋ยวไปปีนผาอีกแล้วเนี่ยมีคนชวนก็ไปปีนผาจำลองอ่ะ เห็นบอกอยู่ตรงรังสิตมั้งเนี่ยก็ไปกัน โอ้โชคดีด้วยช่วงนี้พี่บวงฟิตร่างกายมา ถ้าเกิดว่าไปล่างแบบไม่ฟิตเลยกูว่าพี่บวงน่าจะปวดระบมนะเว้ยกลับมาบ้านมึงนอนคืน นึงอะมึงไปปีนผา ถ้ากล้ามเนื้อไม่พร้อมระบมนะเว้ยหนักอยู่ ก็เนี่ยแหละ แล้วที่ ถือ ไป ว่า ตีกอล์ฟมันมีอะไรน่าสนใจเล่าบ้างอะสนุกไหมเจอซันนี่อะไรยังไง ตอนไปตีกอล์ฟมันก็เหมือนก็คุยไปเรื่อยคือผมเข้าใจเลยนะว่าทำไมเมื่อก่อนพวกนักธุรกิจพวกผู้บริหารระดับสูงๆเนี่ยเขาต้องตีกอล์ฟกัน ทำไมอะ เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่มันได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกับลูกค้าเยอะมาก คือไปตีด้วยแต่ด้วยความที่กลุ่มผมมาตีกันหลายคนด้วยแล้วก็ตีกันไม่ค่อยเป็น มันก็เลยอาจจะช้า แต่ว่าเริ่มตีตอนประมาณ4 โมงกว่าเกือบ5 โมงครับปะ ไม่ร้อน ตีถึงประมาณ3 ทุ่มเพิ่งเสร็จแค่9 หลุม ซึ่งปกติกอล์ฟมันมี18 หลุมก็คือเพิ่งครึ่งเดียวอ่ะเราก็ลองนับดูอ่ะตีว่าเริ่มตี5 โมงเลย5 โมงถึง3 ทุ่มอ่ะ4 ชั่วโมง
คือถ้าจะให้ตีเสร็จแม่ง8 ชั่วโมงแต่แน่นอนคือเราตีกันหลายคนแล้วเราตีกันไม่เก่งไงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าตีกันแบบ2-3 คนแล้วก็ตีกันเก่งๆไวๆเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลาไม่นานแต่ปกติเนี่ยมันจะเป็นการพูดคุยไงมันได้อยู่นานๆมันก็พูดคุยเป็นประมาณนั้น แล้วไอ้เรื่อง แล้วก็ แคดดี้หลุม19นี่ของจริงไหม ผมก็ไม่รู้นะ คือเขาก็บอกกันว่ามันมีอยู่จริงอ่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นเรื่องเล่าจากเอเลี่ยนของดาวแอสตรานะเขาเล่ามาอีกทีหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงไหม ไปเจอเอเลี่ยนมานะครับเขาบอกว่ามันมีจริงมันมีหลุม19เนี่ยมีอยู่แทบจะทุกที่เลยนะครับแล้วก็เขาบอกที่ดาวแอสตราเนี่ยคือนักกอล์ฟหรือว่าคนที่ชอบตีกอล์ฟบางคนเนี่ยถึงขนาดว่าแบบย้ายสนามกอล์ฟตามแคดดี้เลยนะ โอ้โห สมมติว่าแคดดี้อยู่สนาม ABC แล้วแคดดี้แบบเปลี่ยนที่แล้วที่นี่อาจจะเงินไม่ค่อยดีเท่าไปอยู่สนามแบบว่าจิงเกอร์เบลอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่บางคนคือแบบนักตีกอล์ฟเขาเปลี่ยนสนามตามแคดดี้นะคือไม่ได้ไปตีกอล์ฟแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ตีกอล์ฟก่อนไงอ๋อตีกอล์ฟก่อนนะแล้วค่อยตีอย่างอื่นก็ตีกอล์ฟก่อนว่าหลุม19มันก็คือถัดจากแบบว่า18หลุมที่ตีไงอย่างงี้คนที่เขาแบบว่าเป็นผู้หญิงแล้วมีแฟนที่ชอบตีกอล์ฟนี่เขาจะระแวงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมีแฟนไปตีกอล์ฟนี่มันจะแบบไว้ใจได้ไหมเนี่ยมันก็ดูน่ากลัวนะพี่วงหรือว่ามันไม่เกี่ยวผมว่าจริงๆมันก็อาจจะไม่เกี่ยวเพราะว่าจริงๆจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นถ้าคนมันจะวอกแวกไปหาผู้หญิงอื่นมันก็ทำได้หมดแหละคนจะปี้ก็ปี้หมดนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าแบบมาตีกอล์ฟแต่มันไม่วอกแวกอ่ะมันก็มีแบบแคดดี้แบบที่เขาทำอาชีพแคดดี้อย่างเดียวเขาก็ไม่ได้มีเอ็กซ์ตร้าอะไรอ่ะอารมณ์แบบว่าเป็นคุณป้าอายุประมาณสัก40-50แล้วอ่ะพี่คุณป้าก็ทำก็ทำพิเศษได้พี่บวงทำไมจะทำไม่ได้อ่ะก็ทำได้แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ทำไงเขาก็มาทำเป็นแบบว่าเป็นงานของเขาอ่ะเป็นงานหนึ่งแล้วที่พี่บวงไปเป็นแคดดี้แบบไหนก็เป็นคุณป้าที่รับส่วนใหญ่ก็เป็นป้ากันใช่คือเขาก็มาเพราะว่าเอาแน่นอนถ้าเป็นคุณป้าราคาก็จะถูกกว่าไงถ้าเป็นแคดดี้สาวๆที่แบบว่ามีเอ็กซ์ตร้าอะไรอย่างงี้มันก็จะราคาแพงกว่าอยู่แล้วแต่เราไม่ได้จะไปสนใจเรื่องผู้หญิงเราแค่จะไปตีกอล์ฟคุยกันนะแคดดี้เราก็แบบเราก็ใช้แคดดี้ปกติราคาปกติมันต่างกันเยอะไหมพี่บวงอันนี้ขอถามเป็นความรู้ว่าระหว่างแคดดี้ธรรมดากับแคดดี้ไม่ธรรมดาหรือว่าพี่บวงไม่รู้เลทผมไม่รู้เลยนะผมก็ได้ยินมาจากเอเลี่ยนจากดาวแอสตราอีกทีหนึ่งเอเลี่ยนที่ตัวใหญ่สูงแล้วก็แต่ว่าคือไอ้ที่ผมไปเนี่ยก็มีนะคือตอนผมเดินเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่มีแค่แก๊งเราไงว่าเราตีกันอยู่แก๊งเดียวคือผมเห็นแบบชาวต่างชาติเป็นแบบแก๊งญี่ปุ่นแก๊งเกาหลีแบบว่าเป็นคุณลุงอ่ะสัก3-4 คนน่ะแล้วก็มีแคดดี้สาวๆแบบว่านั่งแบบ4-5 คนนั่งอยู่แบบเป็นสลับฟันปลานึกออกไหมนั่งแบบป้อนน้ำป้อนข้าวอะไรเงี้ยผมก็แบบก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะสบายแล้วแต่คนก่อนที่ผมจะเข้าไปถามเดี๋ยวก่อนที่ผมจะถามพี่บวงเรื่องต่อไปนะผมสนใจที่พี่บวงไปร่วมงานครึ่งก้าวของใครนะใครทำงานครึ่งก้าวนะถ้าจำไม่ผิดจะเป็นพี่โอมค็อกเทลเป็นหัวเรือพี่บวงไปงานมาใช่ไหมใช่ก็คือเดี๋ยวก่อนจะไปคุยเรื่องงานครึ่งก้าวเนี่ยผมขออนุญาตแก้ข่าวคราวที่แล้วนิดนึงอันนี้คุณทนายหมาป่าฝากมาอันนี้เป็นข้อมูลสำคัญไม่แก้ไม่ได้พี่บวงหลังจากที่เราคุยกันไปยาวมากเรื่องโอตาตัวปลอมเนี่ยมันมีข้อมูลทางกฎหมายเล็กน้อยที่ทนายให้ผิดไว้ทนายก็ขอโทษขอโพยนะเพราะว่ามีคนมาเตือนมีคนมาแนะนำที่ใต้ไลฟ์ผมไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่าแต่ว่าเอาว่าผมสรุปง่ายๆจากที่ผมคุยกับทนายก็คือเป็นข้อมูลส่วนของการนับวันให้ครบวันเกิดเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยคราวที่แล้วที่คุยกับทนายไว้ทนายให้ข้อมูลเราว่าพี่บวงจะอายุ18 ปีบริบูรณ์เนี่ย1 วันหลังจากวันเกิดพี่บวงสมมุติว่าพี่บวงเกิดวันที่11 กุมภาพันธ์แล้วถ้าเกิดว่าผมจะไปปี้พี่บวงแบบไม่ผิดกฎหมายพี่บวงครบ18น่ะผมไปคราวที่แล้วเราเข้าใจว่าต้องไปปี้วันที่12แต่ข้อมูลผิดข้อมูลที่ถูกต้องก็คือต้องเป็น1 วันก่อนวันเกิดนั่นคือวันที่ครบกำหนดอย่างแท้จริงหมายความว่าถ้าผมจะปี้พี่บวงในวัย18เนี่ยผมสามารถปี้วันที่10 กุมภาพันธ์ได้ไม่ผิดกฎหมายเพราะว่า1 วันก่อนวันเกิดพี่บวงนับว่าพี่บวงครบบริบูรณ์แล้วเร็วขึ้นมา2 วัน2 วันแต่ว่ามันมีผลนะพี่บวงเชี่ยถ้าเกิดว่าเราบอกผิดไปแล้วมึงโดนใช่ปะล่ะก็จะได้ไม่แล้วทำไมมึงต้องยกตัวอย่างว่าพี่บิ๊กจะมาปี้ผม
เอาก็อยู่กัน2 คนมันจะไปคุยกับใครไอ้เหี้ยยกตัวอย่างไหนเล่าย กตัวอย่างแบบว่าลอยๆขึ้นมาไม่ต้องใส่ชื่อคนก็ได้ไม่ใช่เหรอ เอาให้มันแบบเห็นภาพชัดหน่อย ไม่โอ้โหมันไม่จำเป็นต้องแบบว่ายกตัวอย่างเป็นคนมันก็เห็นภาพชัดแล้วก็ยกตัวอย่างว่าแบบสมมุติเราอยากจะไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งแค่นี้มันก็เห็นภาพแล้วนะผมก็เอาแบบง่ายๆไหนหยิบใกล้ๆมันเริ่มหยิบง่ายๆก็เป็นข้อมูลที่ทนายฝากมานะผิดพลาดเล็กน้อยทนายก็อาจจะมีความรนลานกับไลฟ์นะก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดาไม่มีปัญหาก็แก้ไขข้อมูลกันจะได้เข้าใจกันถูกต้องครับโอเคพี่บวงผมอยากสอบถามบรรยากาศแล้วก็สิ่งที่ได้จากงานผมไม่รู้พี่บวงนั่งเล่นเกมอย่างเดียวหรือเปล่าพี่บวงฟังวะเนี่ยไปงานฟังงานครึ่งก้าวของพี่โอมค็อกเทลเป็นไงฮะมันคืองานอะไรแล้วก็น่าสนใจอะไรยังไงพี่บวงแชร์หน่อยที่ไปวันนั้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเอาตรงๆนะช่วงนี้ผมแบบไปข้างนอกบ่อยมากซึ่งมันคืองานแนวนี้เลยแบบว่ามีคนชวนแต่ว่าเขาไม่ได้มาชวนผมเขามาชวนไนท์พี่ผมก็ติดสอยให้ตามไปเขามาชวนไนท์แล้วเวลาเขามาชวนไนท์เขาก็จะบอกว่าคือชวนเพื่อนๆไปได้ใครสนใจเนี่ยไนท์ก็ชวนไปได้อะไรประมาณนี้ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันก็คือเขามาชวนไนท์แล้วไนท์เขาก็แบบถามในแบบคอเย็นว่ามีใครสนใจไปบ้างผมก็ไปซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยคือได้ไปเจอกับคนที่ชวนด้วยนะคือผมไม่ชัวร์ว่าเขาเป็นคนที่ดูแลเรื่อง PR ของบริษัทเลยหรือของวงค็อกเทลแต่ว่าก็น่าจะของทั้งบริษัทเลยละมั้งเพราะว่าเขาก็ทำงานกับเท่าที่ผมเข้าใจคือเขาบอกว่าเขาก็ทำงานกับพี่โอมมาค่อนข้างนานเขาก็ชวนก็เลยไปก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันนิดนึงนะครับแล้วก็ตอนในงานเนี่ยตอนเปิดตัวเขาก็เล่าให้ฟังว่าไอ้บริษัทครึ่งก้าวเนี่ยชื่อบริษัทมาจากไหนอะไรแบบนี้แล้วก็พูดถึงวิสัยทัศน์ว่าทำไมถึงจัดตั้งกรุ๊ปขึ้นมาคือมันเป็นกรุ๊ปอะนะมันไม่ใช่บริษัทเดียวคือเรียกว่าเป็นเครือบริษัทแล้วก็พูดถึงเรื่องของวิสัยทัศน์กับการทำงานว่าอยากทำงานร่วมกับศิลปินในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับเรื่องชื่อเลยก็คือเหมือนพี่โอมเขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาเคยอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งเป็นการ์ตูนทำอาหารแต่ผมก็จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วว่าพี่โอมเขาพูดถึงชื่อเรื่องหรือเปล่าแล้วเขาบอกว่าคือไอ้การ์ตูนญี่ปุ่นแนวทำอาหารเนี่ยมันก็จะมีตัวละครหลายๆตัวที่แบบทำอาหารมีสไตล์การทำอาหารคนละแบบกันใช่ไหมแล้วมันก็จะมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งเขาบอกว่ามันมีปรัชญาหรือเป็นสไตล์ในการทำอาหารแบบครึ่งก้าวครึ่งก้าวคือก้าวไปข้างหน้าครึ่งหนึ่งนึกออกใช่ไหมซึ่งไอความหมายของคำว่าสไตล์การทำอาหารครึ่งก้าวก็คือเขาบอกว่าอาหารมันก็เป็นเหมือนกับศิลปะอย่างหนึ่งซึ่งศิลปะเนี่ยเขามองว่าเราควรจะทำอะไรแบบครึ่งก้าวก็คือเรานำหน้าคนอื่นเพื่อไม่ให้ตกเทรนด์แต่ว่าก็ไม่นำหน้าคนอื่นมากเกินไปเพื่อไม่ให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าไม่ถึงคือเขาต้องการจะเป็นผู้นำเทรนด์แต่ว่าก็ยังต้องการที่ให้คนส่วนใหญ่เนี่ยยังเข้าถึงยังรีเลทกับผลงานได้อยู่อันนี้คือความหมายเท่าที่ผมเข้าใจนะพี่โอมอาจจะไม่ได้ต้องการสื่อแบบนี้แต่ว่าผมที่เป็นผู้ฟังเนี่ยผมเข้าใจประมาณนี้ซึ่งไอ้คำว่าครึ่งก้าวเนี่ยก็คือหมายถึงก้าวขาหรือว่าก้าวหน้าใช่ไหมซึ่งมันจะสะกดก็คือกอไก่ไม่โทสระอาแล้วก็วอแหวนคำว่าก้าวก้าวไปข้างหน้ามันจะไม่ได้สะกดเหมือนเลขเก้าเลขเก้ามันจะเป็นสระเอกอไก่ไม่โทสระอาแต่ว่าตอนที่เขาจะไปจดชื่อบริษัทเนี่ยคือมันมีบริษัทในไทยที่จดชื่อนี้ไว้แล้วชื่อบริษัทครึ่งก้าวแบบกอไก่ไม่โทสระอาวอแหวนเขาก็เลยต้องใช้เป็นครึ่งก้าวแบบเลขเก้าก็คือสระเอกอไก่ไม่โทสระอาเข้าใจแล้วประมาณนี้ซึ่งเขาก็บอกว่าแล้วทีนี้เนี่ยมีเพื่อนเขามาแนะนำว่าแบบให้พูดหล่อๆเลยว่าจริงๆครึ่งก้าวเนี่ยก็คือ 4.5 เชี่ยแล้ว 4.5 เนี่ยเป็นตัวเลขของแรงสั่นสะเทือนที่มนุษย์จะรับรู้ได้ถ้าสมมุติว่าเกิดแผ่นดินไหวก็คือถ้าสมมุติต่ำกว่า 4.5 ลิตรเนี่ยมนุษย์จะไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่ามันเกิดแผ่นดินไหวแต่ว่าถ้าเกิน 4.5 ลิตรไปเนี่ยมนุษย์จะเริ่มรับรู้ได้แล้วก็คือเขาจะบอกว่าครึ่งก้าวเนี่ยก็คือเป็นแรงสั่นสะเทือนที่คนเริ่มรับรู้แล้วเชี่ยอันนี้คือตีความเขาพูดว่าเพื่อนเขาแนะนำให้มาพูดแบบนี้จะได้ดูเท่แต่ว่าเขาก็รู้ว่ามันแถ
มันก็เขาก็พู เท่ดี ดเป็นมุก เท่ดี เป็ เท่ นมุก ดี เป็นมุก ประ มัน มาณ คือ นั้น มันคือค่ายเพลงไหมพี่บงถ้าผมเข้าใจแบบหยาบเลยหรือว่ามันไม่ถูกต้อง ใช่แบบหยาบๆแบบเอ่อคอหลักของธุรกิจมันคือค่ายเพลง ที่พี่ อืม โอมเขาออกมาทำเองประมาณนี้ ใช่ โอเค แล้วเขาก็เขาพูดดีนะ ในตอนที่เขาพูดถึงเรื่องของวิสัยทัศน์เรื่องของปรัชญาในการทำงานอะไรเงี้ยคือเขาก็บอกว่าเอ่อเขารู้แหละว่าปัจจุบันเนี่ยศิลปินแม่งไม่จำเป็นต้องการค่ายเพลง อืม ถ้าจะให้พูดกันแบบตรงๆแบบเปิดใจกันเลยคือศิลปินไม่ใช้คำว่าไม่ต้องการ ใช้คำว่าไม่จำเป็นต้องมี อยู่ด้วยตัวเองได้ คือปัจจุบันศิลปินมีเครื่องมือที่แบบว่ากูเป็นศิลปินแบบโซโล่กูอยู่คนเดียวไม่มีค่ายกูก็ดังได้กูก็สามารถทำเงินได้ อืม อะไรแบบนี้แต่ว่าต่อให้ไม่จำเป็นไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องการ คือทำคนเดียวได้ก็จริง แต่ว่าถ้ามีค่ายที่สามารถมาดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกให้ศิลปินได้ อืม ศิลปินก็ยังสามารถร่วมมือกับค่ายเพลงได้อยู่ อ่า เขาก็บอก โอ ว่า เค เขาอยากให้คือบริษัทของเขาคือมันมีหลายบริษัทใช่ไหมเขาอยากให้บริษัทของเขาเป็นแบบนั้น เป็นเรียกว่าค่ายเพลงที่ศิลปินต้องการ แล้วทำไมถึงชวนคอนเทนต์ครีเอเตอร์ไปมันมีส่วนผนวกอะไรยังไง หรือว่ามันก็เป็นแค่อันเนี้ยเป็นส่วนที่คนชวนเขาคุยกับผมแล้วก็ไนท์แล้วก็พี่หมื่นแต่พี่หมื่นไม่รู้เรื่องหรอก ก็คือ รถซอง คนชวนไม่ใช่พี่โอม คนชวนคือคนที่ผมบอกว่าเขาเป็นเหมือนคนที่ดูแลเรื่อง PR ให้กับบริษัทหรือว่าให้กับวงค็อกเทลมาก่อนอะไรแบบเนี้ยคือเขาบอกว่าเขาไปทำรีเสิร์ชมาเขาก็ดูตลาดเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มตลาดของคนที่เป็นสตรีมเมอร์หรือยูทูบเบอร์หรือคอนเทนต์ครีเอเตอร์เนี่ยกับกลุ่มตลาดของคนฟังเพลงเนี่ยแม่งกลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนั้นจะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่คนในวงการเพลงหรือว่าวงการบันเทิงแต่ว่าคนวงการคอนเทนต์ครีเอเตอร์ก็คือไปกันเยอะมากนั่นคือสาเหตุก็ไปเจอพี่ฮ่องเต้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็เจออีกหลายคนเลยเขาก็เลยชวนกันไปอันนี้งานครึ่งก้าวของพี่โอมค็อกเทลนะแล้วอีกงานหนึ่งพี่บวงงาน TCCA สมาคมคอนเทนต์ครีเอเตอร์แห่งประเทศไทยนี่พี่บวงไปมาไหมไปมาอันนี้ผมสนใจเลยมันอันเดียวกันนะเหมือนเดิมเลยก็คือไม่ใช่อันเดียวกันเหมือนเดิมเลยคือเขาชวนไนท์รู้แล้วผมก็ไนท์ก็ชวนต่ออีกทีผมก็ไปเป็นไงก็ TCCA เนี่ยย่อมาจากอะไรนะThailand Content Creator Association มั้งมันก็ดูโอ้โหตรงกับเราเลยนะพี่บวงอะไรนะมันดูตรงกับพวกเราไหมเราคือหนึ่งในคอนเทนต์ครีเอเตอร์ไหมใช่ก็เป็นช่องเราก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์มันเป็นงานเปิดตัวสมาคมคอนเทนต์ครีเอเตอร์ของประเทศไทยเป็นประมาณนั้นซึ่งเรื่องนี้พูดได้ปะวะพูดได้ปะล่ะคือจริงๆพูดไปก็ไม่ผิดกฎหมายแต่ว่ามันอาจจะผิดใจใครสักคนแต่ว่ากูก็ไม่แคร์อยู่แล้วพูดได้ครับพูดได้คือในประเทศไทยเนี่ยเราสามารถรวมตัวกันแล้วก็จะตั้งสมาคมอะไรสักอย่างได้อย่างเช่นสมาคมการกีฬาหรือสมาคมเทนนิสอะไรเงี้ยอันนี้คือเราสามารถทำได้แต่ตรงนี้อีฟไว้นิดนึงสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันมีกฎหมายหรือเปล่าแต่ถ้าที่ผมเข้าใจไม่ผิดย้ำว่าถ้าที่ผมเข้าใจไม่ผิดหมายความว่าคุณลองไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมด้วยนะถ้าจะจัดตั้งสมาคมแล้วมีคำว่าแห่งประเทศไทยมันเหมือนมันต้องไปขอทางการแล้วมันจะมีได้แค่สมาคมเพราะคำว่าแห่งประเทศไทยมันค่อนข้างสำคัญไงแต่ว่าถ้าไม่มีคำว่าแห่งประเทศไทยเหมือนไม่จำเป็นต้องขอแบบละเอียดนักอย่างเช่นจะจัดตั้งสมาคมการกีฬาแห่งประเทศไทยอันนี้เรื่องใหญ่มันจะมีได้แค่อันเดียวเพราะว่ามันจะเป็นสมาคมใหญ่ใช่ไหมมันเป็นกีฬาของประเทศไทยเลยเท่าที่ผมเข้าใจมันเป็นประมาณนั้นซึ่งผมอยากจะบอกว่ามันก็จะมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่แม่งหัวหมอคือมันอาจจะไม่ได้อยู่ในความเกี่ยวข้องกับสมาคมนั้นๆแต่ว่าแม่งชิงไปจดสมาคมแล้วก็อาจจะตักตวงเอาผลประโยชน์โดยที่ตัวเองไม่ได้มีความเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้ให้อะไรคืนกลับมาเลย
มันมีกลุ่มคนที่ทำแบบนี้ในหลากหลายอย่าง อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงคอนเทนต์ครีเอเตอร์นะ อ่า ผมพูดถึงอย่างอื่น อืม ผมเดาว่าอันนี้ผมเลยเดา มันเป็นการเดาของผมเอง ผมไม่รู้ว่าคนอื่นมองไง หรือไม่รู้ว่ามีใครคิดอะไรหรือว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง แต่ว่ามันเลยเป็นการเดาว่า ไลน์อัพเนี้ยที่เขามาจัดตั้งสมาคมคอนเทนต์ครีเอเตอร์ อืม ประเทศไทยเนี่ย มันไม่ได้ใช้คำว่าแห่งประเทศไทยนะเท่า อื ที่ ม ผมเข้าใจไม่ผิด ชื่อเต็มๆแบบลองไปดูใน Google ได้ แต่ว่าไม่มีคำว่าแห่งประเทศไทย อ๋อเหรอไม่มีเหรอ ผมเดาว่าคือไลน์อัพเนี้ยเราเห็นว่าทุกคนอะเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์จริง อืม แล้วก็มีชื่อเสียงมีหน้ามีตาที่ตัวเองต้องมีความรับผิดชอบกับมันต้องรักษา คิดว่าเขาอาจจะเล็งเห็นว่าถ้าเขาไม่รวมตัวกันจัดตั้งสมาคมคอนเทนต์ครีเอเตอร์ของประเทศไทยเนี่ย มันอาจจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่เรียกว่า ก็คือถ้าพูดกันแบบภาษาชาวบ้านก็คือเป็นพวกเหี้ย คืออาจจะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคอนเทนต์ครีเอเตอร์แต่ว่าจัดตั้งสมาคมขึ้นมา แล้วก็ หาประโย อา ช จ น์ จะไปพอมันเป็นสมาคมมันมีความน่าเชื่อถือไง ใช่ มันไปขอมันไปขอเงินจากรัฐบาลได้ ทำโปรเจกต์นู้นทำโปรเจกต์นี้ แต่ว่าขอมาแล้วแดก ก็ถึงได้ต้องบอกว่าพวกนี้เป็นพวกเหี้ย ถูกป่ะ ใช่ คือถ้ามันมีคนมาทำแบบนี้มันก็แน่นอนคือมึงเหี้ย ซึ่งมันมีสมาคมอื่นที่มันทำแบบนี้อยู่ ในประเทศไทยมีห อ่า ลายอย่าง สรุปอันนี้คือไม่มีคำว่าแห่งประเทศไทยเหรอที่พี่บุ๋งไปมา TCCA เนี่ย เท่าที่เข้าใจไม่มีนะ ลองเสิร์ช Google ดูได้นะ ซึ่งไม่มีไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถเป็นแห่งประเทศไทยได้ มันอาจจะตอนแรกเริ่มมาจากแบบไม่มีก่อนแล้วไปจดอีกที พอมันมีความน่าเชื่อถืออะเพราะว่าสมาคมมันหมายถึงมันต้องรวมตัวคนเยอะๆใช่ไหมล่ะ ตอนที่ไปงานเนี่ยเขาจะมี QR code ที่แบบว่า คุณสมัครเข้าไปเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมนะ จะรวบรวมคนใช่ไหมเพื่อที่จะให้มีความน่าเชื่อถือแล้วค่อยไปจดกับรัฐบาลอีกทีให้เป็นแห่งประเทศไทยอีกที เพราะว่าตอนนี้ถ้าดูชื่อเนี่ยผมเสิร์ช Google แล้วชื่อมันคือสมาคมคอนเทนต์ครีเอเตอร์ไทยแค่นั้น ไม่มีคำว่าแห่งประเทศ ไม่มีคำว่าแห่งประเทศนะ ใช่แล้วอย่างที่บอกมันจดได้หลายสมาคมอยู่แล้วไอ้คำว่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์เนี่ยถ้าไม่มีแห่งประเทศไทยมันจดได้หลายสมาคม แล้วมันมีคนแอบจดไปก่อนยังไอ้คำว่าสมาคมคอนเทนต์ครีเอเตอร์แห่งประเทศไทย ก็ต้องบอกตามตรงว่าผมไม่ทราบ ไม่ทราบ แต่ได้ยินมาว่ามี แล้วก็เลยจดไม่ได้ ไม่ใช่หมายถึงไอ้สมาคมคอนเทนต์ครีเอเตอร์เนี่ยไม่มีคำว่าแห่งประเทศไทยมีคนจด แล้วแอบจดไม่ได้มีการเปิดตัว ก็เอาไปใช้ แบบ งาน นี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นกลุ่มคนประเภทใดบ้าง หรือมีกี่สมาคมอีกที่เขาจด แล้วไอ้งานที่พี่บุ๋งไปนี้ ทีมที่เราเห็นคุ้นหน้าคุ้นตาทีมใหญ่ตัวตั้งตัวตีเป็นใครพอจะเปิดได้ไหมใครได้เป็นเฮดงานเป็นประธานสมาคมคนดึงคนอะไรเงี้ยพอจะคุ้นหน้าค่าตาไหมหรือว่า ส่ว ไม่ นใหญ่ รู้จั ก็ ก เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่เขามีชื่อเสียงในวงการอยู่แล้ว อย่างพี่อิสระ หรือว่าพี่เบียร์บัฟฟาโลแก๊กใช่ไหม พี่เบียร์แล้วก็มีใครอีกอะคือจริงๆอะมันก็มาจากหลายสายบางสายผมอาจจะไม่รู้จักผมไม่ได้ดูอะไรเงี้ยมีสายไอทีอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนไปร่วมงานที่แบบว่าเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ดังๆเยอะแล้วเขาจะมีร่วมงานอะไรกับเราไหมหรือเขามีบอกให้เราอะไรไหมหรือว่ามันไม่ได้มีอะไรก็เป็นการเปิดตัวสมาคมเฉยๆมันมีแบบ คือหลักๆ พันธ มัน กิ เป็ จ นการเปิดตัวสมาคม แล้ว ก็เขาก็อยากจะให้เราเข้าไปอยู่ในสมาคมถ้าใครที่เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เพื่อที่จะแบบว่าสร้างเครดิตให้กับสมาคมไงแล้วก็เขาก็จะมีอย่างที่พี่บิ๊กบอกเขาจะมีเรียกว่าเป็นเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ว่าเป้าหมายในการจัดตั้งสมาคมขึ้นมาเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรซึ่งหลักๆก็คืออาจจะมีการสร้างมาตรฐานให้กับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ในประเทศไทยแต่ว่าก็จะมีผลประโยชน์ตอบแทนให้กับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่แบบว่าโอเคเราทำตามมาตรฐานนะหรือว่าอย่างหลักๆเลยที่เป็นเพนพอยต์หลักที่ผมว่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันทุกคนคือในมุมของการจ่ายภาษีเนี่ยเราไม่ถือเป็นอาชีพนะเวลาเราจะไปจ่ายภาษีเราเข้าไปในเว็บของสรรพากรสรรพากรเขาจะมีบอกเขาจะมีให้เราใส่ว่าเราทำอาชีพอะไรคอนเทนต์ครีเอเตอร์ไม่มีให้เลือกมันก็จะงงไงคือมันทำให้เกิดความงงความไม่เข้าใจความไม่เคลียร์ว่าแล้วเวลาเราจะจ่ายภาษีเราต้องจ่ายภาษี
ในประเภทไหน อืม นึกออกใช่ไหมคือถ้าทำให้มันเคลียร์เลยอ่ะมันเรียกว่ามันง่ายต่อประชาชน หมายความว่า อันนี้ ส ก็เป็น มาคม สิ่ง อาจ ที่ จะผลักดันในการไปพูดคุยกับทางกรมสรรพากรว่ามันต้องมีหมวดของเราแยกขึ้นมานะเอาแบบว่าเอาสมาคม ใช่ ส่วนประมาณนี้ ให้ เฮ้ยดี ให้รัฐบาลเนี่ย acknowledge ว่าอันนี้เราเป็นอาชีพหนึ่ง ดี ใช่คือเราไม่ได้จะขอสิทธิพิเศษ แค่จะขอแค่ว่าคุณ acknowledge ว่าเราเป็นอาชีพหนึ่งแล้วเวลาเราจ่ายภาษีเนี่ยมันจะได้ง่าย ใช้อันเดียวกัน รวมถึง เหมือนกันเงื่อนไขอันเดียวกัน ใช่ อีกปัญหาหนึงก็คือการกู้เงินจากธนาคารเพื่อมาสร้างบ้านหรือว่าซื้อรถ อ๋อ หรือว่าการทำบัตรเครดิต ด้วยความที่ก็เป็นปัญหาเดียวกันธนาคารก็ในเมื่อรัฐบาลไม่เห็นว่ามันเป็นอาชีพธนาคารก็ไม่เห็นว่ามันเป็นอาชีพ อ๋อคนที่เป็น มันก็จะ คอนเทน ทำ ต์ ให้ ครีเอเตอร์กู้เงินยากกู้เงินไม่ผ่าน กู้เงินยากแล้วก็ทำบัตรเครดิตยาก ต่อให้รายได้ถล่มทลายก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่รู้จะไปตกแคทไหนประมาณนี้ ใช่ เชี่ย ตรงนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า คือเขาก็ย้ำว่าอันนี้คือเขาไม่ได้มาเรียกร้องสิทธิพิเศษเหนืออาชีพอื่น แต่ว่าเราก็จะทำให้มันเกิดความเข้าใจความเคลียร์ระหว่างคนในสังคมเท่านั้นแหละ ว่าอาชีพนี้มันมีเรียกว่าวิธีการทำงานยังไงรายได้มาจากไหนอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ช่วยกันพัฒนาคนในสมาคมรวมถึงคนที่ทำอาชีพนี้ต่อให้ไม่ได้อยู่ในสมาคมอะไรแบบเนี้ย ดี อันนี้เป็นข่าวดีนะฮะน่าสนใจTCCA นะเห็นมีคนบอกว่าพี่หนุ่ยแบร์ไตพี่วูดดี้ เขาก็ไปใช่ แล้ว พี่ ตัว วูดดี้ก็ไป โอ้โหตัวสูงๆใหญ่ แต่เท่าที่เข้าใจพี่หนุ่ยกับพี่วูดดี้ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในสมาคมแบบว่าไม่ได้เป็นผู้บริหารอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าก็น่าจะเขาก็น่าจะเป็นสมาชิกกันแหละ เหมือน เขาก็ เขา เป็น ไปงานเฉย เขาก็มาในฐานะของคอนเทนต์ครีเอเตอร์ชั้นนำประมาณนี้ตัวท็อปของประเทศ ใช่ โอเคดีนะฮะน่าสนใจเดี๋ยวผมจะชวนพี่บวงคุยข่าวประเทศไทยเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในอาทิตย์นี้กับข่าวต่างประเทศนะเราดูเมืองไทยไปก่อนแล้วกันนะพี่บวงของอาทิตย์นี้ไม่รู้คนอื่นเห็นข่าวอะไรกันบ้าง มากมายก่ายกองนะอาทิตย์นี้ก็สำหรับผมนี่เหมือนนานนะโอ้ไม่ได้เจอพี่บวงนานไม่ได้เจอหลายคนก็คิดถึงเอาข่าวแรกเลยดีกว่าที่พี่บวงมีคุยไปแล้ว ซึ่งผมว่ามันน่าจะจบแล้วล่ะแต่ว่ามันมีคำถามเล็กๆน้อยๆก็คือดราม่าของแบรนด์สินค้าฟิตเวย์โปรตีนที่มีปัญหากับทางเว็บไม่ใช่เป็นเพจหนึ่งเพจที่ชื่อว่ากูรูเช็คใช่ไหมพี่หม่องเหรอ ใช่เป็นเพจ Facebook คือเรียกว่าก็เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งแหละเพราะเขาไม่ได้มีแค่เพจ Facebook เขาก็มีเป็นTikTok มีเว็บด้วยไอ้นี่คือตัวโพสต์ที่เป็นต้นทางปัญหาแต่ว่าผมเข้าใจว่าเขาน่าจะลบไปแล้วนะแต่ว่าเผื่อใครที่ไม่ทันนะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในระดับหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆคนควรจะรู้โดยเฉพาะคอนเทนต์ครีเอเตอร์ถ้าเกิดว่ามึงจะไปผมพูดกับตัวเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะไปทำภาพทำตัมป์เนลหรือว่าทำคลิกเบสอะไรยังไงเนี่ยนี่ก็เรียกว่าโอ้โหบทเรียนราคาแพงนะสรุปง่ายๆคือช่องหนึ่งที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพความสวยความงามเนี่ยกูรูเช็คเนี่ยทำคลิปที่มีสินค้าฟิตเวย์โปรตีนเนี่ยอยู่แบบเห็นชัดแล้วก็โพสต์ว่าโปรตีนตกฉลากอีกแล้วก็เลยเป็นปัญหาเจ้าตัวทางเจ้าของฟิตเวย์ก็เลยออกมาเรียกร้องให้ทางนี้ขอโทษแต่ว่าทางนี้ก็ขอโทษแบบตอนแรกขอโทษแบบไม่เต็มขอโทษแบบว่าเบี่ยงบายแล้วทางฟิตเวย์ก็ยิ่งโมโหใหญ่ก็เลยบอกงั้นกูฟ้องเขาก็ทำคลิปออกมาอันนึงก็เรียกว่าขอโทษแบบเต็มเบอร์ละอธิบายเลยว่าชี้แจงไปแล้วนะตั้งแต่5 วิแรกว่าไม่ใช่แบรนด์นี้นะยืนยันแต่ว่าทางเจ้าของก็เหมือนไม่พอใจที่คุณไม่ยอมรับตรงๆว่าคุณทำคลิกเบสเพื่อแบบเรียกคนมาโดยการใช้สินค้าที่คนอื่นเขาแบรนด์ที่คนอื่นเขาสร้างขึ้นมาอย่างยาวนานทีนี้มันก็เลยเหมือนประมาณว่าโดนฟ้องทางฟิตเวย์ฟ้อง 3.2 ล้านคิดเป็นความเสียหายระยะเวลา1วันเขาบอกว่าเขาเอารายได้เขาเนี่ยทั้งปีเนี่ยมาหาร365นะถ้าเกิดว่า1วันเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ 3.2 ล้านแล้วก็อยากจะเอาเงินตรงนี้เนี่ยเอาไปแจกจ่ายคืนให้กับลูกค้านะตัวเองไม่ได้จะเอาเองแต่เป็นการเหมือนกับว่าสั่งสอนแต่บางคนก็มองว่าแบบเฮ้ยเขาก็ขอโทษแล้วทำไมต้องฟ้องขนาดนี้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างนี้พี่บวงมองเรื่องนี้ยังไงไหมหลังจากที่พี่บวงนั่งตามดราม่านี้แบบเข้มข้นเจ้มจนคืออย่างแรกเลยก็คือโอ้โหเขาบอกว่ารายได้1วัน3.2 ล้านบาท
ปีหนึ่งก็รายได้ประมาณแบบว่า พัน 1,000 กว่าล้านนะ อีกอย่างหนึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ควรจะเป็นรายได้แบบมันควรจะเป็นกำไรด้วยซ้ำไหมถูกปะ ก็ ถ้าจะฟ้องเรียกค่าเสียหายมันควรจะเป็นค่าเสียหายที่เป็นกำไรไหมไม่ใช่รายได้ ไม่รู้แฮะ อันนี้ ผม ผม ก็ ไม่ ไม่ ชั รู้ วร์ ว่า แต่ว่า ถ้าลองคิดกันดูมันควรจะเป็นกำไรแต่ผมเดาเฉยๆแต่ก็คือมาพูดถึงเรื่องที่พี่บิ๊กถามตะกี้ใช่ไหมว่า มันควรจะฟ้องไหมเหรออ่ะผมพูดอย่างนี้ก่อน ไอคลิปประเด็นน่ะคลิปที่มันเป็นดราม่าที่เขาลบไปแล้วเนี่ย ผมอะเลื่อนผ่านวันนั้น อืม แต่ว่าผมไม่ได้ดู อืม คือเวลาเลื่อนฟีด Facebook อะมันก็จะเห็นใช่ปะเราก็ไม่ได้กดเข้าไปดูแต่เราเลื่อนผ่าน แต่ว่าพอเราเลื่อนผ่านอะเราเห็นเลย ว่าไอ้กระปุกเนี้ยมันกระปุกแบรนด์ฟิตเวย์นี่หว่า ผมเข้ายิมผมเห็นผมก็รู้ไง อืม มันกระปุกแบรนด์ฟิตเวย์แล้วเขาก็พาดแปะไว้หลังเลยว่าโปรตีนตกฉลาก อ่า คือตอนที่ผมเลื่อนผ่านอะผมก็คิดแล้วอ้าวฟิตเวย์โปรตีนตกฉลากเหรอ เอานี่พี่บุ๋ก็ยังเข้าใจผิด เนี่ย ใช่ไหม คื ล่ะ อไม่ใช่ว่าพูดตามตรงคือมันทำให้ผมเข้าใจผิดไปแล้ว ต่อให้ยังไม่ได้เข้าไปดูในคลิป อ่า อันนี้พูดแบบไม่เข้าข้างฝ่ายไหน เอาแค่จากประสบการณ์เรา อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสำหรับผมเนี่ย พอผมใช้ประสบการณ์ของตัวผมอะเป็นตัวตัดสินเนี่ย ถ้าจะให้พูดตรงๆแบบแฟร์ๆก็คือ มันก็ชัดเจนนะ ว่าทางแบรนด์ฟิตเวย์เนี่ย เสียหายจากคลิปนั้นจริง อืม แล้วผมคิดว่ามันสามารถพิสูจน์ได้แหละ คือหลายๆคนน่าจะเป็นแบบผม ก็คืออาจจะเลื่อนผ่านแล้วไม่ได้ดูคลิป แล้วก็เฮ้ยเอ้าแบรนด์นี้เป็นโปรตีนตกฉลากเหรอ อืม นึกออกใช่ไหมมันทำให้เกิดความเสียหายต่อแบรนด์จริง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าการที่เขาออกมาบอกให้ขอโทษแล้วก็แก้ไขเนี่ย มันก็ถือว่าเขาใจดีแล้วนะ เพียงแต่ว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยทางฝ่ายของแบรนด์กูรูเช็คของเพจกูรูเช็คเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ทำตามเงื่อนไขของทางฟิตเวย์ไงของทางแดนนี่แฮชแท็กพอฟิตเวย์แม่งโคตรเถื่อน โอ้ ใช่ไหม เขาไม่ได้ทำตามเงื่อนไขครบ มันก็เลยเรียกว่าอุตส่าห์ให้โอกาสแล้ว ว่าออกมาขอโทษออกมาพูดถึงสิ่งที่ตัวเองอาจจะได้ทำขึ้นไปแล้ว แล้วก็แก้ไข แต่ว่าพอไม่ทำเนี่ย มันก็ไม่มีทางอื่นแล้วไหมนอกจากต้องฟ้อง ก็ใช่ก็ถูก มัน แต่ ก็ ว่า ต้องฟ้อง มันน่าสงสัยที่ว่าทำไมเขาถึง ไม่ขอโทษให้มันจบให้มันเข้าเงื่อนไขมันจะได้แบบทำไมมันถึงต้องกักหรือว่ามันยังไงพี่บุ๋มถ้าเป็นพี่บุ๋มจะทำแบบเขาไหมหรือว่าเราก็เปิดไปเลยว่าใช่กูคิกเบสอะกูผิดเองอะอะไรเงี้ยมันยากเหรอหรือทำไมถึงไม่ทำอะไรเงี้ยมันก็แปลกนะพี่บุ๋มที่มานั่งโดน3.2 ล้านไม่ใช่เรื่องเล่นๆไอ้เหี้ยคนนั้นครีเอเตอร์เอาตรงๆนะ อันนี้ผมย้ำอีกครั้งคือผมอยากจะพยายามพูดในความเป็นกลางที่สุด ผมไม่อยากจะเข้าข้างใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมหนึ่งเนี่ย ผมพยายามไม่ตีต่างไงว่าทางคุณหม่องเนี่ยเขามีความตั้งใจที่จะคลิกเบสจริงๆ มีความตั้งใจที่จะทำให้แบรนด์ของฟิตเวย์เนี่ยเสื่อมเสียจริงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามึงไม่ตั้งใจ มึงไม่ได้มีความตั้งใจแบบนั้นจริงๆอ่ะแบบมันไม่มีใครรู้หรอกถูกปะแต่ว่ามันมีแค่มึงกับพระเจ้าแหละที่รู้ คือถ้าคุณไม่มีความตั้งใจที่จะทำให้แบรนด์ฟิตเวย์เสื่อมเสีย คุณไม่ได้มีความตั้งใจที่จะคลิกเบสหมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไร หมายความว่าอย่างเงี้ย ผมไม่อยากจะพูดใช่ไหมถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีข้อแก้ตัวที่มันฟังดูดีคือมันมีอยู่แค่2 ทางก็คือ ไม่1คือมึงอย่างนี้ หรือ2มึงตั้งใจจะคลิกเบสซึ่งไม่ว่าทางใดก็ทางนึงอ่ะ การขอโทษแล้วก็พูดแบบจริงใจอ่ะมันคือการที่แบบว่ามึงต้องสู้กับอีโก้ตัวเองไงนึกออกใช่ป่ะคือการที่มึงสมมุติกูทำอะไรผิดพลาดไปแล้วมันเพราะว่ากูโง่อ่ะ การที่กูจะออกมาขอโทษว่าแบบเฮ้ยผมขอโทษครับอันนี้ผมโง่จริงๆผมยอมรับว่าผมโง่จริงๆคือผมไม่ได้คิดก่อนจริงๆแล้วก็ยินดีที่จะแบบขอโทษแล้วก็ถ้าสมมุติว่าทางคู่กรณีไม่พอใจเนี่ยอยากจะฟ้องเนี่ยผมก็
ยอมรับเลยว่ามันเป็นผลจากการกระทำของผมเองที่ผมไม่ได้คิดก่อน อืม อะไรแบบเนี้ย หรือว่าในอีกเวนึงคือถ้าจะขอโทษแบบว่า ผมขอโทษครับ ที่ผมทำไปเนี่ยมันคลิกเบสจริง ๆ ผมมีความตั้งใจที่จะโจมตีแบรนด์จริง แต่ว่าผมขอโทษ ผมสำนึกผิดแล้วอะไรแบบเนี้ยเนี่ยใช่ไหมคือไม่ว่าจะเวไหนอ่ะผมว่ามันเป็นการขอโทษที่มันก็ต้องสู้กับอีโก้ของตัวเอง อืม ซึ่งเขาอาจจะไม่ยอมไง เอ้า คือ แต่ ไม่ ว่า ใช่เขาอาจจะหรอกก็เห็นกันอยู่ว่าเขาไม่ยอม พี่บวงไม่ได้ดูเขาแถลงแล้วเขาก็ขอโทษแบบเต็มที่แล้วนะก็คือขอโทษขอโพยพูดหมดอะแค่ไม่ได้พูดเรื่องของคิกเบสถ้าพี่บวงเป็นเจ้าของแบรนด์นี่ไม่ให้อภัยอะฟ้องเหรอแค่ไม่ ก็ พูด มัน เรื่ เป็นใจความหลักไง อ๋อมันเป็นต้องพูดเรื่องใจความห เป็ ลั น ก ใจ นะ ความหลักไออย่างอื่นอ่ะมันเป็นเหมือนแค่น้ำจิ้มอ่ะ อืม แต่ไอการไม่ขอโทษว่าคลิกเบสอ่ะมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นเหมือนสเต็กอ่ะ เชี่ย เอา โอเค น้ำจิ้มแต่มึงไม่เอาสเต็กอย่างนี้กูก็ทำยังไงอ่ะกูก็โดนบัสมือชกเหมือนกันนะ ก็ทางมึงเป็นคนเริ่มเรื่องอ่ะ อืม แบบเนี้ย ต้องโอ้โห อืม เรียกว่าเราต้องระมัดระวังเลยพี่บวงการที่จะเอาสินค้าอะไรใครไปพูดเชียร์อะไรดีนี่เรื่องใหญ่นะเขาปั้นเขาสร้างมานะไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะแล้วมาทำอะไรแบบนี้ก็มันก็เข้าใจถึงความเสียหายที่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นใครก็คงจะไม่อยากโดน ใช่ ผมเข้าใจต้องระวัง คือมองในมุมของธุรกิจอ่ะเฮ้ยรายได้เขาเยอะขนาดนั้นอ่ะ หมายความว่าถ้าแบรนด์มันเสียหายอ่ะรายได้มันก็หายไปเยอะไง ใช่ อันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองคือถ้ารายได้เยอะอ่ะมองได้ว่าต้นทุนมันก็เยอะ อืม ถ้าสมมุติคุณทำให้เขาเสียหายแล้วเขาขาดทุนขึ้นมา อืม คนที่ได้รับความเสียหายแม่งก็คือเขาอะไม่ใช่ใครอื่นถูกไหม อืม เพราะฉะนั้นถ้ามองอีกมุมหนึ่งอะถ้าคุณแบบโอ้โหมันเป็นความรับผิดชอบที่คุณต้องแบกนะ แบรนด์ของคุณจะปล่อยให้คนอื่นมาทำให้มันเสีย แล้วคุณก็แบบล้มละลายหรือเป็นหนี้เหรอ แล้วมันไม่ใช่น้อยๆอะในเมื่อมันเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่มันเป็นแบรนด์ใหญ่มันล้มมันก็ล้มแบบเจ็บหนัก ใช่ แล้วคุณล้มทีแล้วลูกเมียคุณอยู่ไงแบบคนในบริษัทอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าในมุมหนึ่งอ่ะการที่แบบผมถึงได้บอกว่าการที่เขาออกมาให้โอกาสเนี่ย มันก็ถือว่าใจดีแล้วนะ อืม ถือว่าใจดีแล้ว แต่ว่าถ้ามองในภาพรวมอะสุดท้ายแล้ว การโต้ตอบของทางฟิตเวย์เนี่ยทำได้ดีนะสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันก็เป็นกระแสดีแล้วก็ได้มาร์เก็ตติ้งไปด้วยซะงั้นเลย ก็คือเป็นเรื่องใหญ่เลย แล้วก็ดูเหมือนประชาชนทุกคนก็เข้าใจกันอย่างทั่วหน้าว่า มันไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาคลิกเบสมาตอนนั้นอะไรเงี้ยก็คือว่าเอาก็ได้โปรโมทไปด้วยอะไรเงี้ยโดยภาพรวม ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบรนด์ฟิตเวย์เป็นแบรนด์ที่แย่ไงหลังจากที่ดูดราม่าที่เกิดขึ้นใช่ไหมล่ะ ใช่ มันก็ถือว่าเป็นการออกมาตอกย้ำด้วย เพราะเขาพูดถึงอ่ะคุณแดนนี่แฮชแท็ก Profitway แม่งโคตรเถื่อนอะ เขาพูดถึงว่า Fitway มันมีกระบวนการแบบว่าส่งตรวจไปที่แลบเป็นแบบโหย400 กว่าครั้งอ่ะ มันเยอะมากนะ มี มัน การยืนยัน มันต้องเยอะขนาดนั้น แต่ว่าแม่งเยอะจริงอะเขาบอกเขามีก็มันเยอะมาก แต่ว่าเรื่องของการพูดถึงแบรนด์สินค้านี่บางทีมันก็สับสนนะพี่บวงอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยมีคนมาโพสต์ในกลุ่มบิ๊กบวงคือประเด็นของอันนี้เอาเรื่องแบรนด์ฟิตเวย์จบแล้วนะเรื่องโปรตีนนะแต่ผมกำลังจะพูดถึงอีกสินค้าตัวหนึ่งที่มีปัญหาก็คือปลากระป๋องปลากระป๋องมีแบรนด์หนึ่งที่ข้างหลังฉลากเนี่ยเขียนว่าแมคเคเรลแต่ว่าปลาที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นปลาหมอคางดำใช่ไหมไม่ใช่ปลาหมอคางดำไม่ใช่ปลาหมอคางดำเป็นปลานิลเหรอคือตอนแรกเรื่องราวมันคือมีคนมาโพสต์ว่าเฮ้ยเนี่ยผมไปซื้อปลากระป๋องมาแล้วท้ายกระป๋องมันก็เขียนแมคเคเรลแล้วพอเทออกมาเฮ้ยมันดูไม่ใช่แมคเคเรลนะมันดูออกเลยว่ามันไม่ใช่แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตแต่ว่าไม่รู้ข้อเท็จจริงคือตั้งข้อสังเกตว่า อันนี้ปลาหมอคางดำหรือเปล่าทีนี้ผ่านไปสักพักเหมือนบริษัทเจ้าของแบรนด์เขาออกมาชี้แจงว่าอันเนี้ยต้องขอโทษด้วยจริงๆมันไม่ใช่แมคเคเรลจริงๆแต่ว่ามันเป็นปลานิลเป็นปลานิลเขาบอกว่าเป็นปลานิลไม่ใช่ปลาหมอคางดำเป็นปลานิลเขาบอกงี้ แต่มันก็สรุปแล้วคือต่อให้มึงจะเป็นคางดำหรือปลานิลมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ตามฉลากต่อว่าจะเป็นปลาอะไรก็ตามก็คือผิดฉลากใช่ทีนี้อยไปตรวจอีกบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ปลานิลเป็นปลาหมอคางดำเนี่ยคือมันกรณีเดียวกันคือตอนมึงขอโทษมึงก็ขอโทษไม่จริงใจแล้วสุดท้ายมึงโดนจับโป๊ะมึงโป๊ะแตกอีกมันก็คือมัน2 อย่างไงถูกไหมมันสรุปได้แบบเดิมแหละมัน2 อย่างคือถ้าสมมุติว่ามึงไม่ได้ตั้งใจที่จะท
เอ่อการขอโทษเรื่องอ่ะแย่ๆจริงๆอะอ่า ก็คือมันเกิดอะไรขึ้นในเนี้ยมันมีอยู่แค่2อย่างอะแต่ว่าไอ้ที่คนเขาบ่นกันก็คือว่า เราได้ยินข่าวไอ้ปลากระป๋องที่ผิดฉลากเนี่ยมา3-4 วันละแต่คนแม่งยังไม่รู้เลยว่าแบรนด์อะไรเพราะว่าคนแม่งกลัวไงพี่บวงแล้วอย่างกรณีเนี้ยมันพูดได้ไหมแล้วแบบไอ้เชี่ยมันยังไงวะเนี่ย เห็นเขาบอกว่าล่าสุดโดนบุกจับแล้วโดนบุกจับแล้วแต่คือว่าสุดท้ายมันก็อาจจะต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐเหรอคือในส่วนของผู้บริโภคอ่ะเขาถามมาแล้วกูจะไม่สามารถแบบว่าบอกเพื่อนๆกูได้เลยว่าไอ้เชี่ยแบรนด์เนี้ยข้างในอ่ะแม่งไม่ใช่ปลาแมคคาเรลนะแล้วไอ้เรื่องผิดฉลากก็อย่างหนึ่งแต่พอมึงผิดฉลากด้วยเนี่ยคนบางคนเขาก็ไม่เชื่อใจแล้วไงว่าแบบอ้าวแล้วมาตรฐานความสะอาดมึงถูกด้วยไหมเนี่ยไอ้เชี่ยการที่มึงเอาปลาอะไรไม่รู้เข้ามาใส่เนี่ยกลายเป็นว่าผู้บริโภคบอกว่าอ่านข่าวไปประมาณ7 สำนักนะกูยังไม่รู้เลยว่าแบรนด์อะไรที่กูต้องระวังแล้วก็กลายเป็นว่าคนแม่งระวังกันหมดไอแบรนด์อื่นที่เป็นปลาแมคคาเรลก็แบบอ้าวเฮียกูก็โดนไปด้วยเด็อะไรเงี้ยกูซวยไปด้วยกลายเป็นว่าไม่ใช่แค่แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งแต่ว่าคนแม่งแดกปลากระป๋องกันน้อยลงคนมันก็แบบว่าโฮก่อนไงทีนี้เออไอ้เคสแบบนี้มันพูดไม่ได้หรอว่าคือผมพี่บุ๋มไม่ใช่ทนายผมก็ทราบแต่ผมก็แบบเราพูดได้ไหมอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นสื่อหรือว่าเป็นคนธรรมดาโพสอะไรเงี้ยมันพูดชื่อแบรนด์ได้ไหมเนี่ยผมว่ามันทำได้นะได้ในเนาะฐานะของผู้บริโภคอ่ะเออสมมติแบบผมถ่ายคลิปแบบว่าเอ้ยเนี่ย ผมไปซื้อปลากระป๋องมาแบรนด์หนึ่งไงเนี่ยคุณดูนะ ผมแกะให้ดูเทออกมาไอ้เชี่ยมันปลาแมคเคอเรลบอกว่าผมไม่รู้ปลาแมคเคอเรลเปล่าเนี่ยคุณช่วยดูหน่อยคือผมไม่ได้พูดโจมตีไงอืมเราทำในฐานะผู้บริโภคที่แบบไหนโพสต์ลงโซเชียลหน่อยช่วยดูหน่อยสิว่าอันนี้มันปลาอะไรเนี่ยดูเลยปลากระป๋องเนี่ยผมเพิ่งแกะมานะไม่ได้มีการตัดต่อไม่ได้มีการจะมาโจมตีใครแล้วก็เนี่ยข้างหลังเขาก็เขียนว่าปลาแมคคาเรลคิดว่ามันน่าจะทำได้นะแล้วพี่บอกรู้ไหมแบรนด์อะไรเนี่ยโอ้โหไม่รู้เชื่อผมรู้ผมยังไม่กล้าพูดเลยตอนนี้ผมไปหามาละไม่แต่ว่าโดนฟ้องอีกสิ่งที่มันหนักก็คือ ต่อให้มึงไม่ได้ทำผิดกฎหมายอ่ะมึงก็โดนฟ้องได้ทำให้ก็คือเป็นไงทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงไม่เขาไม่ได้มีสิ่งที่จะมาเอาผิดมึงทางด้านกฎหมายด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่าเขาฟ้องแกล้งอ่ะเขาเป็นบริษัทใหญ่อ่ะทุนเขาหนานั่นไงเขาฟ้องแล้วมึงก็ต้องเสียเวลามึงก็ต้องไปศาลมึงก็ต้องจ้างทนายอ่ะแล้วพอเขาแบบว่าแกล้งเสร็จแล้วเขาแบบไม่เอาเรื่องนี่ไงเทคนิคมันเป็นอย่างนี้คนมันก็เลยต้องระวังใช่ไหมคนที่มันกระจายข่าวก็ต้องระวังตัวกันหมดถ้าจะพูดแบรนด์อะไรยังไงนะใช่ไหมถึงแม้ว่าทำแบบนั้นมึงจะฟ้องสวนไปได้ว่ามึงแจ้งความเท็จนะแต่คือคนธรรมดาใครมันจะไปทำคนธรรมดามันจะไปสู้กับทีมทนายที่เขามันไม่มีเงินมันไม่มีเวลามันไม่มีทรัพยากรใช่ไหมไม่อยากไปเหนื่อยไงก็ไปหาไปดูกันนะก็ระมัดระวังพี่บุ๋งกินปลากระป๋องว่าในปกติเมื่อก่อนก็มีกินบ้างแต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่มันทำให้ผมฝังใจซึ่งพูดตามตรงมันเป็นความโง่ของผมเองคือไงเปิดมาเป็นกระเจียวดองเป็นอะไรไม่ใช่มันยังไงคือเมื่อก่อนผมชอบกินปลากระป๋องชอบกินกับข้าวสวยร้อนๆก็กินข้าวสวยร้อนอร่อยมากแล้วทีนี้แม่งมีเพื่อนผมแม่งบอกว่าเฮ้ยมึงลองกินปลากระป๋องกับมาม่าดิแม่งก็ทำให้กินเฮ้ยอร่อยเว้ยแต่ว่าตอนมันทำให้กินเนี่ยมันเอาเส้นมาม่าไปต้มเสร็จปุ๊บมันก็ทิ้งน้ำแล้วมันก็เทปลากระป๋องกับซอสแล้วก็มาคลุกกับมาม่าคลุกแห้งเหรอมันอร่อยใช่ป่ะคลุกแห้งผมไม่รู้ไงผมก็จำได้ว่าเพื่อนผมแม่งเคยทำให้กินอร่อยเว้ยกูว่าฉีกซองมาม่าเอาเส้นมาม่าใส่เทปลากระป๋องใส่น้ำต้มไม่ทำตามแบบเขารถแม่งหมาไม่แดกเลยเละเลยพี่บวงกูแบบคือมันแดกไม่ได้ทั้งปลาแดกไม่ได้ทั้งน้ำซุปแดกไม่ได้ทั้งเส้นอ่ะกูก็แบบว่ากูเลยฝังใจกูไม่แดกปลากระป๋องเลยแต่อย่างที่บอกมันเป็นความโง่ของผมเองปัญหาอยู่ที่วิธีการทำพี่บวงไงใช่มันต้องต้มให้เส้นไม่เละมากก่อนเส้นมันต้องมีความแบบเป็นตอแข็งนิดนึงอย่าให้มันเละมากแล้วมึงเอาไปผัดร้อนอีกรอบนึงมันถึงจะแบบเข้าที่พี่บวงเอาไปต้มมั่วไม่ก็บวมหมดเลยมันไม่ต้องใส่น้ำคือน้ำซอสของปลากระป๋องมันคลุกแล้วมันก็ขูกขิกมันก็แดกได้เลยอร่อยใช้ได้นะผมใส่น้ำไปกลายเป็นว่าแม่งเป็นน้ำที่แบบมึงนึกออกป่ะว่ามันเป็นน้ำเปล่าที่มีความเปรี้ยวนิดๆรสชาติมันเชี่ยมากนี่ก็เรื่องของปลากระป๋องก็ระมัดระวังนะพี่น้องตอนแรกผมนึกว่าข่าวปลอมไม่เชี่ยคนเอารูปมาโพสตอนแรกผมยังไม่รู้ข่าวเฮ้ยอะไรวะกูจะลบโพสแล้วแต่สักพักนึงโอ้โหสำนักข่าวแม่งเล่นกันลืมเลยมีคนแม่งจังไรชิบหายที่จะทำแล้วก็
แม่งเอ้ย ไม่แต่ว่า อันเนี้ยคือผมสงสัย คือนี่ผมเป็นความสงสัยส่วนตัวเลยนะว่าปลาหมอคางดำอ่ะมันกินไม่ได้เหรอ กินได้ ไม่ถ้ามันกินได้เนี่ยทำไมคนมันมองว่าไอ้เรื่องของการไม่ตรงฉลากก็เรื่องหนึ่ง อืม แต่เรื่องของการที่คนมองว่าไอ้นี่มันเป็นอันตรายเหรอกินไม่ได้เหรอคนมันกลัวไม่กินแล้วแบบเนี้ยผมก็เลยงง เอาจริงผมไม่กลัวนะพี่บวงถ้าเกิดทำแบบว่าได้มาตรฐานนะก็คือปลานั่นแหละ ในมุมของมนุษย์อ่ะกินได้ อืม บางคนก็ยังหลายคนบอกเลยว่า จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดว่าทำให้มันเป็นกิจจลักษณะมึงแจ้งไปเลยว่ามึงจะเอาผลิตภัณฑ์ใหม่มาเป็นปลาหมอคางดำหรือว่าจะไปทำเป็นอาหารสัตว์เนี่ยมันก็ทำได้นะ แต่ว่าไม่ใช่มาทำผิดฉลากแบบนี้ อืม อืมพูดถึงเรื่องปลาก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนส่งเข้ามาในกรุ๊ปปิ๊กบวงแล้วปิ๊กบวงเห็นไหมนี่อันนี้ เรื่องอะไรเอ่ย แอปของทางกรมประมงที่ชื่อว่า Thailand อ๋อ Fish AI เขาทำออกมาใช้งบเงินภาษีประเทศเราไปเนี่ยประมาณ9 ล้านกว่าบาทนะก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกใช้เทคโนโลยีให้กับชาวประมงเราสามารถเข้าถึงความรู้ที่ไม่ได้เป็นแค่ความรู้บอกกล่าวแล้วแต่ว่าเนี่ยสามารถถ่ายรูปปลาอะไรก็ได้ แล้วความฉลาดของ AI เนี่ยมันก็จะบอกมาอย่างแม่นยำนะแต่ว่าหลังจากที่ ไอ้ปลาตัวซ้ายปลาอะไร เนี่ยประเด็นคือว่ามันมีคนเอาไอ้รูปปลาเหี้ยปลาทองเนี่ยที่เป็นหน้าผมก็ไปใส่พี่บวง และไอ้เหี้ยแอปแม่งบอกว่าเป็นปลาสกอมเปโรโมรัสเนี่ยแล้วมีความแม่นยำ 99%เนี่ยพี่บวงแล้วมันยังไงเนี่ยพี่บวง โอ้โหไม่รู้เหมือนกันแฮะ แอปของรัฐ ลัก บา ษ ล ณะ นะ ของไอ้ปลาตัวเนี้ยมันเป็นปลาที่จูมันสั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ มันเลยดีเทคได้ ไอ้เหี้ยแค่สีก็ไม่เหมือนแล้วพี่บวงสีอ่ะดูดิไม่มี ไม่ เหี้ย ด้านขวามันอาจจะแบบเป็นภาพถ่ายสีขาวดำไง ตัวปลาพันธุ์นั้นจริงๆมันอาจจะเป็นแบบสีส้ม ไอ้เหี้ยดูก็รู้แล้วว่าเป็นหน้ากูกับปลาทองอะยังไงมันก็ไม่ควรจะออกมาเป็นอันนี้อะพี่บวง แล้วมันควรจะออกมาเป็นแบบไหน มันควรจะบอกว่าเลอร์อันนี้ไม่ใช่ภาพปลาอะไรอย่าง มัน เงี้ย ควรจะอย่างน้อยก็คือบอกปลาทอง ภาพทางขวาก็ต้องขึ้นเป็นภาพปลาทอง แล้วมันก็เหมือนกับว่าดีเทคให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีภาพตัดต่อนะแต่ว่าปลาข้างในเป็นปลาทอง ถ้าอย่างเงี้ยแล้วมึงบอกว่ามั่นใจ 99%มันก็โอเคไงแต่พอมันมีคนเอารูปปลาท่องโกไปใส่แม่งก็ยังมั่นใจ 99%อยู่อะพี่บวง แล้วเนี่ยประชาชนเขาอันนี้ใช้ภาษีประชาชนนะทำไมทำแบบนี้ทำไมมันเกิดออกมาเป็นอย่างนี้ได้วะ งบเท่าไหร่นะ 9 ล้านทำแอปอะ คือผมไม่ใช่แบบว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้าน AI ไง มันจะพูดยังไงอ่ะ ผมก็ไม่รู้แฮะ มึงต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน AI ด้วยเหรอถ้าเกิดว่าผลออกมาแบบเนี้ย มันก็อาจจะบอกได้ว่าเทคโนโลยี AI มันก็ยังมีความผิดพลาดอยู่อ่ะ นี่มีคน ก็ไม่ได้พัฒนาถึงขนาดแบบดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย มีคนบอกว่าไม่ใช่9นะ9นี่เริ่มต้นต้อง20นะทั้งหมดอะพี่บวงโปรเจกต์เนี้ยอย่างนี้มันควรจะมีความผิดไหมนะถ้าเกิดว่าทำงานออกมาแบบเนี้ยในฐานะของมึงเป็นข้าราชการ พี่บวงรู้จักการ QC ตรวจงานของพี่บวงไหมสมมติว่าพี่บวงเป็นคนเป็นเจ้าของโปรเจกต์เนี้ยมึงไม่ QC เฮียเหรอก่อนที่มึงจะแบบว่าเปิดเผยกับสู่สาธารณชนว่าเอาไปใช้งาน มันอาจจะมีการ QC แต่ว่าตอน QC อ่ะผมว่าอันนี้ผมเดานะ หน่วยงานมันอาจจะไม่ได้คิดว่าแบบไอ้เฮียมึงจะเอาหน้าปลาทองรูปพี่บิ๊กมาใส่ AI แล้วทำปลาเฮียอะไรคือคนปกติอ่ะถ้ามึงจะเอา AI ตัวนี้ไปใช้งานอ่ะมึงก็ต้องเอารูปปลาปกติที่มันไม่ตัดต่อมาถามว่ามันคือปลาเฮียอะไรปะคือมึงเทสมันไม่ใช่จุดประสงค์ของ AI ตัวเนี้ยที่แบบว่ามึงจะให้คนมากวนตีนเอารูปหน้าปลาหรือแบบว่าตัวปลาที่แม่งแบบตัดต่อใส่ขาใส่แขนมาแล้วถามว่าอันนี้ปลาอะไรแล้วพอ AI ตอบไม่ได้ก็แบบไอ้เหี้ย AI กากมันลองคิดกันแบบแฟร์ๆมันแปลกๆบอกว่าคิดแบบแฟร์ๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าระบบมึงเสถียรน่ะไอ้เหี้ยระดับความมั่นใจมึงขึ้น 99.0% ไม่ได้พี่บวงรูปเนี้ยมันก็อาจจะใช่มึงก็ต้องขึ้นแบบ 1% ใช่ถ้าพูดแบบแฟร์ๆก็คือแบบไอ้เหี้ยมึงขึ้น 99% ได้ยังไงใช่ปะในมุมของคนใช้อ่ะมันจะมองว่ามึงขึ้น 99% ไม่ได้แต่ในมุมของคนสร้างแอปมันก็จะคิดว่าแบบแล้วมึงเอารูปเหี้ยนี่มาใส่ใน AI ทำไมอันนี้ผมว่าต้องตรวจสอบนะมันต้องขึ้นทางล่องอ่ะมันต้องขึ้นทางล่องอ่ะมันต้องตรวจสอบอ่ะปัญหาแบบนี้เฮ้ยมาทำอะไรโอ้โหยุคขนาดนี้แล้วมึงจ้างเด็กมา2 คนให้มันมานั่ง QC ครึ่งวันกูก็รู้ผลแล้วว่าเพราะ
เฮียผมว่าแอปเฮียไม่เวิร์กเลยว่ะเฮียต้องปรับอะไร ก็ สั ไม่ กอย่าง แน่นะ คือเด็กที่จ้างมาก็อาจจะมีคนจ้างแล้ว แต่เขาก็อาจจะไม่ได้คิดถึงอะ จริง เขา เหร ก็ อ แบบนี่แอปเป็นเอไอตรวจปลานะเขาก็แบบไหนลองเอาปลาตัวนู้นมาใส่เอาปลาตัวนี้มาใส่เอ้ยมันตรงเว้ย อ๋อ เอา ตัว ปลา อื่น จาก ตรง Google มาเงี้ยGoogle มาว่าแบบขอปลาฉลามสายพันธุ์นี้ แล้วก็เอามาใส่ไม่บอกแม่งก็ตรงนี่หว่า เด็กมันก็อาจจะไม่ได้คิดว่าแบบเอ้ยเชี่ยกูเอารูปจูไปให้แม่ง ใส่ดิมันก็อาจจะเป็นไปได้อะ เป็นไปได้นะ แต่ผมก็ไม่รู้แฮะ ก็เรียกว่าเห็นภาพอย่างนี้ก็คือความน่าเชื่อถือมันก็ลดลงอย่างมหาศาล และนี่ไม่ใช่สินค้าธรรมดาอันนี้เป็นเหมือนสวัสดิการจากรัฐไทยอะพี่บวงมึงนึกภาพออกไหมมันไม่ใช่ ใช่ แบ แต่ บ ว่าส่วนหนึ่งคือถ้าเป็นพาร์ทของแบบลงทุน20 ล้านคือเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องใช้เงิน20 ล้านเลยเหรอ อ่ะ ซึ่ง อัน ผ นี้ ม เป็น ถึงได้ คำถาม บอก ห ไง นึ่ง ผมไม่ได้เป็นเอ็กซ์เพิร์ด้าน AI ไงผมก็ไม่รู้หรอกว่าต้นทุนแม่งเท่าไหร่ เราก็แค่ได้แค่สงสัยอะในฐานะคนไม่มีความรู้อะ อืม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ที่หลายคนตั้งคำถามแล้วก็อยากจะให้ตรวจสอบเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่คุยกันเยอะมากที่สุดในอาทิตย์นี้เหมือนกันในประเทศไทย คือเรื่องของทุเรียน ซึ่งผมว่ามันก็น่าจะหมดไฮไปแล้วแหละทุกอย่างมันน่าเซตเทิลแล้วแต่พี่บัวก็ทำคลิป โดยเฉพาะนะกับมหากาพย์การที่รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะฮะคุณสุภจีไปเหมือนกับว่าจ้างหรือว่าไปทาบทามให้พิมพ์ริพายมาขายทุเรียนไม่ตรงปกอะผมใช้คำนี้ที่ผมอธิบายสถานการณ์ถูกไหมพี่บวงมันจะต้อง เรื่องนี้พี่บวงมีอะไรจะพูดถึงไหม คือผมดูแล้วผมก็ยังงงอยู่ว่าสรุปแล้วแม่งยังไง ผมแต่สุดท้ายผมแค่งงว่าทำไมคนของรัฐบาลแม่งมาทำอะไรแบบนี้ โดยเฉพาะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะเว้ยใช่ไหม ใช่ คุณสุปจีเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ เป็นฮีโร่ของฝั่งนู้นเลยอะเขาเตรียมมาแบบคนนี้ตัวตึงตัวโชว์ มาทำอะไรแบบนี้ แล้วไอ้ที่คลิปที่ผมไปดูที่เขาสรุปอ่ะเขาก็พูดดีตั้งแต่ตอนต้นเลยนะ ว่าปกติแล้วอ่ะผลไม้มันก็เก็บเกี่ยวตามฤดูกาลมันไม่ได้มีขายตลอดทั้งปีถูกป่ะ ซึ่งทุเรียนเนี่ย มันเพิ่งถึงหน้าเก็บเกี่ยว คนมันไม่ได้กินทุเรียนมานาน มันเพิ่งจะเอามาเข้าสู่ตลาดคนแม่งก็อยากกิน หมายความว่ามันมีความต้องการสูง ราคามันก็จะขายได้ดี แล้วมึงจะมาจัดโปรทำไมตอนแรก เนี่ย คือแค่เนี้ย ใครมันก็คิดได้ แต่ว่าอันนี้ระดับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์อ่ะ เขาไม่ได้บอกว่าเขาพยายามจะเร่งระบายเพราะว่าของมันผลิตเกินจากมาตรฐานจากปีทั่วไปเหรออันนี้ไม่ใช่คำอธิบายเขาเหรอว่า ไม่มีพูดแบบนั้นเลย ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีพูดแบบนั้นเลย อืม แล้วต่อให้มีพูดแบบนั้นน่ะ มันก็ต้องไปดูว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงถูกปะ ซึ่งความเป็นจริงเนี่ย คือสวนแต่ละสวนมันก็เก็บเกี่ยวมันก็พร้อมขายแล้วอะ แล้วราคามันก็ยังโอเคอยู่อะ เพราะฉะนั้นต่อให้จะบอกว่านี่เป็นการเร่งระบาย เลยมาจัดโปรผมว่าแม่งก็ฟังไม่ขึ้นอยู่ดี คือมันเลยมองว่าแบบแล้วตอนหาเสียง ตอนที่ชูว่าคนนี้แบ็คกราวด์เป็นแบบนี้เคยทำงานแบบนี้มีผลงานแบบนี้ แล้วมาตกม้าตายกับเรื่องที่มันเป็นเบสิกของเศรษฐศาสตร์ที่แบบเด็กที่แม่งเรียนมหาลัยอยู่แม่งก็ยังรู้อะ มันเป็นไปได้ยังไง แล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกมันหลายครั้งแล้ว กับการที่มีการกระทำหรือคำพูดของเขาที่มันดูแปลกมากเลยว่าเฮ้ยคุณระดับนี้คุณดูมีความสามารถระดับนี้ทำไมคุณทำข้อผิดพลาดที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง มันดูแปลกมากที่คนระดับนี้ทำความผิดพลาด แบบนี้มันเลยมีคนตั้งคำถามพี่บอกว่า อันไหนมันแย่กว่ากัน ระหว่างหนึ่งเป็นความผิดพลาดจากตัวเขาเลยที่ตอนแรกคิดโปรเจกต์นี้มาคนเดียวแล้วก็ไปทาบทามแล้วก็ไปออกไลฟ์กันพูดมาร์เก็ตติ้งแบบของไม่ตรงปกบ้างอะไรอย่างนี้เป็นความผิดพลาดส่วนตัว เปรียบเทียบกับเขาโดนบีบมาให้ทำอาจจะแบบว่าผมถามพี่บอกว่าอันนี้เลยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าแบบเฮ้ยเชื่อหรือว่ามันมีคนไกด์มาว่าแบบคุณไปทำแบบนี้ดิคือเขาอาจจะรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าแม่งก็โดนตีกลับแน่โดนฟีดแบ็กไม่ดีแน่แต่ก็ต้องไปโดนบีบให้ทำผมเลยคิดแบบนี้ว่าแม่งเป็นมีโอกาสเป็นแบบนั้นได้หรือเปล่าใช่เพราะว่าเราก็ทราบอยู่แล้วว่า
ในช่วง5 ปีที่ผ่านมานี่มีทุนจีนจำนวนมากมากว้านซื้อทุเรียนแล้วก็เร่งผลิตขายอะไรเงี้ยก็คือมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันมีซัพพลายเยอะขึ้นมาในตลาดเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุไหนแต่ผมถามพี่บุ๋มว่า ในมุมของประชาชนแล้วพี่บุ๋มมองขึ้นไปที่รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยเคสไหนพี่บุ๋มเศร้าใจกว่ากัน ระหว่างเจ๊แกผิดของเจ๊แกเองเลย กับรู้อยู่เต็มอก แต่โดนบีบมาสมมติอันนี้เป็นยกตัวอย่างสมมตินะแต่ในมุมของประชาชนอันไหนเจ็บปวดกว่ากัน ถ้าถามผมนะ ในมุมของประชาชนก็คืออย่างนี้เจ็บปวดกว่า อันแรกเจ็บปวดกว่า เออ ใช่ ก็คือ อันแรกมันคือ ระบบเราเอาคนมาได้แค่นี้แล้วอะ อันนี้คือตัวท็อปแล้ว อัน ตัว แรก เต็ คื ม อ product ของระบบเราแล้ว แต่อันที่สองอย่างน้อยๆมันมีมือมืดที่แบบว่าไอ้เชี่ยเราพยายามแล้วนะเว้ยแต่ว่ามือมืดแม่งมาบีบบังคับอะมันคนละอันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติผมเป็นคุณซุปเปอร์จีเนี่ย ผมออกมาแฉบอกว่าเฮ้ยมันมีคนบีบเราเนี่ย พอจะกู้หน้าได้เหรอได้ไหมสมม มั ติ นก็ สมม อา ติ จจะมีความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินหรือคนรอบตัวหรือเปล่า อัน เพ นั้ ราะ น ว่า ก็ ถ้าสมมุติมันเป็นอำนาจที่สามารถบีบระดับรัฐมนตรีได้อะ อืม ผมว่ามันก็คงจะไม่ได้แบบว่าแฉกันได้ง่าย ๆ แล้วก็เดินร่อนเอวสายสะโพกไปมา แล้วอย่างนี้ก็คือไงก็คือปล่อยชื่อเสียงเสียไปหมดเลยที่แบบปั้นมาก็คือมาแห้งกับทุเรียน เปิดมารัฐบาลก็คือเศร้าเลยเหรอเอางี้เลยเหรอแบบเป็นรัฐบาลมันไม่กี่เดือน ผมก็ไม่รู้ฮะ แต่ว่า ไอ้เชี่ย อันนี้เหมือนผมเห็นมันผ่านไม่รู้แม่งเป็นข่าวมั่วๆขึ้นมาหรือข่าวที่มีมูลมีข้อเท็จจริง ที่ช่วงนั้นพอมันเป็นดราม่าเห็นเขาบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลออกมาบอกว่าบีบให้คุณสุปจีลงจากตำแหน่งไม่รู้จริงเปล่า ใช่มีคนในพรรครัฐบาลก็คือเป็นคนฝั่งเดียวกันนี่แหละก็บอกว่าโอ้โหดอกนี้นี่แบบว่าเจ็บปวดกันมากคือไม่ต้องฝั่งตรงข้ามไอ้ฝั่งเดียวกันก็ทนไม่ได้ว่าไอ้เชี่ยแล้วมึงไปทำตลาดเขาพังทำหาแล้วคนนี้มึงขายทุเรียนเนี่ยลูกทุเรียนมึงลูก500-600นี่คือแบบสวยๆมึงโดนไปตัดราคา100 บาทเอาอย่างเงี้ยรัฐมนตรีไปออกหน้าโดยตรงกับแม่ค้าเจ้าเดียวเนี่ยมันก็เป็นมูฟที่เสียนะพี่บวงเสียมากเลยกับคุณสุปจีใช่มันแบบว่าค่อนข้างงงว่ายังไงก็เศร้าไปนะฮะก็แต่ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนอันแรกมากกว่าอันที่2ว่ะพี่บวงให้ผมเดาๆเขาบอกว่าคุณสุปจีออกมาตอบคำถามเหล่านี้หมดแล้วนะครับคุณบวงอาจจะไม่ได้ดูคลิปที่เขาตอบคำถามหรือเปล่าก็เลยไม่เข้าใจว่าเขาทำเพื่ออะไรมุมมองในคำตอบของฝ่ายที่ไม่ได้จ้องแต่จะโจมตีอย่างเดียวมันพอเข้าใจได้อยู่ซึ่งก็คือใช่ทำไมคุณไม่พิมพ์บอกว่าเขาตอบว่าอะไรถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้ดูแต่คุณดู อย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบว่าคำถามต่อมามันคือซึ่งก็คืออะไรงั้นผมยังไม่ไปหัวข้อต่อไปเลยผมให้เวลาคุณโทสุเกะมานเนี่ยมานามานเนี่ยอธิบายสรุปสั้นๆเพื่อเป็นการอธิบายเผื่อคุณสุวจีด้วยว่าสรุปแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันทำไปเพื่ออะไรผิดพลาดเหรอหรือยังไงอันนี้ผมไม่เห็นแต่ว่าผมอยากให้พื้นที่ในการอธิบายไปเลยนะถ้าเกิดว่าเขาอธิบายแล้วอย่างมีเหตุผลรอได้เวลาเราเยอะใช่เพราะว่าถ้ามันมีเหตุผลจริงอ่ะทำไมพรรคร่วมรัฐบาลไม่ออกมาขับไล่ อันนี้คือสิ่งที่งง สำลักน้ำเลยกูรอถือว่าทักทายคนทางบ้านไปด้วยนะพี่บวงรอให้เขาพิมพ์เพราะผมไม่ได้มีส่วนตัวมีปัญหาอะไรแบบที่จะต้องมานั่งประนามเลยเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไอ้เชี่ยถ้าเกิดว่ามึงอยู่ในอุตสาหกรรมอ่ะเขาก็บ่นกันรันงมอยู่กับสิ่งที่รัฐมนตรีพาณิชย์ทำมาไม่ใช่แค่ไอ้ตรงการมาขายทุเรียนที่เป็นลูกเหมือนกระโปรงหมาเงี้ยแต่ว่าการที่เราจะทำนโยบายอะไรที่มันสามารถเชื่อมโยงกับผู้ผลิตผู้ขายจำนวนมากได้มันก็สำคัญกว่าที่มึงมาเจาะรายเดี่ยวรายตัวไงใช่คุณทำตรงนี้มันเป็นอีกประเด็นคือคุณเป็นระดับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะต้องมานั่งออกไลฟ์กับแม่ค้า1 คนน่ะคือระดับคุณน่ะแรงกระเพื่อมมันต้องคือถ้าต่อให้ตลาดมันมีปัญหาจริงๆนะระดับคุณแรงกระเพื่อมมันก็ต้องส่งผลกับทั้งตลาดไม่ใช่กับแค่คนเดียวหรือคนกลุ่มเดียวถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต่อให้ผมไม่ต้องไปนั่งฟังข้อแถลงที่มันสมเหตุสมผลน่ะผมก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเชี่ยมันในหัวเราใช้แค่ตรรกะมันก็ไม่สมเหตุสมผลแล้วอ่ะมันไม่เกี่ยวว่าเรามี
อคติหรือเราจะไม่เข้าข้างฝ่ายไหน เราคิดแบบว่าถือหางฝ่ายไหนอ่ะ ฟังวิเคราะห์มาเห็นว่าเขาเอาข้อมูลของทุกปีว่าสุดท้ายทุเรียนจะล้นตลาด แกเลยพยายามจะจัดการกระตุ้นการขายทุเรียนให้มันไม่ล้นแบบที่ผ่านมา แต่แกลืมไปว่าถ้าแกทำแบบนี้ ราคามันก็ตกตั้งแต่แรกแบบนี้ ก็คือเหมือนที่ผมบอกตอนแรกไงว่า อยากจะแก้ปัญหาเรื่องทุเรียนเยอะเกิน แต่ว่ามันไม่เวิร์กทางนั้น มันทำแล้วมันไม่เวิร์ก ซึ่งมันคืออะไร มันคือนี่ไง มันคือนี่ไง มันคือตรงนี้อ่ะ ย้ำอีกครั้งนะเขาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ ถ้าสมมติว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดอ่ะ มันก็คือแบบ what the fuck นี่ผมรอคนเจ้าเดิมอธิบายอยู่เนี่ยไม่มาสักทีว่าพี่บวงเนี่ยพี่บวงรอดูนะมันมาปะเนี่ย ผมไม่รู้ไงว่ามันใช่หรือเปล่า อันนี้ผมก็ต้องถามกลับแล้วว่าแบบเนี้ยไอสิ่งที่ผมพูดไปอะผมลำเอียง หรือสิ่งที่คุณพูดมาคุณลำเอียง มาไหม ก็ต้องถามกันแบบแฟร์ มาแล้ว เออ เรื่องนี้อธิบายสั้นๆไม่ได้ครับ มันอยู่ที่แหล่งข้อมูลที่เราได้รับฟังด้วย ว่าในมุมมองแง่บวกมันมีอะไรบ้าง แค่เราต้องดูทั้งสองด้านทั้งแง่บวกและแง่ลบครับ ก็ตะกี้นี้มันเพิ่งมีคนอธิบายสั้นๆ ให้คุณเห็น แล้วผมจะบอกว่าไอ้ข้อความที่คุณพิมพ์มาเนี่ยเอา2 ประโยคมารวมกันนะมันอธิบายได้เลยเว้ย สรุปคือมึงอธิบายสั้นๆได้อะแต่ว่ามึงไม่ยอมอธิบายสั้นๆ อ อะ ธิบายสั้นๆได้ ใช่พอยต์อ่ะมันสรุปได้เว้ยอย่างเช่นเดี๋ยวทุเรียนจะลดตลาด เนี่ยมันเป็นประโยชน์สั้นๆอ่ะคุณนึกออกไหม1 2 3เดี๋ยวทุเรียนจะลดตลาดเลยต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนมันสรุปมาเป็นพอยต์ได้อ่ะผมก็ไม่รู้จะว่าไงวะก็ถ้าสมมติว่าคุณอธิบายไม่ได้ ผมต้องไปฟังเองอ่ะมันเป็นไปได้ไหมว่าคุณไปฟังมาแล้วคุณจับใจความผิดอ่ะ เพราะถ้าคุณยังไม่สามารถแบบสรุปใจความได้เลยอ่ะวันนี้มันก็ต้องถามถึง possibility ถึงความเป็นไปได้นะ ตั้งคำถามเป็นการตั้งคำถามก็ เอาไปนว่าในเมื่อคุณสรุปไม่ได้ ตรงนี้มันก็ต้องผ่านไปเดี๋ยวผมไปลองดูของผมแล้วผมลองสรุป ขอบคุณคุณภูสุดเท่นะฮะ ผมสรุปให้ครับ จริงๆรู้มาสักพักแล้วแต่ไม่พูดดีกว่ามิสเตอร์ชาร์กแมน 5,000 วอน แวะมาให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เรื่องคุณสุปจีนะก็เศร้าๆไปนะ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนทานทุเรียนหรอกผมก็ไม่ได้ค่อยอินมากพี่บุ๋งทานทุเรียนปะเป็นคนกินทุเรียนปะ ตอนเด็กๆผมกิน แต่ว่าโตมาไม่ค่อยชอบ เพราะ มันหวานเกินสำหรับผมในตอนโตตอนเด็กๆผมชอบกินของหวานแบบหวานมากๆแต่พอโตมารู้สึกว่าหวานมากแล้วไม่อร่อยพี่บุ๋งเคยกินอะไรหวานๆมากๆแล้วรู้สึกว่าไอ้ขี้ถ้ากินแบบนี้ต่อไปป่วยไหมตอนเด็กๆของผมเนี่ยผมเคยติดนิสัยตอนเด็กเนี่ยผมจะพกนมข้นหวานกระป๋องนึงแล้วตอนนั้นน่ะพ่อแม่กูไม่เตือนกูด้วยนะเว้ยไม่ห้ามด้วยนะเว้ยเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวเพชรบุรีไปแบบเล่นล่องแก่งไปแบบเที่ยวเขื่อนเนี่ยกูจะเอานมข้นหวานไป2 กระป๋องพร้อมช้อนอันนึงแล้วพอไปถึงที่พักกูก็จะเปิดแล้วกูก็จะตักนมข้นหวานกินจนหมดกระป๋องเลยเฮียกินเฮียเป็นปีไม่มีใครเตือนกูไม่ตายไม่ได้บอก แต่ ทำ กูไม่ได้เอาช้อนของกู เอานิ้วดูดเหรอ อย่างเงี้ยโสโครกเหรอเป็นแบบว่า อันนี้มันเป็นสิ่งที่แปลกมากเลยเว้ยแม่กูก็ปล่อยไม่ตีไม่อะไรเชื่ออันตรายนะพี่บวงไม่ได้นะถ้ากินนมข้นหวานไปกระป๋องกูนึกย้อนกลับไปอีเชี่ยเฮ้ยความรู้กูมาช้ากว่านี้กูได้เข้าโรงพยาบาลแล้วตัดขาแล้วไอ้เหี้ยเมื่อก่อนแบบว่าแดกนมข้นหวานแบบเพียวๆอ่ะก็ยังชอบแต่ปัจจุบันคือแค่แบบว่าชงโกโก้แล้วก็ใส่นมข้นหวานเยอะๆให้มันหวานๆก็ไม่ชอบแล้วอ่ะอุ้ยตอนนี้ยิ่งผมมาอยู่ไต้หวันนะพี่บวงคือเขาจะไม่ใช้น้ำตาลกันเลยเครื่องดื่มหรืออาหารเนี่ยโอ้โหกลับไปไทยนะผมซื้อชาแดกไม่ได้แล้วแม่งหวานทุกแบรนด์เลยคือผมเลิกกินหวานไม่นานแล้วตอนนี้ยิ่งพอเราเลิกกินหวานนานๆแล้วเราไปกินหวานจัดอ่ะแม่งจะรู้สึกว่าแบบมันไม่อร่อยเลยผมรู้สึกว่าอาหารไทยค่อนข้างเสียสุขภาพในระดับหนึ่งหลังๆผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอายุเยอะหรือว่าเพราะอะไรนะคือมันไม่ใช่แค่รสหวานจัดอย่างเดียวคือรสจัดทุกอย่างผมก็ไม่ชอบหวานจัดเค็มจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดแบบเนี้ยก็ไม่ชอบแต่ว่าจะชอบแบบให้มันผสมกันแบบมันมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยผสมกันแบบกลมกล่อมอันนั้นน่ะจะชอบกินอันนี้ถามนอกเรื่องคือหลังจากที่พี่บวงมาออกกำลังกายแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องการนอนหลับเนี่ยแล้วพี่บวงได้ลองกินโค้กยังสรุปแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นที่คาเฟอีนก็ได้นะพี่บวงอาจจะกลับมากินโค้กแบบผมก็ได้แล้วนะตอนเนี้ย
ยังไม่ได้ลองกินโค้กแต่ว่ากินสไปร์ได้กินชาได้ ก็อ้าวไม่ได้มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ นี่ไงก็เลย สรุปว่าพี่บวงแต่มันไม่ได้ ว่ากลัวยังกลัวโค้กอยู่ มึงเพราะกลัวไง ว่าถ้าสมมติกินแล้วแม่งนอนไม่หลับเนี่ยชิบหายอยู่ดีไง เอ้ยพี่บวงสรุปว่ามันไม่แต่ได้แพ้ก็อยากลองคาเฟเหมือนกันอีนนะสรุปก็คือโกโก้โกเกอร์มึงก็กินได้มึงออกกำลังกายแล้วอ่ะ ก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันฮะน่าสนใจน่าสน ตอนร่างกายอ่อนแอแม่งกินแล้วแม่งนอนไม่หลับ แล้วตอนเด็กๆพี่บวงเคยกินขี้มูกตัวเองปะเคย อร่อยไหม ก็อร่อยนะ ถ้าสมมุติไม่อร่อยมันก็คงไม่กินอ่ะ ไอ้ชื่อตอนเด็กๆนะเรื่องเนี้ยมันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นระเบิดเวลาในห้องเรียนอ่ะคือทุกคนอ่ะแม่งก็แดกกันหมดถ้าส่วนใหญ่อ่ะแต่ว่าคนที่รู้ตัวช้าสุดก็คือจะเป็นคนที่โดนล้อถ้าเกิดว่ามึงไม่แบบว่าสังเกตเพื่อนรอบข้างว่าไอ้เชี่ยเนี่ยแดกไม่ได้นะถ้ามึงแดกไม่นอนมันคือมึงก็กินไปเรื่อยสักพักนึงอ่ะจนเพื่อนๆเราบอกว่าไอ้นี่มันแปลกๆแล้วถ้ามึงแดกมึงก็จะโดนล้อแล้วคนสุดท้ายผมว่าเป็นคนแรกๆที่แบบไหวตัวทันนะแต่ว่าตอนช่วงเด็กๆจำได้ว่าอร่อยมากเลยที่บวงการกินขี้มูกตัวเองเพลินจัดเลย โอ้แม่งแบบว่าแคะแดกแบบเคี้ยวอ่ะแบบก็กึบอ่ะบางทีมันก็แบบเป็นแผ่นอะไรเงี้ยมันเคี้ยวกึบก็มันดีนะวันก่อนผมไปนั่งรอแฟนผมทำธุระเนี่ยไปนั่งอยู่ตรงสวนสาธารณะที่เป็นให้เด็กเล่นแดกแม่งเลยไม่ใช่มันมีเป็นเด็กเล่นหลายคน แล้วมันก็มีเด็กวิ่งมาผมก็นั่งรอเพลินๆผมก็ดูไปผมก็เห็นเด็กผู้ชายคนนึงที่แม่งไม่ได้เล่นเหมือนคนอื่นไอ้ที่นั่งแดกรัวเลยกูนั่งดูแม่งกินประมาณชั่วโมงนึงแม่งไม่ทำเชี่ยไม่วิ่งก็แม่งกินขี้มูกอย่างเดียวเลยแบบเมามันว่ามันก็ทำให้ผมนึกย้อนกลับไปตอนเด็กๆไงแล้วพี่บิ๊กเคยแดกของส่วนอื่นไหมแบบขี้หูขี้สะดือโอ้ชีตโบรขี้สะดือเนี่ยไม่เคยคือผมต้องบอกว่าผมเป็นคนสะดือสะอาดผมไม่มีปัญหาเรื่องนี้ขี้หูเนี่ยเคยเอามาแตะแล้วขมปีเลยเหมือนยาแดกไม่ได้ไม่เหมือนขี้มูกมันจะกลมกล่อมแบบว่าออกแนวอูมามิแล้วสำหรับพี่บวงพี่บวงรีวิวหน่อยไม่เคยแต่เคยได้ยินคนแบบว่าเนี่ยแหละลองแดกขี้หูตัวเองแล้วบอกว่าขมทุกคนขมจัดแปลกเหมือนกันนะทำไมขี้หูแม่งขมวะน่าสนใจนะวิทยาศาสตร์ค่อนข้างแปลกเนี่ยต้องไปสตั๊ดดี้นะว่ามันขมจากอะไรแล้วขี้เปียกอะรสชาติเป็นไงพี่บวงขี้เปียกผมไม่เคยกินเหรอก็คลิปตั้งแต่เด็กไงไม่ของคนอื่นน่ะที่กินน่ะผมไม่รู้ ใครผมไม่เคยได้ยินใครมาเล่าให้ฟังว่ากินขี้เปียกไม่ประสบการณ์พี่บวงอะประสบการณ์ส่วนตัวดิผมไม่เคยกินเคยกินที่ไหนเราไม่เคยเหรอไม่เคยแล้วขี้จริงอะขี้จริงน่าจะเคยมีเลียตอนเด็กๆผมว่าจำไม่ได้แล้วอะรสชาติเป็นไงไม่ได้อะจำไม่ได้แล้วเด็กจัดแล้วตอนนั้นอะจำได้ตอนเด็กๆคือมันเป็นความทรงจำเลือนๆน่ะแบบว่าตอนอนุบาลเงี้ยแบบอนุบาล1อะนึกออกปะขี้แตกแล้วแบบไม่รู้จะทำไงอะเอามือป้ายแล้วก็มาป้ายสมุดผมจำได้เลยแม่งเป็นวิชาคัดไทยโคตรไม่ชอบเลยวิชาคัดไทยอะป้ายขี้แตกขี้ป้ายสมุดแม่งแล้วก็จิ๊บอย่างเงี้ยจำได้ตอนเด็กๆแต่จำไม่ได้ว่ารสชาติมันเป็นหลายคนไม่ทราบนะจริงๆแล้วร่างกายเราที่ดูดซึมสารอาหารมาก็ดูดซึมผ่านขี้นะแล้วก็คือเราดูดขี้จนมันเหลือแต่กากตรงที่เราไม่เอาแล้วแต่ว่ามึงก็คือมึงดูดซึมตรงขี้แหละที่มาบำรุงร่างกายมึงใช่ไหมล่ะมันก็คือสร้างอาหารไม่แต่ว่ามันก็ไม่ดีอยู่ดีแหละกับการที่มึงกินขี้ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่ามีขี้มาให้ก้อนหนึ่งพี่ผมกินได้ไหม100 ล้านไม่ได้100 ล้านต้องไม่เอาเหรอไม่เอากูโอ้โหครบ32การงานกูโอเคกูมีรายได้ดีไม่เอาอ่ะ1,000 ล้านนะ1,000 ล้านอาจจะคิดอีกทีแต่ว่าเป็นขี้ท้องเสียนะเป็นน้ำมันต้องกินให้หมดไหมอ่ะหมดดิต้องหมดดิยกหมดแก้วถ้าอ้วกอ้วกไม่ได้อ้วกนี่คืออดตังค์งั้นก็ไม่กินเพราะกูรู้ว่ายังไงก็อ้วกอยู่แล้ว5,000 ล้านไม่กินกูไม่เสี่ยงคือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วถ้ามึงบอกว่าต้องกินให้หมดแล้วก็ห้ามอ้วก5,000 ล้านกูก็รู้ตัวว่ากูกินไม่ได้แล้วมันไม่ใช่เรื่องเงินแล้วว่าเยอะแค่ไหนมันแค่บอกว่ามันทำไม่ได้เฮ้ยโห5,000 ล้านผมบอกเลยอ้วกมาผมว่าแดกอ้วกเข้าไปอีกอะมันก็คือไม่นับไงก็มึงอ้วกแล้วอ่ะมึงอดแล้วเอามึงแดกอ้วกไม่นับอดสงสารคนกินข้าวอยู่นะเขาบอกว่าผมหลุดท็อปิกมาไกลแล้วพี่หวงอ๋อตะกี้เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่นะมันมาจากขี้อ่ะแต่ว่าไม่รู้มันมาจากขายทุเรียน มันมาเรื่องนี้ได้ไงอ่ะเอาไปเรื่องต่อไปดีกว่าพี่หวงเชื่ออีกอันนึงที่ผมเห็นนะผมก็ไม่ได้ตามเยอะมากนะแต่ว่าที่มันเป็นไฮป์เยอะเลยก็คือผมไปเห็นโพสต์ของดร.โสพลแล้วนี่แหละดร.โสพลออกมาชก
รถถังฝั่งทนพี่วงรถถัง อ๋อ ฮีโร่ไทยของเรา หนึ่งในฮีโร่ไทยที่เป็นขวัญใจเป็นไอดอลของเยาวชนเด็กทั่วโลกต้องใช้คำนี้นะรถถังนี่แม่งเสน่ห์ของการต่อยเขาแบบ มันเท่มากเหมือนตัวละครในมังงะเลย แล้วประเด็นที่เขาตีกันก็คือ ประเด็นเดิมๆอ่ะมันทำให้ผมนึกถึงกรณีของคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์พี่บุญรู้จักคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ไหม รู้จัก มันจะมีช่วงหนึ่งตอนที่คอนเนอร์มันเพิ่งไฮแบบมาใน MMA แล้วช่วงพีคโอ้โหแม่งเท่มากแม่งเถื่อนแม่งโคตรจัดเลยอะแล้วสุดท้ายก็พอดังจนประสบความสำเร็จ แล้วก็เหมือนยังไงอะปล่อยปละละเลยในหน้าที่หลงในแสงสีจิ๋มเหรอก็เลยมีความอ่อนซ้อมนะแล้วก็โดนหลายคนแซวโดนหลายคนด่าอะไรเงี้ยอีกคนอีกฝั่งหนึ่งก็แบบว่าไอ้เชี่ยมันก็ผิดพลาดได้แบบว่ามนุษย์อะมันก็ถือว่าเขาไปถึงจุดนั้นมันก็อิ่มตัวแล้วมันก็มีคนวิจารณ์สองฝั่งนะพี่บ่งมองเรื่องนี้ยังไงนิดหน่อยไหมสักเรื่อง ผมมองแบบอย่างหลังนะคือผมมองว่าแบบคือคนหนึ่งแม่งต้องเป็นนักมวยไปตลอดเหรอมันจะไปทำอย่างอื่นเลยไม่ได้เหรอนึกออกใช่ปะคือเขาก็เรียกว่าไปถึงจุดที่สูงมากๆในฐานะนักมวยแล้วนะอันนี้แยกกันก่อนว่าความตั้งใจเขาเป็นยังไงนึกออกใช่ไหมถ้าสมมุติว่าผมใช้คำว่าอะไรดีอ่ะคือถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้ชอบมวยอ่ะแต่ว่าเขาทำมันได้ดีแล้วเขาใช้มันในการหาเลี้ยงชีพแล้วเขามาถึงจุดที่โอเคเขามีเงินทองแล้วอ่ะคือคุณไม่คิดว่าแม่งการที่เขาไปทำอะไรที่เขาชอบเขาไปทำตามความฝันมันเป็นเรื่องดีเหรอวะเพราะผมว่าทุกคนแม่งก็อยากจะเป็นแบบนั้นปะทุกคนในปัจจุบันน่ะคุณลองถามตัวเองว่าไอ้เชี่ยงานที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณชอบหรือเปล่าแล้วถ้าสมมุติว่าคุณไม่ชอบอ่ะถ้าสักวันหนึ่งคุณทำมันไปเรื่อยๆจนคุณมีเงินพอที่คุณจะสามารถหยุดทำมันได้แล้วอ่ะแล้วคุณไปทำในสิ่งที่ชอบอ่ะคุณจะไม่ทำเหรอถูกไหมถูกผมเห็นด้วยนะอันนี้คือมุมมองผมแต่ว่าผมเข้าใจว่ามันจะมีปัญหาอื่นตามมาอย่างเช่นหนึ่งคือติดสัญญาซึ่งเรื่องสัญญาเนี่ยเคลียร์กันแล้วใช่ไหมถ้าผมตามข่าวเนี่ยเรื่องสัญญาเนี่ยเคลียร์กันแล้วส่วนอีกเรื่องเนี่ยผมเข้าใจว่าคือรถถังเนี่ยเขาเป็นเรียกว่าบุคคลสาธารณะเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเขามีคนที่เห็นเขาเป็นไอดอลแล้วก็มีมุมมองกับเขาแบบมันก็จะแบบว่ามันเหมือนไม่ได้มองเขาเป็นคนแล้วเหมือนมองเขาเป็นแบบเป็นรถถังอ่ะเป็นเอนติตี้หนึ่งอ่ะมันก็อาจจะมีความคลุมเครือที่เป็นหน้าที่ของตัวรถถังเขาเองที่ต้องออกมาชี้แจงว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเขาไม่อยากจะชกมวยแล้วอ่ะเขาอิ่มตัวกับเส้นทางนี้แล้วเขาก็ประกาศตรงๆให้ทุกคนเข้าใจอ่ะผมว่ามันอาจจะเป็นมูฟที่ดีกว่ากับการที่เฮ้ยคุณก็ยังไปต่อยมวยคุณก็ยังบอกว่าเฮ้ยคุณจะเป็นนักมวยคุณก็ยังซ้อมนะแต่ว่าเบื้องหลังมันไม่ใช่มันทำให้คนที่ลุกอัพมาที่คุณอ่ะมันคนที่ทำให้คนที่มองมาที่คุณแล้วเห็นคุณเป็นไอดอลเขาจะเกิดความเสื่อมศรัทธาไงในมุมนึงอ่ะผมมองแบบนั้นนะผมมองว่ามันจริงๆมันก็อยู่ที่ตัวของรถถังแหละว่าเขาเลือกที่จะไปในทางไหนแล้วก็เลือกที่จะสื่อสารออกมาได้ตรงจุดแล้วก็จริงใจหรือเปล่าซึ่งทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันสรุปเป็นคำเดียวเลยคือคำว่าความเป็นมืออาชีพใช่ไหมมันคือความเป็นมืออาชีพคือผมจำได้ว่าเป็นปัญหาผมเคยตอนที่ผมดูคอนเนอร์แบเกอร์แล้วผมก็ไฮป์เนี่ยผมก็ชอบความสามารถเขามากเลยนะแต่พอมันมาเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันก็คือว่าพอเขาประสบความสำเร็จมากๆจนไม่มีใครเทียบติดเนี่ยก็คือต่อยแล้วเงินเยอะมากๆก็แต่งตัวอะไรเงี้ยเข้าไปสู่โลกบันเทิงไปเล่นหนังอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายไปเจอแมตช์ใหญ่แมตช์ที่เจอกับคอนเนอร์แม็กเกอร์เจอกับคาบิบจำได้ว่าคาบิบนัก MMA มุสลิมที่เรียกว่ามาแบบโปรเฟชชั่นอลเลยพี่บวงแล้วก็ปฏิบัติตัวนี่คือการซ้อมเนี่ยมึงซ้อมเป็นชีวิตจิตใจอ่ะคือการแข่งขันหรือกีฬาการต่อสู้แม่งเป็นเหมือนจิตวิญญาณอ่ะมันทำให้ผมชิปเร็วมากเลยจากความชอบคอนเนอร์แม็กเกอร์ตามมาอยู่แบบปี2 ปีอ่ะพอผมมารู้จักคาบีปุ๊บนะมันเห็นความต่างชั้นของคำที่พี่บวงเรียกคือคำว่ามืออาชีพการที่มึงใส่จิตวิญญาณลงไปแล้วก็คงความต่อเนื่องของการฝึกซ้อมหรือการพัฒนาตัวเองโอ้โหใจแล้วมันถอดออกเร็วมากเลยที่จะแบบความศรัทธาจากคนนึงแม่งไปอยู่อีกคนนึงอ่ะมันก็คือประเด็นตรงนี้ซึ่งมันก็ไม่ผิดหรอก
ที่มึงอาจจะอยากเลิกเป็นมืออาชีพแล้วถ้าเกิดว่ามึงประสบความสำเร็จแล้วมึงไม่ต้องดิ้นรนเลยแล้ว ใช่ แต่ว่ามันก็จะเป็นแรงกระเพื่อมหรือว่าแรงส่งต่อในสังคมที่คนมันก็มีความผิดหวังอะไรประมาณนี้พี่บุ๋ม แต่ว่ามันมีอีกหัวข้อหนึ่งอันนี้ผมพูดตามตรงนะ คือถ้าสมมุติว่าเวลาคุณสังเกตดีๆตอนที่คุณเลื่อนผ่านฟีดโซเชียลมีเดียแล้วคุณเห็นคลิปของรถถังอ่ะแม่งจะไม่ใช่ช่องทางโซเชียลมีเดียของรถถังเว้ยหมายความว่าอะไรหมายความว่ากำลังโดนเกาะแดกอยู่ ถูกว่าคือแบบว่าไอ้เชี่ยเนี้ยมันแม่งผมว่าไม่รู้ยังไงวะแต่ก็ผมละเลยแฟกต์ไม่ได้อะพูดตามแฟกต์อ่ะคือมันน่าสงสารนะ แต่ว่า น่าสงสาร สุดท้ายแล้วอ่ะผมมองว่ารถถังยังอายุน้อย อายุไม่ถึง30พี่บวงผมคิดว่าความผิดพลาดครั้งเดียวมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มาก มันยังสามารถคัมแบ็กได้เสมอถ้าเขาจะทำผมว่ารถถังทำได้ ถ้าเกิดว่าจะคัมแบ็กอ่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่สุดท้ายคือเสียไอ้เข็มขัดให้กับชื่ออะไรนะทาเครุอ่ะใช่ไหมนักต่อยจากญี่ปุ่นจากที่เคยแพ้วันนี้ก็เอาเข็มขัดไปแล้วนะ แล้วผมบอกเลยว่าอันนี้ไม่พูดถึงเคสของรถถังแล้วพูดถึงเคสโดยรวมเลยคือเสียเพราะเมียนี่เยอะ ยังไงเสียเพราะเมียพี่บุญลองอธิบายด้วยคนหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นคนที่มีศักยภาพนะมีความสามารถนะจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถไปไกลได้กว่านี้ แล้วทำไมมันมีคนจำนวนมากถึงมาเสียเพราะเมียมันมาไปแพ้ตรงไหนมันเรื่องอะไรพี่บุ๋มพอจะวิเคราะห์ได้ไหมอันนี้น่าสนใจมากครับประเด็นนี้ผมชอบมากเลยโหบางครั้งอ่ะมันคือแม่งคือสิ่งที่มันฝังอยู่ใน DNA คนอ่ะว่าแบบมันต้องมีครอบครัวบางทีไอความอยากมีครอบครัวความอยากเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อ่ะมันไปทำให้มันมองข้ามข้อเสียในตัวคู่ครองของเรา แล้วมันก็เลยแบบไม่คัดไงพอมันไม่คัดอ่ะมันคิดว่าแบบนี่เราเป็นครอบครัวกันแล้วอ่ะขอแค่เขาแบบจริงใจเขาอยู่ข้างๆเราก็พอเงี้ยแต่ว่ามันมองข้ามไงมันก็เละอันนั้นเป็นหนึ่งเหตุผลที่น่าสนใจมาก และอีกหนึ่งเหตุผลที่น่าสนใจอีกก็คือประเด็นเหมือนที่ผมขึ้นไลฟ์วันนี้ แต่ว่าเราจะยังไม่คุยประเด็นนี้ แต่ผมบอกเลยว่าคนจำนวนมากที่ใช้ชีวิตแบบประสบความสำเร็จ แล้วเรามาเห็นตกม้าตายกับเรื่องที่จริงๆแล้วมันไม่ควรจะตกม้าตายก็คือได้คู่ครองที่ทำลายชีวิตตัวเองเนี่ยหลายๆคนอ่ะมันมาจากปมในวัยเด็กนะพี่บงทำให้วิจารณญาณในการเลือกคู่ของเขาอ่ะมันไม่ได้เบสออนเหตุและผลแต่ว่ามันใช้อารมณ์ในการที่จะแบบมาปิดความอินซีเคียวของมึงแล้วมึงก็ได้ตัวเลือกแปลกๆมาแล้วมึงก็ไม่รู้จะดีลกับมันยังไงซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีหลังเรื่องของปมในวัยเด็กแต่ว่ามีส่วนสำคัญเยอะอยู่พอสมควรผมเห็นเพื่อนหรือคนมากมายในสังคมทั่วโลกใบนี้เนี่ยน่าเสียดายมากนะพี่หวงเขาเป็นคนที่มีศักยภาพมากนะแต่พอมึงเลือกคู่ครองผิดนะมึงเฉาเป็นหมาอะไรกูใช้คำนี้ดีกว่ามึงไปขดอยู่เป็นหมาเลยซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากแล้วเราก็ไม่สามารถช่วยเขาได้เขาก็หมกมุ่นอยู่กับคู่ครองที่มีปัญหาของเขาเนี่ยแล้วเขาก็พยายามจะมีความสุขอยู่ตรงนั้นแต่ว่าชีวิตแม่งโง่ไม่ขึ้นก็พอจะมีผมก็พอจะเห็นอยู่พี่ผมคือให้ผมพูดตรงๆนะผมอาจจะอันนี้ผมยอมรับด้วยว่าผมมองคนที่ภายนอกผมยังไม่รู้จักเขาผมก็ตัดสินไปแล้วแต่ว่าคุณคิดง่ายๆอ่ะไอ้เชี่ยมึงอยู่ประเทศไทยอ่ะแต่มึงใส่เสื้อขนสัตว์หนาๆมึงว่ามันยังไงวะมันก็แปลกๆไอ้เฮียเหมือนไอ้เพื่อนคนที่เราเจอสมัยก่อนที่เดินในเอแบกกันร้อนๆไอ้เฮียเดินในซาฮาราแล้วแม่งใส่ชุดฮิปฮอปแล้วฟีลเดียวกันคือมึงใส่กางเกงเดินอ่ะมึงยังแทบจะแบบว่าเป็นฮิสโตรกแล้วอ่ะ มึงใส่เสื้อขนสัตว์อ่ะมันมีเหตุผลอะไรอีกอ่ะก็ลองไปคิดเอาดูอ่ะก็มีความแปลกมึงมีเมียแบบนั้นอ่ะมันก็พี่หมูเริ่มตีมันก็เรื่องของมึงอ่ะมันก็เงินของมึงอ่ะมันก็ชื่อเสียงของมึงมันไม่เกี่ยวกับกูอ่ะแต่ว่าก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นอ่ะ
คือว่าถ้าชีวิตมึงเป็นยังไงมันก็ไม่เกี่ยวกับกูไง พวกตีแคบมาแล้วมันเริ่มชัดแล้วมันเริ่มแคบแล้วพี่บอยเฮีย อะไรผมพูดถึงแค่คนใส่เสื้อขนสัตว์ พูดรวมๆแล้วมีคนใส่เสื้อของสัตว์มากมายก็เป็นส่วนตัวผมนะ สรุปเรื่องนี้ผมเป็นกำลังใจให้รถถังนะ come back as a professional bro ก็นายทำได้อยู่แล้วอายุยังน้อยนะฮะโอเคหมดไปรถถังฝั่งทนเอาเรื่องดราม่าอันนี้โอ้โหวันนี้มันมากอันนี้พี่บวงต้องเห็นอยู่แล้วไม่เห็นไม่ได้ดราม่าศาสนาพี่บวงร้านทำชุดมุสลิมโพสต์ปฏิเสธว่าเขาไม่สามารถมีสองประเด็นสองเรื่องเดี๋ยวเราดูภาพกันพี่บวงน่าจะเห็นแล้วเพราะว่าลุงจีแชร์ไปแล้วก็แท็กพี่บวงอันแรกคือโพสต์นี้ซึ่งตอนนี้ลบไปแล้วผมเซฟเก็บมาเพราะว่าผมอยากคุยกับพี่บวงมีคนบอกว่าถ้าเขาท้าชกกล้าขึ้นชกเปล่าไม่กล้าเดี๋ยววะใครจะไปกล้าไอ้เหี้ยกูยกมืออย่างเดียวกูบอกเลยแต่ถ้าก็วัดกระเจี๊ยวรถถังวัดได้ความยาวมาดิโมไม่วัดอยู่ดีวัดความยาวแม่รถถังไม่ก็ไม่กล้าอยู่แล้วมันก็เหมือนถ้าผมท้ารถถังเล่นพอร์ตลงเงินกันคนละ10 ล้านรถถังกล้าเปล่ามันคนละลีกไงมันก็ลีกใครลีกมันไอ้เหี้ยมันแต่ละคนมันก็มีความถนัดต่างกันบอกว่าคุณจะมาพูดอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์วัดเอาที่ถนัดไม่ได้แต่ว่าพูดกันเรื่องแฟร์เฉยคือผมว่าคนเราแม่งก็รู้ตัวตอนยังรุ่งกับรู้ตัวตอนแบบว่าแม่งไม่มีใครเห็นค่าด้วยซ้ำมันต่างกันนะเว้ยมันรู้ตัวตอนที่คุณยังกลับตัวได้กับรู้ตัวตอนที่คุณเป็นแค่หมาตัวนึงในสายตาคนอื่นไอ้เหี้ยมันเจ็บต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกชีวิตใครชีวิตมันผมเห็นผมก็พูดแค่ตามแฟกต์ครับชัดเจนมานี่ฮะพี่บวงอันนี้เถียงกันเดือดดาลมากเลยนะผมขออนุญาตชี้แจงเลยนะบังสมมติมีบังดูคลิปที่อยู่นะเผื่อว่าเดี๋ยวผมเอาศาสนาคุณมาพูดมาวิจารณ์หรือว่ามาพูดคุยกันเนี่ยแล้วคุณมานึกว่าผมเป็นชาวพุทธแล้วคุณมาโจมตีพุทธแต่ผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้เป็นชาวพุทธนะคุณไม่ต้องโจมตีชาวพุทธเดี๋ยวชาวพุทธจะโดนตีฟรีนะฮะพี่บวงโพสต์นี้เขาโพสต์ว่าผู้ชายแต่งกับผู้ชายผู้หญิงแต่งกับผู้หญิงเนี่ยผมไม่รับจัดอาหารให้นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นบริษัทหรือว่าเป็นคนที่จัดงานเลี้ยงบุฟเฟ่อาหารให้กับหรือเป็นคนมุสลิมประมาณนี้อันนี้ก็คือเป็นประเด็นหนึ่งที่คนเขาพูดกันส่วนอีกภาพหนึ่งเป็นภาพนี้ก็คือร้านเช่าชุดผมไม่รู้โพสต์นี้ยังอยู่หรือเปล่านะก็ลงมาชี้แจงอย่างดีๆและสุภาพด้วยนะเขาบอกว่าช่วงนี้มีลูกค้าสาวประเภท2ทักมาจะเช่าชุดเยอะมากก่อนอื่นหนูเลยหนูมาอัพด้วยจริงๆมาอัพคืออะไรไม่รู้นะผมไม่รู้ความหมายร้านหนูไม่ได้ปล่อยเช่าเลยค่ะไม่ได้จะเหยียดเพศหรืออะไรนะคะแต่เข้าใจหนูด้วยนะมันเป็นชุดอิสลามผู้หญิงคือถ้าหนูให้เช่าเท่ากับหนูสนับสนุนหนูก็เลยทำไม่ได้นี่ก็ตีกันแหลกเลยพี่บวงระหว่าง2ความคิดคือมันตีกันหลายเรื่องแต่เอาผมที่ประเด็นที่ผมสนใจก็คือว่าความหลากหลายทางความเชื่อกับความอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขเนี่ยเรื่องไหนมันต้องชนะในยุคสมัยปัจจุบันนี้เราควรจะเข้าข้างอะไรยังไงหรือจะวิจารณ์เรื่องนี้ยังไงให้มันแฟร์ที่สุดถ้าถามผมคิดว่ามันควรจะเป็นความอยู่เรื่องการอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุขเพราะฉะนั้นความเชื่อส่วนกลุ่มส่วนบุคคลที่มันอาจจะส่งผลให้มึงปฏิบัติกับสังคมอย่างไม่เท่าเทียมเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นข้ออ้างเหรอแม้จะพูดสุภาพหรือยังไงพี่บงมันจะแก้เรื่องนี้ยังไงใช่ถ้าถามผมเพื่อที่จะให้เป้าหมายหลักก็คือการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขยังไงความหลากหลายทางอะไรก็ตามมันต้องลดลงไปเพราะว่ายิ่งมันหลากหลายมันหมายความว่ามันยิ่งมีความขัดแย้งเยอะในมุมผมนะเพราะฉะนั้นพี่โบกำลังจะบอกว่ามันถึงเวลาที่สังคมมุสลิมจะเริ่มปรับตัวและทรีตคนอย่างเท่าเทียมและไม่อ้างว่า
อัลเลาะห์บัญญัติมาแบบนี้ให้เรา คือเราต้องไปแทรกแซงที่ ไม่ คำบัญญัติอัลเลาะห์ไม่ ผมไม่ได้จะบอกแบบนั้น พี่บงจะบอกยังไง อันนี้ต้องตีความใหม่ก่อน เอาตีความใหม่ เป้าหมายผมคือสังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ซึ่งจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความหลากหลายทางศาสนา ความหลากหลายทางเพศมันต้องลดลงไป หมายความว่าผมไม่ได้จะบอกแค่ว่ามุสลิมต้องลดบาเรียลง อืม ผมก็เลยจะบอกว่าทุกฝ่ายต้องลดลง คุณจะเป็น LGBT มันก็ไม่ควร คุณจะเป็นคนที่เชื่อในคริสต์มันก็ไม่ควร อืม คุณจะเป็นคนที่ไม่แดกหมู มันก็ไม่ควร อืม คุณจะเป็นคนที่จะหลุดพ้นจากวัฒนะจากการเวียนว่ายตายเกิด มันก็ไม่ควร อืม ซึ่งมันหมายความว่าอะไร ในสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อคือ มันเป็นไปไม่ได้เว้ย สุดท้ายแล้ว พอมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ มันก็แค่สิ่งที่เราหวังจะให้มันเป็น แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ไง มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้เว้ย กับการที่คุณจะให้ทุกๆฝ่ายที่มันมีความหลากหลายอ่ะมันลดลง คุณจะบอกให้ชาวมุสลิมเลิกนับถือศาสนาอิสลาม แม่งก็เป็นไปไม่ได้ คุณจะบอกให้ชาว LGBT เอ้ยมึงเป็นเพศหญิงเพศชายดิ แม่งก็เป็นไปไม่ได้ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ ผมรู้สึกว่าคำตอบของผมอ่ะ มันก็เป็นแค่โลก ไอ ใน เดี จิ ย นตนาการ เป็นไอเดีย อ แต่ว่า มึงไม่จำเป็นต้องให้คนมุสลิมอะเลิกเป็นมุสลิมไงในมุมกูคือมันต้องลดความสุดโต่งของความยึดมั่นถือมั่นในพระคัมภีร์อัลกุรอานไหมเพราะคือ ผม มึง ว่าแม่งก็ไม่แฟร์อยู่ดี ไม่ได้ เพ ไม่ ราะ แฟ ว่า ร์ ถ้าสมมติคุณจะบอกแบบนั้นน่ะ ผมว่าชาวมุสลิมเขาก็จะบอกได้ว่าอ้าวแล้วงี้คุณลดความสุดโต่งทางเพศคุณหน่อยไม่ได้เหรอ คุณไม่อารมณ์อร่วยหน่อยเหรอว่าสรุปแล้วคุณก็เป็นเพศชายเพศหญิงอ่ะ คุณจะมานั่งสุดทำไมอ่ะว่ามันมีความหลากหลายว่าคุณเป็นแบบนั้นแบบนี้อ่ะ เอ้าแต่ว่า ถูก ค ปะ วามหลากหลาย สุด มัน ท้าย ไม่ได้ มัน ไปทวีตคนอื่นแบบโดยไม่เท่าเทียมไงมันไม่ได้ไปกระทบคนอื่นไงแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่อง ใช่ ของ เหรอ การ ความ ทวี ห ต ลากหลายไม่ได้ทีคนอื่นแบบไม่เท่าเทียมเหรอ อ่ะ อัน ต้อง นี้พี่บิ๊กชัวร์หรือเปล่า ไม่ต้องยกตัวอย่างมาว่ายังกรณีไหนบ้างที่มันไปแบบว่าไปทวีตคนอื่นไม่เท่าเทียม เพราะว่ากรณีนี้หมายความว่าคนมุสลิมเขาปฏิเสธในการที่จะทำธุรกิจ หรือจะเนี่ยให้มึงเช่าชุด หรือจะไปจัดงานเนี่ย ถ้าเกิดว่ามึงเป็น LGBT อ่ะเขาไม่ยุ่งกับมึงไงเขาไม่ทำธุรกิจกับมึงด้วยไงเหมือนกับเขาปฏิเสธกันแต่ในมุมของไอ้ความหลากหลายทางเพศถ้ามันไปกระทบอ่ะผมว่ามันก็เรียกว่าไม่ควรเหมือนกันไงคือแบบมองแบบแฟร์ ถูก ๆ ต้อง ใช่ไง ไง อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนมันมองได้ทั้งสองฝ่ายอะว่ามันก็มีแต่ละฝ่ายมันก็มีสิ่งที่เลือกปฏิบัติอยู่อะ อย่าง แล้วแบบนี้คุณจะไปบอกให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยุดเลือกปฏิบัติ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่สนใจ มันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะ ผมเห็นโพสต์หนึ่งของดร.โสพลพูดบอกว่ารถถังฝั่งทนเนี่ยเป็นคนมุสลิม อ่า แต่ว่าสะสมพระเครื่อง อืม อันนี้มันคือตัวอย่างของคนมุสลิมในสังคมที่เรียกว่าไม่ซีเรียสมากอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ย อืม ถ้ามึงเคร่งมึงไม่สามารถทำได้ตรงนี้ถูกไหม อันนี้ผมไม่ทราบฮะ อ่า ว่าไม่สามารถทำได้หรือเปล่า ไม่สามารถทำได้ เพราะผม พี่บวง ไม่รู้คำสอนของมุสลิม ผมบอกเลยว่า ชัวร์ไหมอันนี้ อันพวกนี้ผมชัวร์เลยว่ามุสลิมอะสะสมพระเครื่องไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเคร่งนะ ซึ่งจุดที่ผมจะบอกก็คือว่า ผมไม่ได้ต้องการให้ศาสนาไหนมันหายไปเว้ยแต่ผมต้องการให้ความ practical ในการอยู่ร่วมกันอะมันต้องอยู่ร่วมกันได้แบบที่มึงต้องลดความสุดโต่งของทุกฝ่ายเพื่อให้เรา treat กันอย่างเท่ากัน มันจะได้ไม่มีปัญหาไงซึ่งมันก็ไม่ใช่ทุกมุสลิมทุกคนมันจะเคร่งแล้วก็เห็นตัวอย่างคนที่มันไม่เคร่ง เราไม่สนับสนุนคนที่แบบแม่งเคร่งจัดๆอะว่าแบบอ้าวของกูถูก ใน อ่ะ มุม พระ พี่ เจ้า บิ๊กก็คือ เอ้ย ร้านทำธุรกิจร่วมกับ LGBT ไม่ได้เหรอ แบบนี้ใช่ไหม ใช่คือทำไมคุณถึงปฏิเสธการทำแบบนี้คือมันไม่ควรจะปฏิเสธ ถ้าเกิดว่ามึงเป็นคนที่โดนปฏิเสธอะมึงก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ถูกไหม ถ้าอย่างนั้นมันก็จะคล้ายๆกับว่า เอ้ยมึงแดกหมูไม่ได้เหรอแบบเนี้ย คือเรื่องหมูมันไม่รบกวนใครไงพี่ผมถ้ามันไม่แดกหมูก็เรื่องของมัน ใช่ แต่ เหร ว่า อ อันนี้มันทรีตคนอื่นไง ถ้าสมมติว่าผมอยากจะผมเป็นคนที่แบบว่ามีโน้ตฮาวในการเลี้ยงหมูอ่ะ แล้วผมอยากจะไปเปิด
ร้านขายหมูในประเทศมุสลิมอ่ะ มันก็ไปเปิดดิมันก็ขายไม่ได้ไงมันก็ไปเปิดมันก็เจ๊ง อ้าวนั่นนะเดทำไมมันไม่อรุมอร่วยอ่ะแด มั ก น ห ไม่ มูหน่อย มันไม่ได้รบกวนพี่บุ๋ม มัน อันนั้น ส่งผล คือ มึงไม่อ่านตลาด มั มัน น ส่ง คนละ ผล ประเด็น นะ แล้ว มันไม่อ่านตลาด อ้าวถ้าสมมุติว่ากูโดนสถานการณ์สงครามต้องอพยพไปอ่ะ กูไม่มีตัวเลือกอ่ะ แล้วกูมีโน้ตฮาวนี้แล้วอ่ะก็คือกูต้องเริ่มใหม่เหรอ ใช่พี่บุ๋มต้องเริ่มใหม่เพราะว่าที่นี่เขาไม่กินกันเหมือนกับว่า มึงมาทำชาที่แบบหวานเจี๊ยบที่ไต้หวัน ทำ อ่ะ ไมแบบนั้นน่ะเขาไม่กินแล้วมึงต้องเริ่มใหม่ แทนที่ว่ามึงจะมองว่าเฮ้ยเป็น LGBT อ่ะมึงก็อย่าไปทำธุรกิจกับชาวมุสลิมสิในประเทศไทยก็มีธุรกิจนี้เยอะแยะนะ เนี่ยนี่แหละผมจะมาถามพี่บุ๋มประเด็นนี้ว่า สรุปแล้วมุสลิมมันต้องปรับ ให้มึงสามารถทำแบบว่าปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ยได้ทั่วกัน หรือ LGBT จะต้องยอมรับว่าคนกลุ่มเนี้ยเขาไม่อยากทำธุรกิจกับมึงเขาทำธุรกิจกับมึงไม่ได้ ใครมันต้องเป็นคนปรับตัวเข้าไป ก็จะพูดกันตามตรงอ่ะ มึงคิดว่าธุรกิจรับทำอะไรพวกเนี้ยแม่งมีแค่ชาวมุสลิมรับทำปะล่ะ ไม่ ถ้าไม่อ่ะ ก็ในเมื่อชาวมุสลิมเขาไม่อยากทำธุรกิจกับมึงทำไมมึงไม่ไปทำกับคนอื่นน่ะ เนี่ยก็ไม่มีใครเสียหายแล้วถูกปะ แต่ว่า มันก็เคสเดียวกับที่กูยกตัวอย่างตะกี้ เรื่องว่ามึงดูตลาดดิว่าถ้าสมมุติกูจะไปเปิดร้านไปเปิดเขียงขายหมูที่ตลาดมุสลิมไม่ได้มึงบอกว่าอ้าวหลงประเด็นอ้าวเนี่ยมันไม่ได้หลงประเด็นเว้ยมันคือประเด็นเดียวกันเพียงแค่ มึงยังไม่เชื่อมโยงในสมองมึงแต่กูเชื่อมโยงแล้ว ไอ้เคสที่มันเกิดขึ้นอย่างยกตัวอย่างก็คือ เป็นคนมุสลิมอยู่ในพื้นที่มุสลิม แล้วมึงอยากจัดงานแต่งงานของมึงอยากจะเช่าชุดมาถ่ายรูป แต่ว่ามึงไม่สามารถไปเช่าได้ อ้าวถ้ามึงเป็นคนมุสลิมอยู่ในพื้นที่มุสลิมมึงเป็น LGBT ไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว คือมึงเป็นไม่ได้ทางความเชื่อแต่มึงเป็นไปแล้วพี่บวงมึงเข้าใจว่ามึงเป็นไปแล้วอ่ะมึงเลือกไม่ได้ไอ้เหี้ยของพวกนี้มันไม่ใช่ของเลือกเป็นนะ มึงไม่สนใจความเชื่อของมึงอ่ะแต่มึงจะไปบังคับให้คนอื่นเปลี่ยนความเชื่อ มันก็ไม่ถูกอยู่ดีปะก็ในเมื่อมึงเชื่อว่ามึงเป็น LGBT อ่ะมึงเชื่ออย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่บวง มึงจะไปบังคับความเชื่อคนอื่นว่าแบบเฮ้ยมึงเชื่อว่าจะไม่ทำธุรกิจกับ LGBT ไม่ได้นะเว้ยมึงต้องเปลี่ยนความเชื่อ LGBT ไม่ใช่ความเชื่อเหรอ LGBT ใช่ความเชื่อไหมผมถามพี่บวงอย่างงี้ ก็มึงเป็นผู้ชายแต่มึงเชื่อว่าตัวมึงเกิดมาผิดเพศอ่ะ ไม่ใช่ความเชื่อเหรอ เอ้า กูเคยถามเพื่อนเราที่เรารู้จักกันพี่บวง ไม่คือมึงมีเจี๊ยวอ่ะ แต่มึงเชื่อว่าอันนี้มันไม่สมควรมีอยู่ในร่างกายมึงอ่ะไม่ใช่ความเชื่อแล้วคืออะไรวะ คือมันไม่ได้เอาอันนี้ผมไม่ได้เป็นนะแต่ผมตอบคนที่เขาตอบผมนะก็คือ มันไม่ได้เป็นความว่ากูเชื่อว่ากูเป็นชายรักชายหรือกูเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยมันคือตัวตนของมึง มันคือปฏิกิริยาทางธรรมชาติที่มึงอะมองผู้ชายด้วยกันแล้วมึงน้ำเดินกระเจียวมึงตั้ง มึงไม่อยากจะเชื่อด้วยแต่มึงก็ห้ามไม่ได้ มันเป็นสัญชาตญาณอะมันก็จะไม่พี่บวง แล้วถ้าอย่างนี้ชาวมุสลิมเขาบอกว่าเขาก็ถูกหล่อหลอมมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆอ่ะเขาเกิดและเติบโตมาแบบนี้มันไม่ใช่ความเชื่อของเขาแล้วอ่ะแม่งเป็นปฏิกิริยาของเขาอ่ะคือแบบมึงจะได้ป่ะตอนที่แบบว่าเพื่อนเราที่เป็นมุสลิมอ่ะกินหมูเขาไม่รู้ว่ามันเป็นหมู แล้วพอเขารู้ปุ๊บแม่งอ้วกเลยอ่ะอันนั้นมันก็ไม่ใช่ความเชื่อนะมันก็อาจจะเป็นแบบสิ่งที่มันหล่อหลอมมาจนปฏิกิริยาร่างกายแม่งแบบไอ้ที่พอรู้เป็นหมูแม่งอ้วกแม่งรับไม่ได้เลยแต่มันก็มีมุสลิม ความเชื่อไม่ทำให้มันอ้วกได้เหรอไอ้ที่ที่กินแล้วกินต่อก็มีพี่บวงมุสลิมอะเอาก็ใช่แต่มึงก็ต้องไม่ได้เคสมึงไม่พูดถึงเคสที่กินต่อเลยมึงพูดถึงเคสที่แม่งก็ไอ้ที่ร่างกายมันตอบสนองทันทีอ่ะสุดท้ายมันคือร่างกายกับจิตใจที่แม่งเชื่อมกันถูกปะล่ะความเชื่อใช่ใช่ถ้าความเชื่อมันรุนแรงก็คือร่างกายกับจิตใจมันเชื่อมกัน มันก็คล้ายๆกับการที่ร่างกายกับจิตใจมึงเชื่อมกัน แต่ว่าแม่งไม่ซิงกันเพราะว่าในสมองมึงมันมีปฏิกิริยาอีกแบบแต่ร่างกายมึงมันเป็นอีกแบบอะสมองคือมึงเห็นผู้ชายแล้วมึงมีอารมณ์ทางเพศอะแต่ร่างกายคือร่างกายมึงเป็นเพศชายอะมันก็กรณีเดียวกันปะมันก็เลยถ้าเกิดว่าผมฟังแต่พี่บอกเนี่ยก็คือในเรื่องของความเชื่อทางศาสนาเนี่ยมันมีหลายดีกรีมันมีดีกรีที่มันเหมือนกับว่ามันเทคร่างกายมึงไปแล้วคือมึงอินจัดแล้วแบบแม่งเข้าเป็นเลือดมึงแล้วแต่ว่าพอเราไปดูในเรื่องของ LGBT เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของดีกรีไงคือทุกคนมันเป็นกันหมดมันจะมีความต่างไงถ้างั้น LGBT ก็มีดีกรีนะบางคนอยากตัดเลยบางคนบอกไม่อยาก
เก็บไว้ บางคนตุ้งติ้งนิดหน่อย บางคนก็คือทำนมเลย บางคนก็ไม่ได้อยากทำนม อื แบบเนี้ย ม มันก็เป็นดีกรีอยู่ดีป่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย อีกอย่างอ่ะ อ่า LGBT แม่งก็เปลี่ยนได้ ถ้าสมมุติมึงบอกว่าไม่ใช่ความเชื่อ เอ๊ะทำไมมันเปลี่ยนได้อ่ะ คนที่เคยเป็นทอมอ่ะ โตมาก็เป็นผู้หญิง เข้าใจ มีแฟ ผิด นเป็น ไง ผู้ชาย เข้าใจ ก็ ผิด เยอะ ว่า แยะ ตัวเองเป็น เข้าใจผิด เป็นความเข้าใจผิดมีผมเคยเจอหลายเคส ทั้งชายหญิงเป็นหญิงชาย ทั้ง แส คู่ ดง ไป ว่ามั มา นไม่ใช่ธรรมชาติอะเดะถ้ามึงมีความเข้าใจผิดอ่ะ บาง มัน กร ไม่ได้ ณี ฝังมาตั้งแต่เกิดจริง บางกรณีไม่ใช่ อืม ๆ เนี่ย ทีนี้แม่งก็ เนี่ยเห็นไหมพอพูดถึงดีกรีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพศหรือศาสนา มึงก็ปรับเปลี่ยนได้เรื่อยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นบทสรุปเรื่องนี้จากที่ถกคุยกันเนี่ย พี่บ่วงมองว่าอันไหนฝ่ายไหนต้องปรับนะ หรือว่ามันไม่ต้องปรับหรือยังไงนะ ผมมองว่าถ้าสมมุติว่าเราจะอยู่กันแบบฮอสไทล์อ่ะ ก็คือมึงก็ไม่ต้องปรับทั้งคู่ แต่ถ้ามันจะอยู่กันได้แบบสันติสุขก็คือมึงต้องปรับทั้งคู่เว้ย อ่ะ มันไม่มีการเลือกปฏิบัติ ซึ่งการปรับทั้งคู่อ่ะ ผมมองว่าในมุมหนึ่งอ่ะ การที่เจ้าของร้านออกมาสื่อสารแบบสุภาพอ่ะ มันคือการปรับแล้ว สื่อสารว่าเฮ้ย เรามีความเชื่อทางศาสนาแบบนี้ อืม เราไม่สามารถทำธุรกิจกับคุณได้แบบสุภาพ เราขอโทษด้วย อันนี้คือเขาปรับแล้ว แต่การที่ถ้าฝั่ง LGBT ออกมาบอกว่าเฮ้ยชี่มึงเหยียดเพศเหรอ นั่นคือไม่ปรับ ถ้า LGBT จะปรับก็คือโอเค เราเข้าใจในประเทศไทยเนี่ยเป็นดินแดนที่มีความหลากหลายมาก แล้วคนที่ทำธุรกิจแนวนี้ก็ไม่ได้มีแค่คนที่เป็นมุสลิม ถ้ามึงจะปรับอ่ะมึงต้องทำแบบนั้น ไม่ใช่ออกมาด่า โอ ถูก เค ปะ ใช่ เคารพความแตกต่างอยู่กันแบบสันติ ผมว่าพี่บ่วงตอบดี อันนี้ผมเห็นด้วย เป็นทางออกที่ดีที่สุด ใช่ มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดเว้ย เพราะถ้าเกิดเราบอกให้คนปรับฝ่ายเดียวอีกฝ่ายหนึ่งไม่ปรับก็คือไม่จบ มันไม่มี ใช่ ทางจบ ก็คือ ถ้าเกิดไม่ปรับ มึงจะให้คนอื่นปรับแต่มึงไม่ปรับไม่ได้ อืม เราก็ต้องอยู่กันแบบแฟร์ๆในสังคม อืม ทุกฝ่ายจะได้มีความสุขทุกฝ่ายจะได้แฮปปี้อยู่กันแบบสงบสุข ซึ่งจากการอธิบายของทางร้านมุสลิมทั้งร้านชุดและคนทำอาหารเนี่ยเขาก็สื่อสารอย่างสุภาพแล้วพี่บ่งมองแบบนี้ ชัดเจนแล้ว ใช่ผมว่ามันก็แฟร์ ก็แฟร์แล้วเราก็ไม่ต้องไปใช้บริการเขาไปใช้บริการที่อื่น อืม อืม ก็เหมือนไอ้เชี่ยแม่งกรณีเดียวกับว่า ผมอยากแดกข้าวขาหมูว่ะ อ่า ผมเดินไปแม่งเป็นร้านข้าวมันไก่ติดป้ายฮาลาลเดินเข้าไปถาม เฮ้ยมึงทำแบบนี้ได้เหรอ กูจะแดกข้าวขาหมู ใช่เหรอ ไม่ใช่ถูกปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมก็ไปหาข้าวขาหมูกิน ชัดเจน อันนี้ตอบดีมาก มีใครจะทักท้วงไหมผมว่าพี่บ่วงตอบดีนะ อันเนี้ยเรียกว่าแฟร์สุดละ เท่าที่อ่านมาไม่เจอแฟร์ๆส่วนใหญ่ก็จะแบบว่า ฝ่ายหนึ่งก็จะโดนกระแทกอยู่ตลอดเวลา อืม ดีอีกข่าวหนึ่งพี่บ่วง อันนี้จบไหมเรื่องนี้จบไหม ผมว่านี้ก็จบนะ เรื่องนี้ชัดเจนนะ เรื่องต่อไปที่เป็นข่าวคนพูดคุยแล้วก็ส่งมาสอบถามกันเล็กน้อย ผมก็มีไปถามทนายเพิ่มเติมนะ คือกรณีของคุณแอมไซยาไนด์ที่มีข่าวออกมาว่าศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต จริงๆแล้วพิพากษาประหารชีวิต แต่ว่าให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีได้ลดโทษเป็นจำคุกตลอดชีวิต แล้วหลายคนก็มองว่าไอ้เคสแบบเนี้ยคือมึงเป็นเหมือนกับใช้คำว่าฆาตกรเลือดเย็นน่ะคือมึงหนักสัสๆแล้วอะแต่ว่าในเมืองไทยเราก็รู้กันอยู่ว่าไม่มีทางที่เขาจะติดคุกตลอดชีวิต ไม่มีใครแบบว่าติดคุกตลอดชีวิตมึงก็โดนหันสักประมาณ10 ปีมึงก็ออกมาละแล้วมันก็จะมาผูกกับข่าวหนึ่งที่ออสเตรเลียผมไม่รู้พี่บ่งเห็นหรือเปล่าข่าวนี้ขออนุญาตจ่าดราม่าแอดดิกนะผมไม่อ่านหมดแล้วกันผมสรุปคร่าวๆเลยมันเป็นเขตสะเทือนขวัญน้องผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าชารอนวัย5 ปีเนี่ยเขาว่าอยู่บ้านของเขาโดยปกติแหละพี่บวงแต่ว่าเนื่องจากว่าสังคมยังไม่สามารถหามาตรการในการควบคุมคนที่มันควบคุมตัวเองไม่ได้พี่บวงเป็นคนที่มันเป็นอันตรายต่อสังคมเนี่ยไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยแม่งออกมาจากคุกซึ่งโทษแม่งที่ผ่านมาก็คือหนักหนาสาหัสสาการนะเรียกว่ามึงไม่ควรจะอยู่ในสังคมอ่ะแต่ก็คือสังคมก็ยังปล่อยมันออกมาแล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าวันดีคืนดีน้องชารอนอยู่บ้านคนเดียวแล้วไอ้เฮี้ยนี่เพิ่งออกมาจากคุกมาได้แบบไม่กี่สัปดาห์พี่บุ๋มแม่ไปเจอน้องแม่ก็ไปจูงน้องออกมาจากบ้านแล้วก็ทำการสังหารน้องทิ้งไว้ข้างทาง
แล้วคนไปพบศพน้องเขาใช่ไหมมันก็เลยเกิดความเดือดดาลของชาวบ้านที่ออสเตรเลียที่โกรธไอ้เฮี้ยนี่มากก็คือจะไล่กระทืบอ่ะแล้วพอไอ้นี่โดนตำรวจจับตัวไปเนี่ยพี่โบเห็นภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ชาวบ้านออกมาแบบไม่พอใจแล้วสุดท้ายมันเกิดการปะทะกันของประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เอาไอ้เฮี้ยนี่ไปขังไว้คนแม่งแหกเข้าไปกระทืบอ่ะเพราะไม่มันเลวเกินไปมันก็เป็นเหมือนปัญหาที่ไอ้เชี่ยแม่งไม่ควรจะเกิดอ่ะมึงนึกภาพออกไหมไอ้มันเป็นคนที่มันควบคุมตัวเองไม่ได้เลยเว้ยแต่ว่าสังคมมันก็ยังปล่อยออกมาให้มันเดินเล่นทีนี้เราก็ย้อนกลับมาในกรณีของเมืองไทยที่มีการลดหย่อนผ่อนโทษกับกรณีที่คนมันไม่ควรจะออกมาพี่บวงมองประเด็นเรื่องนี้ยังไงมีปัญหากับพี่บวงมากไหมหรือว่าคนมันต้องได้รับการอภัยหรือยังไงพี่บวงเรื่องนี้ยากไหมลองลองลองคิดตามก่อนนะอันนี้ผมลองจำลองสถานการณ์ถ้าสมมุติว่ามันมีนักโทษ100 คนที่มันทำเรื่องแบบหนักหนาสาหัสมากๆปล้นฆ่าข่มขืนอันนี้ย้ำว่าเป็นกรณีที่มันหนักหนาสาหัสมากๆมีนักโทษ100 คนแล้วต่อให้เราจะมีระบบการลงโทษการขังคุกที่ดีที่สุดมี rehabilitation สุดท้ายเนี่ยทำให้100 คนเนี่ยถูกปล่อยออกไปแต่ว่าแม่งก็ยังมีประมาณสัก5 คนที่แม่งกลับไปทำอะไรเหมือนเดิมกลับไปก่อเหตุพี่บิ๊กคิดว่าพี่บิ๊กรับได้กับตัวเลขนี้ไหมเท่าไหร่กับเท่าไหร่นะดีเท่าไหร่นะคนเข้ามาดี100 คน100 คนที่แม่งทำชั่วสัสๆเลยแล้วไม่ประหารแต่ว่าจับมาแล้วก็มีโปรแกรมที่จะทำให้เขากลับตัวเป็นคนดีของสังคมแต่สุดท้ายแม่งยังมีประมาณ5 คนที่ถูกปล่อยตัวออกไปแล้วแม่งกลับไปทำแบบเนี้ยไปฆ่าคนไปข่มขืนแล้วแม่งก็เข้าคุกอีกพี่บิ๊กคิดว่าตัวเลขไหนที่พี่บิ๊กรับได้มันไม่มี1 คน 2 คน 3 คนไอ้เชี่ยคือถ้าเกิดว่าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่าอาจจะได้เห็นชัดๆใช่ไหมเพราะว่าเรากำลังดีลกับสังคมจำนวนมากสมมติว่ามีคนเลว1,000 คนเนี้ย 1% ขยับมันก็เพิ่มจำนวนเยอะอยู่พอสมควรใช่ตัวเลขผมแบบว่าอันนี้แบบนั่งทีเลยนะผมว่ามันก็ไม่ควรจะเกิน1อ่ะที่มันจะมีออกมาได้อ่ะมันก็ต้องน้อยมากถ้าไม่ควรจะเกิน1คือแบบเนี้ยประหารไปเลยดีไหมผมว่าดีถ้าถามผมว่าผมเป็นคนซัพพอร์ตการประหารอยู่แล้วในมุมผมอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็คิดแบบเดียวกันก็คือถ้าเป็นผมอ่ะผมก็คิดว่าแม่งควรจะเป็น 0% เว้ยที่จะรับได้ก็คือมึงต้องมีโปรแกรมที่ถ้าสมมุติมันทำชั่วจริงๆอ่ะแล้วมึงวางแผนว่ามึงจะปล่อยมันออกมาสู่สังคมอ่ะมันต้องทุกคนกลับเป็นคนดีหมดถ้ามึงทำแบบนั้นไม่ได้อ่ะก็คือการที่มึงปล่อยนักโทษออกไปอ่ะคือมึงฆ่าคนแล้วนึกออกปะผมย้ำว่าไอ้นักโทษนี่คือนักโทษแบบอุกชะกาจแบบหนักสัสๆเลยคือแค่การที่มึงปล่อยออกไปมันคือการที่มึงได้ฆ่าคนไปแล้วเว้ยเพราะฉะนั้นมันต่างอะไรกับการที่มึงประหารคนไปเลยแล้วคนที่มึงประหารน่ะมันเป็นคนชั่วแต่คนที่มึงฆ่าโดยการปล่อยออกไปอ่ะมันแรนดอมใช่นึกออกปะใช่ถ้าคิดกันแบบเนี้ยเอาแบบแค่เป็นเหตุเป็นผลน่ะคือประหารเลยมันดีกว่าแต่ว่าอันนี้คือเหตุผลไงใช่ถ้าเรามาคิดถึงเรื่องมนุษยธรรมหรือแบบว่าความรู้สึกแม่งประหารไม่ได้ต้องกำจัดกฎหมายประหารออกมันก็เนี่ยแหละคือผมรู้สึกว่าปัญหาเดียวของเรื่องการประหารมันคือเรื่องของความไม่โปร่งใสของกระบวนการยุติธรรมแล้วมันเกิดการปิดปากฆ่าตัดตอนที่ทำให้มันเป็นเครื่องมือในการกำจัดไงแล้วมันกลายเป็นว่ามันก็วุ่นวายในสังคมเพราะถ้ามึงมีอำนาจมึงสามารถเอาคนเข้าคุกได้มึงก็สามารถแบบเล่นปั้นเรื่องหรืออะไรอย่างนี้มันก็คือเป็นประเด็นตรงนี้ที่มันทำความเสียหายในอดีตแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วว่าผมไม่ได้มีความสงสารไอ้เฮียจิตวิญญาณซาตานที่แม่งแตกสลายแล้วมันก็กลับมาไม่ได้กูคิดว่ามึงก็ควรจะไปพักผ่อนไอ้เฮียในมุมกูอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือมันเลยต้องเวทระหว่างเฮ้ยถ้าสมมุติว่าประหารแล้วแม่งโดนจับแพ้แล้วโดนประหารกับเฮ้ยไม่ประหารก็ต้องปล่อยออกไปแล้วระบบเราก็ไม่ใช่ว่าดีไอ้ตัวเลขที่ว่าปล่อยออกไป100 คนมี95 คนกลับตัวเป็นคนดีกูว่าแม่งก็ไม่ใช่ตัวเลขของประเทศไทยเผลอๆตัวเลขของประเทศไทยแม่งคือจับมา100 คนแม่งกลับตัวเป็นคนดีได้10 คนอีก90 คนแม่งก็ออกไปข่มขืนคนกู
กูก็ต้องถามว่าถ้าชั่งน้ำหนักกันอะระหว่างประหารแพะกับไม่ประหารก็ปล่อยให้แม่งออกมาทำช่วยเรื่อยๆมึงคิดว่าอันไหนแม่ง โอ้โหชี้ยา น้ำหนัก สัตว์เล มาก ย กว่ากัน ไอ้คำ ซึ่ง ว่า ซึ่งใช่ ประหาร พูด แพ้ ตามตร แม่ ง ง มัน เหี้ย ยากหนึ่ง คือประหารแพ้แม่ง หนึ่ง เหี้ยมากเว้ย ใช่1คือมันยาก2คือไอ้เชี่ยใครเป็นแพ้แม่งก็ตรวจสอบยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าต่อให้มึงเป็นคนมีข้อมูลแม่งก็อาจจะไม่ได้สะท้อนความเป็นจริง เพราะมึงไม่รู้ว่าใครเป็นแพ้จริง อืม บวกกับ3คือไอ้เชี่ยเราก็รู้ว่าสังคมเราเนี่ยแม่งเรื่องของความยุติธรรมมันมีมากหรือมีน้อยแค่ไหน ใช่ไหม อืม มันก็เลยผมถึงได้บอกว่าเรื่องนี้แม่งคือคุยกันกี่รอบเนี่ยมันก็ เอ้ย คงจะหาบทสรุปได้ยาก แต่ ว่า มันมีอีกอันหนึ่งพี่บ่งตรงกลางก็คือว่า ไอ้เรื่องประหารเรายังพักไว้ก่อน แต่ว่าเราให้การจำคุกตลอดชีวิตมันมีไม่มีการลดโทษ อืม อ่ะ อืมอืม ก็คือเก็บแม่งไว้เลยเฮียเอาให้แม่งไปทำงานอยู่ในนั้นอ่ะ มีงานอะไรที่รัฐเอาไปใช้มันแล้วก็กักขังแม่งไว้อย่างนั้นนะอย่างน้อยๆการคุมขังตลอดชีวิตแม่งต้องมีไงไอ้เฮีย ถ้าคุมขังตลอดชีวิตมีแล้วมันคุกมันล้นนะ มันลองนึกภาพว่า ถ้าแม่งคนคุกแม่งสแต็กไปเรื่อยๆเพราะว่าแบบไอ้เหี้ยคนเก่าแม่งก็ยังไม่ตายคนใหม่แม่งก็มาจนแบบ มึงต้องมีจังหวัดหนึ่งที่แม่งเป็นคุกอะ ไอ้เฮียสังคมเรามันจะเฮียขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่รู้ฮะ ผมส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันสามารถแก้ได้โดยการให้มันมีการขังคุกตลอดชีวิตสำหรับบางกรณีที่มันหนักจัดๆเลย อย่างไอ มันก็จะไม่ล้นเพราะว่ามันหนักมันมีน้อย มัน ใช่ไห กว่ามึงจะคัดเข้าไปอะมันไม่ได้เยอะมากหรอกพี่โบอาจจะเต็มที่สมมติว่า ผมตีว่า5,000ไอตัวแบบจี๊ดๆเลยนะ อืม ผมว่าประเทศหนึ่งมันดูแลได้ไอ้เหี้ย5,000ตัวเนี่ย อืม นะได้ไหมผมเสนอแบบนี้ว่าไอ้เหี้ยมาตรการในการลดโทษของกรณีหนักๆมัน ผมไม่รู้ว่าทางกฎหมายเขาทำยังไง แต่ว่านี่คือเสียงสะท้อนจากประชาชนไงคนห ผ นึ่ ม ง มันก็ได้นะ ใช่ไหมล่ะ ก็คือคอนเซปต์ของการขังตลอดชีวิตเนี่ยมันคือคอนเซปต์ที่มารองรับเรื่องว่าถ้ามีคนจับแพ้ล่ะ ก็คืออย่างน้อยๆเขามีเวลาให้พิสูจน์ตัวเองว่า ใช่ เราไม่ได้หมายความว่ามึงจะโดนตลอดชีวิตแบบ100%แต่มึงโดนตลอดชีวิตแบบ no parole แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีการเปิดคดีมาใหม่พิสูจน์แล้วว่ามึงเป็นแพ้ก็ปล่อยออกไป เหมือนกรณีหลายๆกรณีผมเห็นข่าวที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีที่แบบแม่งจับแพ้ไปไอ้เหี้ยไปติดคุกอยู่40 ปีสัตว์สุดท้ายรู้วิธีว่าตัวเองเป็นแพ้ออกมารัฐบาลจ่ายเงินชดเชยแบบ300 ล้านอย่างเงี้ยออกมาเฮียหน้าเลยเฮียใช้ชีวิต40 ปีอยู่ในคุกไอสัตว์ตัวเองก็ไม่ได้ผิด แต่อย่างน้อยมันก็ยังออกมาได้แล้วเขาก็มีชีวิตที่ดีนะเขามีชีวิตที่ ถ้าแบบนั้นมันก็เป็นอะไรที่มันสมเหตุสมผล ถ้าผมว่าตรงนี้เป็นจุดบอดของเมืองไทยที่แม่งยังไม่ได้แก้ไขวะหรือผมมองไม่ครอบคลุมอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่านี่คือความรู้สึกผมเลยนะ มีคนบอกว่าสุดท้ายแม่งก็โดนฆ่าปิดปากในคุกอยู่ดี ก็แล้วแต่ ก็ เค ถ้าอ ส ย่างนั้นน่ะ แล้วแต่เคสพูดอย่างนี้ มันก็แล้วแต่เคสไงก็อันนี้กรณีของคุณแอมไซยาไนด์นะฮะจำคุกตลอดชีวิตเชี่ยโอเค ก่อนที่เราจะไปข่าวต่างประเทศอันน่าสนใจ ผมต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมาไลฟ์วันอังคารเนี่ยเพราะอะไรพี่บง ไลฟ์วันอังคารเพราะว่าไข่กูมิ่งเนี่ยเขามาสปอนเซอร์เรานะครับ โอ้โห my gosh วันนี้เนี่ย วันที่5 เดือน 5มีโปรโมชั่นนะครับผมที่เลมไข่นะครับผมลดเหลือ 1,490 บาท แล้วก็ไข่คลีนเซอร์นะครับน้ำยาเรียกว่าทำความสะอาดบริเวณกระโปรงและกระจูของท่านนะครับ ให้มีความสะอาดมีความสดชื่น แล้วก็มีกลิ่นที่หอมติดทนนานนะครับลดเหลือ211 บาท แล้วก็ถ้าซื้อแพ็คคู่เนี่ยลดเหลือ 1,666 บาทนะ โอ้โหพี่บงมันสมองจำดีจังวะ ใครสนใจกดเข้าไปที่ลิงก์ในพินคอมเมนต์ได้นะครับ คือต้องกดลิงก์นะ มันจะได้ลิงก์ไปที่ร้านออริจินอลนะ เพราะว่าบางทีอาจจะเสิร์ชใน Google อาจจะไปเจอร้านก๊อปปี้นะครับผม อย่าลืมว่าตอนนี้มีเวอร์ชันสีแดงด้วยนะ ผลิตมาแบบพิเศษ 1,000 ชิ้นนะครับ ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้แบรนด์ไข่กูมิ่งนี่ฮอตฮิตมากนะ ยังไม่หมดใครอยากได้ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะผมเผื่อใครไม่ชอบสีดำแล้วก็มีเงินเยอะนะครับสีแดงสวยไหมพี่บงแรงฤทธิ์ไหมเหมือนเป็นไงโอ้สีแดงก็ค่อนข้างสวยนะเป็นสีที่หลายๆคนก็ชอบแล้วตอนนี้พี่บง
เป็นสีชมพูนี่อาจจะเข้าธีมมากกว่านี้ จริงเหรอ เป็นสีชมพูจะเป็นธีมแบบว่าใช้ได้กับทั้งท่านชายและท่านหญิง ด้านหน้าก็เป็นที่โกนหมอย แล้วหันตูดมามันก็มีแรงสั่นที่ค่อนข้างรุนแรงก็จะเป็นไข่สั่นสีชมพูน่ารักสำหรับท่านหญิงด้วย แต่ว่ามันมีรูปลั๊กเสียบไม่บวงอาจจะบาดจิ๋มได้นะ ไม่แนะนำนะไอ้เฮียใช้ผิดประเภทพี่บวง มันก็อาจจะแบบว่าหา ไม่อยู่ มุมนิดนึง ในบรีฟเขาไม่ได้เขียนมานะให้ไปแย่จิ๋มเนี่ย เอาก็รีวิวแบบเรียวๆไง ไม่ได้ตรงบีฟ ผมว่าที่ทำได้ รีวิ คื ว อ ที่จริงใจ ที่จริงใจคือผมแนะนำว่าคุณเปิดสั่นเนี่ยมันสั่นแรง คุณแค่เอาไปแตะตรงเม็ดก็พอคุณไม่ต้องเอายัดเข้าไปหรอกพี่บวงอันตรายตรงเนี้ย ผมก็ไม่ได้บอกให้ยัด ไม่ได้ยัดนะ ก็ไข่สั่นมันเอาไว้ใช้แปะตรงไอ้นี่อยู่แล้วไม่เหรออ๋อบางทีมันยัดได้ด้วยโอ้แต่อย่าไปยัดนะครับเดี๋ยวบาดจิ๋ม เครื่องไข่กูมิ่งนะฮะโกนหมอยของคุณเพื่อคนที่คุณรักได้ยิ้มหวานก่อนนอนนะฮะไม่ต้องแหวกกองหมอยที่ฟูฟ่องและเหม็นอับเหมือนของพี่บวงนะฮะได้โปรดโกนหมอย ผมไม่เหม็นอาบผมก็ทำความสะอาดทุกวัน ทุกวันนี้พี่บวงยังพี่บวงใช้หมดไปแล้วยังไอขวดสีฟ้าพี่บวงชอบสีฟ้าใช่ไหม ใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่งได้มาหลายขวด เชี่ยจูหอมจัดเลยนะพี่บวง แต่ว่าไม่มีใครมาดม เฮ้ยพี่บวงพูดจริงปะเนี่ย ก็ทำความสะอาดมันก็ต้องไม่เกี่ยวหรอกว่าจะรอใครมาดมเราก็แค่ทำความสะอาด พี่บวงเป็นคนมีชื่อเสียงตอนนี้ก็ออกกำลังกายนมก็กระดิกได้แล้ว มันจะไม่มีใครมาดมได้ยังไง ถ้ามีชื่อเสียงเราก็ต้องรักษาชื่อเสียงเราให้มันเป็นชื่อเสียงที่มันดีไง เอาปี้ไม่ได้เหรอ ใช่ ชื่อ แบบเปลี่ยนชื่อเสียงเป็นชื่อเสีย มีชื่อเสียงปี้ไม่ได้เหรอ มันหูปี้มั่วมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ต้องม่วงไงก็แบบหาคนปี้อะพี่บวงมันมีคนอยากเอาพี่บวงอยู่แล้วผมบอกเลย รู้ได้ไงผมว่ามันไม่ได้มีเยอะหรอ เฮ้ย ก คนเขาชมพี่บวงน่ารัก จิ้มลิ้มเยอะแยะ พวกอยากเอามันหวังจ้องจะมาตอกผมพวกนั้นน่ะจะมาเอาตูดเงี้ย โอ้โหเป็นลิสีดวงขึ้นมาทำไง ขอบคุณไข่กูมิกนะฮะ อย่าลืมกดลิงก์มีทุกที่เลย description ช่องพิมพ์คอมเมนต์และในในไลฟ์ก็ไปกดดูนะครับผมมากครับ ครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปข่าวต่อไปพี่บวงพักฉี่สักแป๊บนึงนะโอ้ ได้ครับพักเข้าน้ำ พักฉี่น้องโอ้ยสวัสดีครับทุกท่านสำหรับใครที่เพิ่งมานะ เราอัปเดตข่าวในเมืองไทยไปแล้วต่อไปเราจะคุยเรื่องของข่าวต่างประเทศสักเล็กน้อย กลับมาตาเยอะอะไรฮะ อยู่ไต้หวันไม่ได้สูบไม่มีมั่วซั่วนะ ที่พี่บิ๊กพูดดังแล้วปี้ใครก็ได้มันเหมือนคำพูดของโอตาตัวปลอมเลย เชี่ยจริงเหรอ ผมไม่ได้พูดว่าปี้ใครก็ได้ ผมแค่บอกว่าพี่บวงเป็นคนมีชื่อเสียงน่าจะบอกว่าไม่มีใครอยากปี้เลยอ่ะมันก็ถ่อมตัวเกินไปพี่บวง โอ้น่าจะแบบนั้นแหละครับ ขออภัยนะ พี่บวงอาจจะ144p นะ ผมก็ควบคุมอินเทอร์เน็ตผมไม่ได้ มันก็ดีวันบ้างไม่ดีบ้างอะ แปลกๆ มาดูข่าวต่างประเทศที่ฮอตฮิตแบบว่าร้อนแรงดีกว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ดูในอาทิตย์นี้ เป็นข่าว ครับ ที่ไม่ใช่แค่ผู้คนพูดคุยกันนะ แต่ว่าไวท์เฮาส์ต้องออกมาแถลงเองเลย กับข่าวปริศนาลึกลับ นักวิทยาศาสตร์12 คนบวกหายตัวไป อันนี้ผมเห็นเหมือนกัน เห็นมา นี่ สักพักแล้ว อ่า
ก็สำหรับใครไม่ทราบนะ มันมีเหตุการณ์แปลกๆที่เริ่มตั้งแต่ปี 2022 มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเนี่ย คนนี้เลยคนแรกเอมี่คนนี้ แล้วอีกเคสอื่นๆเนี่ยมีทั้งที่เสียชีวิตแปลกๆแล้วก็หายตัวก็คือหายสาบสูญไปเชี่ยทีนี้เมืองนอกเนี่ยมันก็เริ่มคุยไฮป์เนี้ยตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่ามันยังไม่เป็นประเด็นดังมันมาเป็นประเด็นดังเพราะว่าทรัมป์ออกมาพูดเองว่าเขารับรู้เรื่องนี้แล้วมันดูน่าสงสัยมากแล้วก็อยากจะให้ทาง FBI เนี่ยเข้าไปสืบค้นแต่ทีนี้พอเรื่องมันผ่านมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยผมก็ไปติดตามดูหลายๆข่าวหลายๆช่องทางโดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตผมไม่รู้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีบทสรุปออกมาจากทาง FBI แต่คนมันก็คาดการณ์ไปต่างๆนานาแล้วโดยที่เทรนด์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปในทาง conspiracy คือไอ้เชี่ยนี่มันเหมือนในหนังเลยมีนักวิทยาศาสตร์12คนเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในโครงการลับโครงการนิวเคลียร์นาซาอะไรเงี้ยแล้วไปรู้ความลับอะไรสักอย่างนึงจะเอามาลีกหรือเปล่าก็เลยโดนรัฐบาลสหรัฐเก็บอันนี้คือ1หลอนละมันก็มีคนคิดทฤษฎีนี้ได้อีกอันหนึ่งก็คือเฮ้ยอาจจะเป็นท่านสีหรือเปล่าท่านสีแบบว่าส่งสปายจีนเจ๊กมาเก็บจะได้แบบว่าตัดคู่แข่งอีกอันนึงบอกว่าเฮ้ยมีปัญหากับอิหร่านอยู่พวกอิหร่านหรือเปล่าเนี่ยมานั่งเก็บอะไรพวกเนี้ยมันก็คุยกันไปเรื่อยพี่บัวแต่ที่ผมเรียกว่าน่าสนใจที่สุดคือครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่มันน่าจะดูมีน้ำหนักที่สุดผมไม่รู้ข้อเท็จจริงนะเรื่องนี้มันยังไม่ออกนะแต่ด้วยวิจารณญาณของผมที่ตามข่าวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆเพราะว่าบางกรณีมันแปลกมากๆอย่างเช่นกรณีผู้หญิงคนนี้เมเลซ่าคนนี้คือหายสาบสูญแล้วหายสาบสูญแบบว่าหน้าที่การงานดีมึงเป็นคนแบบว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับสูงแล้วอยู่ดีรถมันก็จอดทิ้งไว้อย่างนั้นของกระเป๋าตังค์มึงอยู่ครบเลยแล้วตัวหายไปแล้วมือถือมึงถูกเซต default ทั้ง2เครื่องทิ้งไว้ในรถไอ้เคสแบบเนี้ยมันแปลกแต่เท่าที่ผมฟังญาติผู้เสียหายคือผมไม่คิดว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเดียวกันคือมันมีหลายๆเคสที่ผมที่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนระดับสูงเขาเป็นแค่ระดับผู้ช่วยแค่ทำงานอยู่ข้างในนั้นแล้วบางกรณีที่เสียชีวิตเนี่ยมันก็เป็นการเสียชีวิตที่ชัดเจนแบบมีโรคป่วยประจำตัวหรือว่ามีโดนแบบว่ามีปัญหากับบุคคลส่วนตัวจับตัวคนได้แล้วอะไรเงี้ยผมไม่คิดว่าทั้ง12กรณีมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่ผมคิดว่ามันมีบางกรณีที่มันดูแปลกอันนี้คือเท่าที่ผมคิดเอาเองนะจากวิจารณญาณในการตามข่าวเมืองนอกผมก็ดูเยอะอยู่พอสมควรพี่วงมีมุมอื่นไหมเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่มันยังไม่มีคำตอบมันก็แบบสนุกคุยสนุกผมว่าพอมันยังไม่มีคำตอบมันก็ไม่รู้เราจะคุยเรื่องอะไรแบบมันยังไงคือ tinfoil theory หรือว่า conspiracy theory มันก็อย่างที่พี่บิ๊กบอกมันดูอย่างน้อยๆ12เคสนี้มันไม่ได้เชื่อมโยงกันทุกเคสใช่มันอาจจะมีเคสที่มันแปลกแต่มันมีแค่นิดเดียวมันก็แค่มันแปลกเฉยๆมันพูดอะไรไปมากกว่านี้ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่ถึงขั้นไอ้เชียดไวท์เฮาส์ต้องแถลงเพื่อแบบออกหนังสือให้ FBI ตามเรื่องนี้มันก็คือเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเพราะว่าในเมืองนอกเนี่ยมันก็รู้ว่าอเมริกาแม่งก็ไม่ค่อยเชื่อรัฐบาลตัวเองอยู่แล้วมันถึงมีไอ้เหี้ยกลุ่มคนที่ไม่คิดว่ามนุษย์เคยไปดวงจันทร์โลกแบนอะไรพวกนี้โอ้โหกลุ่มพวกนี้คือออกมาก็คือตีใหญ่เลยมันต้องเป็นบางคนบอกไปอีกเรื่องนึงคือบอกเอเลี่ยนโดนเอเลี่ยนดูดไปอันนี้ก็คือจะหนักไปนิดนึงพี่หวงก็จะนะก็มันดูหลอนไปนิดนึงก็ประมาณนี้นะเรื่องนี้ไม่มีอะไรเติมมากนะสำหรับผมแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมถูกนะผมไปฟังเข้ามาอันนี้ข่าวหนึ่งจบไปอีกข่าวหนึ่งพี่บวงเป็นข่าวใหญ่มาหลายอาทิตย์แล้วพี่บวงน่าจะเห็นข่าวอะไรเดวิดพอจะทราบไหมพี่บวงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้พอจะรู้อยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องช็อกโลกอยู่เหมือนกันนะพี่บวงเป็นยังไงถ้าที่พี่บวงแล้วนี่คือเขาโดนตัดสินยังว่าจะลงโทษยังไงตอนนี้ยังไม่โดนตัดสินนะเดวิดแต่ว่าโดนคุมขังอยู่พี่วงรอการพิพากษาแต่เรียกว่าในฝั่งของทนายอัยการข้อมูลแบบว่า
มึงไม่มีทางมันเละแล้วพี่วงไอ้ที่นี่มันเละไปแล้ว อืม ถ้าผมสรุปแบบสั้นๆนะเผื่อคนทางบ้าน นักร้องหนุ่มหน้ามนคนเดวิดไม่ใช่คนอีสาน คุณเดวิดเนี่ยอายุยังน้อยมากนะอายุแบบ18-19ตอนที่ทำเกิดเรื่องเนี่ยผมเอาภาพมาจากPoetry of Bitch นะขออนุญาตเดวิดพบเซเลสครั้งแรกตอนอายุ11 ขวบและมีความสัมพันธ์ทางเพศกับเธอครั้งแรกตอนเซเลสอายุ13และเขาอายุ18ตามข้อมูลของตำรวจผมเห็นข่าวเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วละก็คือตอนที่ตำรวจไปเจอรถเทสลาของเดวิดที่จอดทิ้งไว้แล้วกลิ่นเหม็นเน่าพอเปิดกระโปรงเก็บของขึ้นมาเนี่ยก็พบว่ามีศพถูกหั่นอยู่ข้างในแล้วก็เดวิดก็หายตัวไปพอเรื่องมันบานปลายออกมาก็คือว่าพ่อหนุ่มมากความสามารถคนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นเด็กเล่นเกมแล้ววันหนึ่งเนี่ยอยากจะไลฟ์แต่ว่าพอไลฟ์เกมเนี่ยก็ติดลิขสิทธิ์เพลงแม่ก็เลยบอกว่าทำไมไม่แต่งเพลงเองเลยล่ะไอ้นี่ก็เลยแต่งเพลงเองแต่เป็นเพลงแบบเพลงเศร้าอะไรอย่างงี้แล้วกลายเป็นว่าเพลงระเบิดมีค่ายมาทาบทามซื้อตัวแล้วก็โยนเงินก้อนใหญ่เรียกว่าดึงเข้ามาในชั้นแนวหน้าเลยแล้วด้วยความที่ยังเด็กอยู่แล้วก็ได้รับชื่อเสียงมาแบบรวดเร็วเกินไปมีคนกรี๊ดมากมายสาวๆก็อยากจะเข้าไปเซลด้วยก็คุณแบบดังอ่ะมึงเท่อ่ะฮิปฮอปอะไรเงี้ยหรือว่าร้องเพลงเก่งไอ้เดวิดนี่ก็มาพบรักกับแฟนคลับคนหนึ่งที่ตอนนั้นอายุแค่11 ขวบเองแล้วก็ตกหลุมรักกันเรียกว่าพอดรักกันอย่างรุนแรงจนวันหนึ่งเมื่อชื่อเสียงมันโด่งดังมากผู้หญิงก็มีการหึงหวงว่าเดวิดก็ไปหลับนอนกับผู้หญิงคนอื่นอะไรประมาณนี้ก็เลยมีการเขาเรียกว่าอะไรแบล็กเมลอ่ะบอกว่าถ้าคุณไม่ยกระดับความสัมพันธ์ของเรานะฉันจะเอาเรื่องที่คุณมีอะไรกับฉันเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องผิดกฎหมายเพราะว่าฉันยังเป็นผู้เยาว์อยู่ฉันจะไปตีแผ่โอ้โหทีนี้เดวิดก็เต้นเลยสัตว์มึงโดนขู่แบบนี้ให้เป็นใครก็กลัวให้มึงบอกไอ้เชี่ยก็เลยตัดสินใจล่อลวงแฟนสาวตัวเองคนนี้มาแล้วก็ทำการก็คือตำรวจอธิบายนี่คือเป็นแผนเลยพี่บวงล่อลวงมายังไงมีอ่างพลาสติกยางเอามีดแทงตรงไหนกี่ทีคือแบบละเอียดจัดๆเลยแล้วก็เข้าไปลื้อพื้นที่พักอาศัยเขาแล้วยังพบภาพอนาจารเด็กต่ำกว่า18เนี่ยที่อาจจะได้มาจากแฟนคลับเลยไงไม่รู้อะ40 เทราไบต์พี่วงโอ้ยจีซัส40 เทราไบต์นี่มันใหญ่ขนาดไหนพี่วงพอจะพูดได้ไหมมันเยอะไหมโหคือคอมผมเนี่ยมันถ้าผมจำไม่ผิดนี่3 หรือ 4 เทราไบต์อ่ะนี่คือคอม100,000ที่เพิ่งอัพมาล่าสุดแล้วผมลงเกมแบบว่าเกมแม่ง500 กิก300 กิกลงไปตั้งเยอะเกมแม่งแบบใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะตอนนี้ผมยังเหลืออีก2 เทราไบต์กว่าคือ40 เทราไบต์คือมึงแบบไอ้เชี่ยคือเรียกว่าผมเคยเก็บหนังโป๊ใน external hard disk ตอนมหาลัยอ่ะสีแดงไอ้นั้นมัน100 กิกเองมั้งหรือกี่ร้อยกิกผมก็จำไม่ได้แม่งไม่ถึงเทราไบต์อ่ะไอ้ที่ผมดูแบบว่าปีหนึ่งก็ยังดูไม่ครบอ่ะเชื่อ40 เทราไบต์มึงเก็บยังไงวะก็เรียกว่าแล้วมันเป็นรูปด้วยนะเป็นทั้งรูปและวิดีโอคือมีวิดีโอใช่มีทั้งรูปและวิดีโอไอ้เชี่ยมึงเก็บแบบว่าไม่รู้แฮะมันคือผมไปอ่านพวกคอมเมนต์น่ะก่อนที่ข้อมูล40 เทราไบต์นี่จะออกมาเนี่ยสังคมมันยังแบบว่ายังชั่งน้ำหนักนะคือไม่ได้บอกว่าเดวิดมีคนเข้าข้างเดวิดแล้วเดวิดถูกนะไม่ได้บอกแบบนั้นแต่บอกว่ามันมีการเวทน้ำหนักเรื่องของการโดนแบล็กเมลว่ามันพอเข้าใจได้ว่าเด็กมันจะตัดสินใจแบบนี้แล้วก็เลยบางคนก็จะแบบเฮ้ยน้องผู้หญิงก็ทำไม่ถูกหรือเปล่าที่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไอ้ยี่ข้อมูล40 เทราไบต์อ่ะแม่งออกมาเนี่ยมันจบเลยพี่บวงก็คือไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นโรคจิตเป็นคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วใช้ power ของตัวเองในการหาประโยชน์จากผู้คนจำนวนมากแฟนคลับมาแบบนี้แล้วตัวเองก็ยังไปลอยหน้าลอยตาเข้าแบบว่าให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์ระหว่างหลังจากที่ฆ่าไปแล้วนะเขาบอกว่าฆ่าไปไม่กี่วันมันยังไปเต้นแรงเต้นกายังทำตัวปกติอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเผยให้เห็นความเยือกเย็นและความซาตานของไอ้เหี้ยนี่อยู่พอสมควรพี่บวงมันภาพมันเปลี่ยนพอข้อมูลของอัยการออก
อืมอันนี้คือผมสรุปพี่บงพูดถึงกรณีนี้น้องเซเลสหรือว่าน้องเดวิดน้องเซเลสไม่ควรทำแบบนั้นไหมผิดไหมแย่ไหมหรือยังไงผมว่าไม่นะ ไม่มีปัญหาเลยนะคือเขาเป็นผู้เยาว์ไง ต่อให้เขาทำ เซ ผิ เล ด สคือผู้หญิงใช่ไหมล่ะ ใช่ใช่ แยกกันก่อนเดวิดคือผู้ชายเซเลสคือผู้หญิง อืมผมมองว่าเขาเป็นผู้เยาว์แล้วก็ แบบว่าจริง ๆ มันคือเขาโดนล่วงละเมิดนึกออกใช่ไหม ใช่ ด้วยความที่เป็นผู้เยาว์อ่ะต่อให้คบกันมีเพศสัมพันธ์มันก็คือกฎหมายมันก็มองว่ามันผิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว สิ่งที่ผู้ชายทำอ่ะ อืม อืม เพราะฉะนั้น ผมว่ามันก็ถือว่าไม่ผิดอะไร เป็ นะ นปานจะกลืนกิน เพราะนั้นเรื่องนี้มันก็คือเดวิดมันก็คือซาตานคนหนึ่งอะที่เป็นคนที่สังคมแบบเชี่ยยกย่องเชิดชูสนับสนุนแล้วก็มารู้ทีหลังว่าเฮียแม่งเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็น่าถือว่าเศร้าไหมว่าหนักอยู่นะกรณีนี้ ซึ่งยังไม่ได้ขึ้นศาลนะยังไม่ได้เข้าศาลนะแต่ว่าผมบอกเลยว่าเละเคเนี้ยเละไอ้เฮียไม่ต้องคาดหวังเลยดิดดี้ยังมีโอกาสดิดดี้เป็นคนดูเป็นคนดีเลยเฮียพูดถึงกรณีนี้กูบอกดิดดี้กระจอกเลยใช่ไหม อย่างมากดีๆมันก็แค่แบบว่าบีบเบบี้ออยล์ใส่มึงอ่ะ บีบไปออยแบบปี้หมูอ่ะแล้วก็อาจจะเซ็กทราฟฟิกนิดหน่อย กระทืบมึงนิดนึง ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่หมดอ่ะแล้วก็มีการใช้ยาเล็กน้อยแต่โอ้โหคนละความหนัก หมุนเหรอ ขออภัยนะเน็ต มายัง หายหมุนยังอุ้ยเอารูปเซเลสลงก่ น่า อน จะยังหมุนอยู่นะ น่าจะยังหมุนอยู่แล้วรอมายัง กรณีของเซเลสอาคาวต่างประเทศต่อไปนะพี่บวงเดวิดไปแล้ว นักวิทยาศาสตร์ไปแล้วอีกอันหนึ่งผมไม่รู้พี่บวงเห็นไหมมีคนแชร์เข้ามาในกลุ่มบิ๊กบวงเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเขาเขียนโพสต์ที่เขาเดินทางไปเกาหลีอ่ะชื่อคุณชัยวัฒน์คูกิชันทาศักกุลเดชผมถ้าอ่านผิดขออนุญาตนะแต่ว่าบทความเขาน่าสนใจมากเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ก็เดินทางไปทำงานที่เกาหลีแล้วมาเขียนบทความของดิสโทเปียเกาหลีในเมืองหลวงสรุปสั้นๆนะสถานการณ์เมืองหลวงประเทศเจริญอย่างเกาหลีญี่ปุ่นหรือประเทศจีนตอนนี้เนี่ยสถานการณ์การเอาตัวรอดการมีชีวิตการหางานตอนนี้มันหนักขึ้นเรื่อยๆนะพี่บวงผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรียกว่าเป็นปัญหาของความเหลื่อมล้ำหรือมันเป็นสถานการณ์ของการแข่งขันก็ไม่รู้อะแต่สิ่งที่เขาเขียนในบทความก็คือว่าเขาเดินทางไปโซล3 วันเนี่ยพักโรงแรมมาพี่บวงเข้าไปเนี่ยอยู่3 วันไม่เจอมนุษย์เลยเพราะว่าระบบทุกอย่างในโรงแรมในโซลเนี่ยมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วไม่เจอคนเลยเขาเจอคนอยู่คนเดียวและครั้งเดียวซึ่งเป็นไม่มีรีเซพชันนิสต์ไม่มีรีเซพชันมึงสามารถจองโรงแรมซึ่งมันก็เป็นปกติมาที่ญี่ปุ่นกับไต้หวันนี่ก็มีเยอะพี่บวงคือมึงจองโรงแรมมามึงไม่เจอใครเลยมึงเดินไปมึงหยิบกุญแจเองมึงไขเข้าไปในห้องแล้วมึงออกเองมันเป็นอย่างนี้หมดแล้วเขาเจอแค่แรงงานทำความสะอาดอะแล้วเป็นแรงงานพม่าด้วยพี่บวงไม่ใช่คนเกาหลีเนี่ยซึ่งพอนี่มาดูทางเกาหลีเนี่ยเกาหลีเป็นหนึ่งในประเทศที่อัตราการเกิดต่ำมากๆเรียกว่าติดท็อปเหมือนไต้หวันอะแล้วก็อัตราการว่างงานปี 2026 เนี่ยทำนิวไฮที่ผ่านมาคือตกงานกันเป็นหลักล้านหลายล้านคน ซึ่งมันก็เป็นภาพที่เขาสะท้อนออกมาว่าไอสังคมโลกไฮเทคในเมืองหลวงที่เราสร้างกันมาเนี่ยเราสร้างมาให้ใครอยู่วะคนจำนวนมากอะแม่งอยู่ในสลัมข้างนอกถึงขนาดที่ว่ามันมีแอปหนึ่งอะพี่บุ๋มที่ชื่อว่า Sharing Grocery พี่บุ๋มเคยได้ยินไหมไม่เคยแอปที่เกาหลีใช้กันเยอะคือคนรุ่นใหม่สมัยเนี้ยเรียนจบมาแม่งต้องแชร์กันไปซื้อมาม่าคือมึงซื้อมาม่าสมมติมึงซื้อมาม่าห่อละ8 บาทแต่ว่าถ้ามึงเข้าแอปเนี่ยมึงสามารถไปซื้อเหมาแพ็คได้แล้วหารกันไปซื้อแบบแพ็ค12 ชิ้นเพื่อที่ได้มึงจะได้ประหยัดเพิ่มไปอีกประมาณ3 บาทแล้วแอปเนี่ยแม่งใช้กันเยอะมากแพร่หลายมากในเกาหลีคือคนแม่งจนขนาดไหนไอ้เหี้ยคนที่มันทำงานเรียนอยู่ในเมืองหลวงอ่ะมันเป็นภาพที่เศร้าไงว่าไอ้เชี่ยตึกไม่มีคนเลยคนเกาหลีก็ไม่ได้ทำงานแต่ว่าข้างนอกอะคนแม่งว่างงานกันเต็มแล้วก็อยู่ในสลัมไอ้เหี้ยคือแล้วพอเขาพูดว่ามันเป็นภาพแบบเหมือนภาพโลกดิสโทเปียที่เราเคยเห็นเนี่ยมันก็เลยแบบ
ไอ้เชื่อภาพนี้มันก็โหดอยู่นะพี่บุ๋มคิดว่าภาพนี้มันจะมาเมืองไทยช้าหรือเร็วมันจะเกิดขึ้นกับเราไหมในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพเรามันจะเศร้าขนาดนั้นไหมผมว่าไม่ เพราะคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะเล่าให้เห็นภาพในมุมของเขาแต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับความเป็นจริง เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะไอ้คำถามค่อนข้างน่าสนใจนะ ถามว่าแล้วโรงแรมสร้างมาให้ใครอยู่ ผมรู้สึกว่ามันคือนักท่องเที่ยวเว้ยสิ่งที่มันยังทำให้ภาพนั้นน่ะมันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าแต่ละประเทศมันมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไง อืมธุรกิจมันก็ยังรันไปต่อได้ คนมันก็จะมีความเหลื่อมล้ำต่างไปเรื่อยๆมากขึ้นไปเรื่อยๆอืมอืมคิดว่านะผมเดา ก็เป็นภาพสะท้อนอันหนึ่งที่ก็ดูเศร้าเหมือนกันนะเพราะเหมือนกันในหนังอะพี่ผมเคยดูภาพยนตร์เรื่องนึงนะที่มันดังๆได้รางวัลอะเกาหลี ความเหลื่อมล้Parasite ำพาราไซประมาณนั้นอ่ะ อืม เชี่ยก็สะท้อนความเศร้าของทุนนิยมเหรอ คือเอาจริงๆถ้าจะพูดว่าแม่งจะมาถึงประเทศไทยไหมผมว่าจริงๆภาพนั้นน่ะแม่งมาก็อยู่ในประเทศไทยนั่นแหละ ก็อย่างที่พี่บิ๊กบอกอะคอนโดพี่บิ๊กแม่งมีแต่เจ๊กแล้ววะ เมื่อประมาณช่วงก่อนโควิดใช่ แต่ตอนเนี้ยมันหายหมดเลยเชี่ยไม่รู้หายไปไหน อ๋อ หายหมดเลยนะ ตอนนั้นกูจำได้ว่าข้างล่างอ่ะ ร้านหาคนไทยอ่ะคือแบบว่าโดนกว้านซื้อไปแม่งเปลี่ยนป้ายจีนหมดเลย แล้วอยู่ดีๆพอหมดโควิดปุ๊บอ่ะแม่งก็หายเอาไปหมดเลยตอนที่ปกติแล้วคอนโดกูอ่ะมันก็แบบมาเป็นวูบๆอ่ะจีนเทาอ่ะก็ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ประเทศจีนอย่างเดียวนี่มันก็มีหลายชนชาตินะที่แบบว่าเข้ามาครอบงำเศรษฐกิจบางส่วนของประเทศไทย ใช่ อย่างแบบตามภาคใต้ตามเกาะเนี่ยก็มีปัญหาที่มีคนออกมาบอกว่าแบบเฮ้ยมันมีแบบชาวต่างชาติชาตินู้นชาตินี้มาจะมาแบบคุมพื้นที่อะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าเชียงใหม่คือผมไม่ใช่คนพื้นที่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าแม่งจริงแค่ไหนหรือว่าแม่งเยอะแค่ไหน แต่มันก็ได้ยินข่าวนี้มาเรื่อยอืมมันมีข่าวหนึ่งที่เขาบอกว่าไปพบที่อะไรนะสมุยว่าเป็นโรงเรียนที่เปิดโดยคนอิหร่าน แต่ว่ามีนักเรียนยิวอยู่แบบ100 คนอะไรอย่างเงี้ยงงๆแล้วๆก็ดูไม่พูดภาษาไทยก็ดูน่ารักดีนะดูอยู่ด้วยกันได้ อืม น่ากังวลไหมพี่บ่งกลัวไหมกลัวยิวยึดประเทศไหม โอ้ไม่น่ากังวลเท่าไหร่หรอก เพราะอะไร มันผมว่ายังไงมันก็ไม่น่าจะยึดได้ทั้งประเทศนะ ไม่น่ากังวลนะ เออ ดีซะด้วยซ้ำมาช่วยเราแบบว่าซื้อข้าวซื้อของซื้อน้ำซื้ออาหารปลาแต่ไม่ใช่แค่เกาหลีนะพี่บวงในช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศจีนก็มีข่าวลีกออกมาเยอะอยู่พอสมควรว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะได้ยินข่าวเศร้าๆข่าวคนอาการหนักๆเนี่ยอเมริกานี่จะแบบเรียกว่าเบอร์1ท็อป 1ว่าสังคมไม่ค่อยน่าอยู่พี่บวงไอ้เหี้ยข่าวปล้นข่าวแทงกันข่าวคนอะไรเงี้ยแต่2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนออกมาเขียนบทความเยอะว่าสถานการณ์ในประเทศจีนเนี่ยก็ไม่แพ้อเมริกาเลยนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันปิดเยอะซึ่ง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคนออกมาให้ข้อมูลว่าตอนนี้มันจะปิดไม่อยู่แล้วมันเริ่มลีกออกมาเรื่อยๆแล้วเพราะว่าคนจีนจำนวนมากก็เหมือนใช้ VPN น่ะก็เขาก็ดู YouTube อะไรปกติเหมันเราอ่ะแล้วคนจำนวนมากที่เป็นเยาวชนเรียนก็ตกงานหางานไม่ได้การแข่งขันสูงเรียนจบปริญญาโทสุดท้ายต้องไปเป็นเซลล์อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นสถานการณ์ที่หนักอยู่แล้วก็มีโจ๊กเกอร์อยู่จำนวนมากที่เรียกว่าหลอนเรียกว่าคลั่งอยู่ตามท้องถนนที่เกิดขึ้นอาทิตย์นี้ผมไม่รู้พี่โบเห็นหรือเปล่าเป็นข่าวโจ๊กเกอร์แบบว่าคนสติหลุดแล้วแม่งเข้าไปยืนอยู่ในรถไฟฟ้าแบบแน่นๆเลยนะแล้วอยู่ดีแม่งก็หยิบสเปรย์พริกไทยมาแล้วแม่งฉีดอัดคนรอบๆเลยสัตว์ฉีดแบบว่าหมดกระป๋องไงเหี้ยไม่ได้ฉีดแบบแม่งฉีดแบบกดแบบยาวเลยแล้วสุดท้ายคนแม่งไม่ไหวคนแม่งก็เข้าไปซัดแม่งหงายก็คือแบบแม่งหลุดไปแล้วอะมันก็เป็นความอันตรายพี่บวงพอมึงอยู่ในสังคมซึ่งอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่ามันเป็นปัญหาของความเหลื่อมล้ำได้ไหมมันน่าคิดตรงนี้เพราะว่าอุ้ยพี่พิษ100 บาทไม่น่าเศร้าขนาดนั้นแต่ใดๆก็ตามคนไทยตกงานเยอะมากอยู่นะตอนนี้ไม่ว่าจะโดน lay off หรือ first jobber ที่หางานยากตลกร้ายคือรัฐบาลรับรู้ไหมว่าบริษัทเอกชนในกทมจ้างต่างชาติกันหมดแล้วทั้งเลเวลซีเนียร์และเมเนเจอร์ถ้าสังเกตตอนนี้มีปีนอยกับพม่าชั้น upper mid ขึ้นไปมาอยู่มาทำงานเยอะมากเขาเริ่มไม่จ้างคนไทยกันใช่เหรอจริงเหรอพี่พิษ
อืม อันนี้ไม่ทราบแฮะ พี่นี่ลูกครึ่ง แต่ ปี พี่ นอ พิ ย ษนี่ พี่ลูก น่า ครึ่ จะ ง มี พี่ผมรู้ใช่ไหมพี่ก็เป็นคนลูกครึ่งปีนอยนะ รู้ แม่ชื่อเอเวอร์ลิน รู้ แม่ก็ผมก็เมื่อก่อนก็จะล้อแม่พี่พิษค่อนข้างบ่อยนะเป็นคนฟิลิปปินส์แล้วไงคือแม่พี่พิษมาโดนพ่อคนไทยปี้ใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมพี่พิษ ผมจำไม่ได้แล้วว่า น่าจะถูกนะ น่าจะถูกนะ ใช่ไหมผมไม่เข้าใจผิดนะพี่พิษ พี่พิษบอกไอ้มาไอ้ซันกูดูอยู่ก็เราคุยกันเรื่องซีเรียส คุยรู้สิเลยโทษที พี่บวงมันน่ากังวลไหมปัญหาการว่างงานในเมืองไทยก็เยอะนะตอนเนี้ย ผมไม่กังวลนะ เอาไอ้พี่บวงมึงต้องไม่ใช่มองตัวมึงดิมึงมองในสเกลสังคมดิไม่เผื่อแบบน้องๆที่เขาแบบทำงานแล้วหางานไม่ได้เหรอ ก็ไม่กังวลนะ ทำไมอ่ะ ก็มึงขี้เกียจกันมึงก็เป็นแบบนี้แหละ เอ้า คุณคิดว่าถ้าเอาว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงก่อนนะคุณคิดว่าบริษัทแม่งจ้างชาวต่างชาติทำไม คำถามดีนะ เออ เดี๋ยวพี่บวงแป๊บนึงนะพี่บวงอย่าเพิ่งพูดต่อนะพี่บวงค้างไปโรบอทแล้วไอ้ยี่หูแม่งค้างยาวเลยวะเดี๋ยวนะผมรีเฟซมาแล้วพี่บวงพูดต่อคำถามคือพี่บวงตั้งถามว่าทำไมเขาต้องจ้างคนต่างชาติถ้าสมมติว่าคุณบอกว่ามันถูกกว่า แล้วไอ้เชี่ยคือคนบ่นกันว่าเงินแม่งไม่พอแดกแล้วค่าของชีพแม่งเยอะ แต่ว่าแม่งไปจ้างชาวต่างชาติที่ถูกกว่าได้ ชาวต่างชาติแม่งอยู่ยังไงวะแต่ว่าไอ้เคสที่พี่พิษบอกเมื่อกี้คือ ไม่ใช่แค่แรงงานนะพี่บวงแต่ว่าตำแหน่งสูงๆในบริษัทซีเนียอะไรอย่างงี้ก็โดนกันหมดนะในมุมพี่พิษว่าถ้าสมมุติว่าเป็นตำแหน่งซีเนียแสดงว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการจ้างถูกหรอปะเรื่องคุณภาพคนไม่ต้องหาคนคุณภาพนะหรืออาจจะเป็นเรื่องของบริษัทของต่างชาติมันลุกเข้ามาเยอะขึ้นแล้วเมืองไทยก็ขาดศักยภาพแล้วเขาก็จ้างคนของเขาเองอะไรประมาณนี้ไหมมีส่วนไหมใช่ก็ถ้าคำว่าขาดศักยภาพมันก็คือ ก็คนไทยมันไม่เก่งอ่ะก็รับกรรมไปอย่างเงี้ยตั้งแม่งมันก็ต้องอย่างนั้นบอกว่าก็ตอนนี้คือโลกมันแข่งขันกันแบบ globalization แล้วอ่ะก็ใช่นะแต่ว่าเราจะไม่ยอมรับเหรอแล้วเราก็จะแบบว่าเฮ้ยก็อยู่กันแบบนี้แต่ว่าอยากมีชีวิตที่ดีอ่ะมันก็ยังไงอ่ะแล้วถ้าผมเป็นน้องจบใหม่มาแล้วผมหางานไม่ได้แนะนำไงพี่บวงต้องสู้ต้องก็ถีบตัวเองผมก็จะไม่บอกว่าคุณต้องขยันน่ะแต่ผมแค่จะบอกว่า ก็คนอื่นแม่งขยันกว่าคุณน่ะ มันก็แล้วแต่แล้วชีวิตคุณน่ะ คุณตัดสินใจเอาเอง คุณจะอยู่แบบไม่ขยันก็ได้ ไม่มีใครว่า คุณโตแล้วอ่ะจบมาก็คือโตแล้วหมาเรียนตูดไม่ถึงแล้วแม่ผมชอบพูดแล้วแต่เราไม่ต้องวิจารณ์ไปถึงในกรณีของภาครัฐที่ควบคุมหรือว่าบริหารงานตรงนี้ให้มันแบบว่ามีเพียงพอหรือต่อเนื่องด้วย เราจะแบบว่าพุ่งไปที่ความขี้เกียจและความกระจอกของคนไทยอย่างเดียวเลยเหรอพูดตามตรงเนี่ยก็ด่าภาครัฐมาตลอดนะ ผมว่าเราก็ด่าภาครัฐมาตลอดด่าจนเหนื่อยแต่มันไม่ได้หมายความว่าภาครัฐแม่งจะผิดอย่างเดียว มึงไม่โทษภาคประชาชนเลยคือมึงนั่งอยู่ในห้องวันๆไม่ทำหาอะไรไม่เรียนรู้ อันนี้ความผิดรัฐบาลปะล่ะไม่ใช่ก็ต้องถามก่อนต้องผิดมึงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ารัฐบาลมันทำอะไรที่มันแปลกๆอ่ะมึงก็ด่า แต่ว่าเราจะมาหลับตาข้างนึงแล้วก็ไม่มองความจริงว่าคนไทยแม่งก็เป็นแบบประเทศที่รักความสบาย มันก็อาจจะไม่ได้ เราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงอ่ะมีคนบอกว่าบิ๊กไม่อยู่ไทยจะรู้อะไรแต่ผมอยู่ไงผมพอพูดได้นะผมก็พูดไม่ได้นะผมไม่อยู่ไทย แล้วก็อีกอันนึงที่ผมเห็นคุณพี่นากรุณาโบคมศรีออกมาทำคลิปก็คือสิงคโปร์ก็เริ่มหนักพี่บวงสิงคโปร์ตอนนี้การแข่งขันและการแย่งงานแม่งเดือดมากเพราะว่าเหมือนการศึกษาแม่งดีทุกอย่างแม่งดีหมดแล้วคนแม่งไฮป์กันแบบคนแม่งคิดเป็นโรบอทกันแล้วอะแล้วคนพอในภูมิภาคเราเนี่ยมันมีแค่สิงคโปร์เดียวที่มันจ่ายเงินเดือนสูงคนมีความสามารถทั้งหมดอีกไม่ใช่แค่ในสิงคโปร์แม่งก็โถมเข้าไปในสิงคโปร์อีกแล้วแม่งก็เครียดจัดเลย
ทั้งเครียดจากการแข่งขันด้วย แล้วก็เครียดจากสภาวะบ้านเมืองที่เป็นแบบเผด็จการด้วยอะไรเงี้ยแบบไม่ให้ศิลปะเบ่งบาน มีคนจำนวนมากยุคใหม่วัยรุ่น ออกมาตั้งต้นชีวิตใหม่ แล้วก็มีบทความมีสารคดีของคนที่ออกมา มีปริญญานะปริญญาปริญญาโท แต่ว่าออกมาทำงานแบบเหมือนงานอาสาปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ประเทศที่ไม่เจริญต่างๆ เพราะเขาบอกว่าข้างในมันไม่ไหวแล้วมันเครียดมากแล้วมันยากเกินไป แล้วที่พี่นาบอกมาอีกนึงน่าสนใจก็คือว่า อัตราการฆ่าตัวตายของสิงคโปร์ก็ทำนิวไฮเพิ่มขึ้น26หรือ29%จำไม่ได้ในปีที่ผ่านมา ก็คือผมเห็นไอ้หลายๆประเทศที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทั้งจีนญี่ปุ่นไทยเกาหลีสิงคโปร์เนี่ยผมก็มานั่งคิดว่าไอ้เชี่ยย้อนกลับไปสมัยอากงหรือว่าเก่ากว่านั้นอะปัญหาความเหลื่อมล้ำมันเยอะกว่านี้ใช่ไหมพี่บุ๋ง ผมว่า ถ้า ไม่ พี่บุ๋งเทียบจากอดีตมาถึงทุกวันนี้พี่บุ๋งคิดว่าความเหลื่อมล้ำมันเพิ่มขึ้นหรือมันสูงลงในภาพรวมของแบบเอ ผม เชีย ว่า เล ปั ย จ ก็ จุ ได้ บันความเหลื่อมล้ำมากขึ้น แต่เมื่อก่อน มาก เนี่ย ขึ้นกว่าเดิมเยอะ พี่บุ๋งนึกไปยุคสมัยที่แบบว่ามันยังมีแบบมีอาณาจักรมีแบบว่ามีราชวงศ์อะไรเงี้ยแล้วชาวบ้านก็ยังแบบว่าเฮียออกมาเก็บหมากอะไรเงี้ยไอ้ช่วงนั้นความเหลื่อมล้ำก็เยอะนะพี่บุ๋งที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่าคนมันก็ผลักเข้ามา ผม ในชนชั้นกลางมากขึ้นไหม หลังๆผมเริ่มไม่มองว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำแม่งคือความต่างกันของชนชั้น แต่ว่ามันคือไอเดียของการอยากเป็นเจ้าคนในคน แต่ว่าไม่ได้เป็น หมายความว่าไง หมายความว่าเมื่อก่อนนะพี่บิ๊กไอ้เชี่ยคนจนมันก็จนสัสๆจริงๆนะ อ่า คนรวยมันก็รวยสัสๆจริง อ่า ๆ แต่คนจนแม่งอยู่ได้ไง คนจนแม่งแฮปปี้ คนจนมันอาจจะไม่ได้แฮปปี้ใช้คำผิด แต่ว่ามันคือชีวิตที่เขาเข้าใจอะ เขาก็อยู่กันแบบนี้ มองไปรอบๆมันก็เป็นแบบนี้กันหมด มันไม่ได้ขวนขวาย มันเลยไม่มีการแข่งแย่งไง มึงจนมึงก็จน กูเป็นกษัตริย์อ่ะ กูลูกคนรวยอ่ะ อ่า กูเป็นพญาแบบเนี้ย อ่า มันก็แบบนั้น มันก็เลยไม่เป็นปัญหา ถามว่ามันเหลื่อมล้ำไหมผมมันก็เหลื่อมล้ำนะ แต่มันไม่เป็นปัญหา ทุกคนอยู่ของมัน แต่ปัจจุบันน่ะ ไอ้ชี้เด็กมันเกิดมาคือเรียนจบก็คือแบบกูต้องเด่น กูต้องดัง กูต้องรวย แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนมันจะรวยไง แม่งเลยกลายเป็นปัญหาว่าแบบไอสัตว์คือในยุคอะแม่งก็มีคนรวยได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แม่งไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ที่มันจะรวยได้ แล้วไอ้99%ที่เหลือมันก็เครียดอะเดะไอสัตว์ทำไมกูรวยไม่ได้วะแม่งมี1%ที่แม่งแบบแม่งรวยแล้วแม่งก็ไล่แบบใช้เงินไล่เย็ดผู้หญิงสวยๆชื่ออยากเย็ดผู้หญิงบ้างอะแล้วแม่งก็มีแบบว่าคนที่แม่งรวยชิบหายไว้วอดแม่งเปย์หญิงเดือนละล้านเลยแบบเนี้ย อืม ไล่เย็ดขึ้นเรือยอชต์นู่นนี่นั่นน่ะ แต่พวก รู้ กู เลย ไม่ ใคร ได้เย็ดอ่ะ เออ เพราะมันเครียดดิถูกปะ อ่า พูดตรงๆมันเครียด แต่เมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไง ปัญ อันนี้ หา คือในมุมของผู้ชาย เมื่อก่อนในมุมของผู้หญิงมันก็แบบผู้หญิงมึงเกิดในฐานันดรที่มันแบบว่าต่ำอ่ะ มึงเป็นไพ่มึงก็อยู่กับไพ่ใช่ไหม เออ เมื่อก่อนผู้หญิงก็ไม่เครียด มึงเป็นผู้หญิงสูงศักดิ์มึงก็แบบพ่อแม่มึงก็เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวส่งมึงไปแต่งกับคนนู้นคนนี้ มึงก็ไม่ได้เครียดเท่าผู้หญิงปัจจุบัน ผู้หญิงปัจจุบันก็คือแบบมึงอยากให้มีคนมาเปย์มึงเดือนละล้านอ่ะ แต่มึงก็ถามว่าผู้หญิงทุกคนไม่จะแบบว่ามีคนมาเปย์เดือนละล้านได้เหรอ มันก็ต้องแย่งคนมาเปย์มันก็ต้องแย่งคนมาเย็ดอ่ะ คือไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะในสังคมปัจจุบันอ่ะ ผมว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำอ่ะย้ำคำว่าปัญหานะมันเยอะกว่าเมื่อก่อน มาจากอะไร มาจากการศึกษาเหรอมันเป็นปัญหา มาจากการศึกษาและมาตรฐานที่มันเพิ่มขึ้น มาตรฐานมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไงเมื่อก่อนมาตรฐานชีวิตมันไม่ได้เยอะเนี่ยถูกปะถ้ามึงเฉลี่ยคือไอ้เชี่ยคนที่มันแบบว่าเป็นเจ้าคนในคนไม่มีน้อย ส่วนใหญ่มันก็เป็นคนงานมาตรฐานมันก็น้อย แต่ปัจจุบันอะมาตรฐานมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ว่าทุกคนแม่งรวยขึ้นอย่างเดียวนะทุกคนมันเห็นว่าชีวิตของคนรวยอะแม่งเป็นยังไงผ่านโซเชียลมีเดียถูกไหมมึงไม่มีเงิน แต่มึงเปิด YouTube ไอสัตว์มิสเตอร์บีทแม่งเดินแจกเงินแบบชิมงเอาเงินไปมึงเอาเงินไปมึงเอาเงินไปมึงเปิด YouTube อีกช่องแม่งไอเชี่ยแม่งผู้หญิงแบบว่ารูปร่างหน้าตาสะสวยตัวสูงอายุไม่ถึง20แม่งไปเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้ไม่รู้แม่งเอาเงินมาจากไหน แบบเนี้ยมึงก็รู้สึกว่าแบบไอสัตว์ทำไมแม่งรวยได้วะมาตรฐานในหัวมึงอ่ะมันเพิ่มไปแล้ว แต่ว่ามาตรฐานในชีวิตความเป็นจริงมึงอ่ะมันไม่ตรง มันก็เป็นปัญหาให้มึงเครียดให้มึงอิจฉาถูกปะ เชี่ยแล้ว ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ย เรายังต้องมีการศึกษาอยู่ไหมพี่บง
ผม หรือ ว่า หรือว่ามันไม่ใช่ปัญหาการศึกษามันคือโซเชียลมีเดีย มันคือปัญหาของโซเชียลมีเดียมันคือปัญหาของการที่คนแม่งเปรียบเทียบกัน ว่าทำไมมึงเป็นแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้แบบเนี้ย ชื่อผมเคยเจอประโยคนึงที่พี่บุ๋คล้ายๆพี่บุ๋งพูดเลยฝรั่งเขาบอกมาแปลเป็นไทยก็คือเขาบอกว่าในยุคปัจจุบันนี่คนเราทุกข์ในหัวมากกว่าความเป็นจริง จริงไหม ใช่ แล้วผมอ่ะพูดในฐานะของคนที่สำเร็จแล้วไง ผมพูดในฐานะของคน1%ไง ผมพูดได้ถูกปะไอ้รายได้ผมคือท็อป1%ของประเทศ ผมไม่เครียดวันๆผมก็นั่งเดินไปเดินมาวันนี้แดกอะไรดีแดกมื้อละ1,000ก็แดกได้ อันนี้ผมพูดตามความเป็นจริง ผมไม่ได้จะมาอวด แต่ว่าถามว่าคนที่แม่งมีชีวิตแบบผมไม่ได้ คนที่แม่งแบบว่าไอ้เชี่ยอยากจะมีชีวิตแบบนี้แต่มีไม่ได้ แม่งก็ต้องเครียดแม่งคือแฟกต์เลยเว้ยถ้าสมมุติว่าผมไม่ประสบความสำเร็จผมก็เครียดเพราะอะไรตอนที่ผมยังไม่ประสบความสำเร็จเมื่อ5 ปีที่แล้วเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะไอ้เชี่ยผมทำ YouTube ผมได้เงินเดือนแรก21 บาทคุณลุงผมแม่งมาคุยกับผมถามผมได้เงินเดือนแรกเท่าไหร่ผมบอก21 บาทแม่งหัวเราะแล้วแม่งก็ไปคุณคิดว่าในใจผมไม่เครียดเหรอในใจผมก็เครียดผมเคยอยู่จุดนั้นมาก่อนผมเข้าใจแล้วผมมาอยู่จุดเนี้ยผมก็ไม่อยากกลับไปอยู่จุดนั้นผมพูดตามตรงผมก็ต้องขวนขวายผมก็ต้องหาวิธีเชี่ยกูจะไปลงทุนที่ไหนวะกูจะทำยังไงให้ชื่อเสียงกูยังอยู่อะกูจะทำยังไงให้รายได้กูแม่งเท่าเดิมหรือแม่งมากขึ้นวะซึ่งถามว่ามันเป็นความเครียดไหมผมว่าถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้โชคดีที่ผมได้มาทำในสิ่งที่ผมชอบด้วยอะผมก็คงเครียดมากกลายเป็นว่าคนไม่ประสบความสำเร็จแม่งก็เครียดคนประสบความสำเร็จแม่งก็เครียดไม่ว่ามึงจะอยู่จุดไหนอะแม่งก็เครียดแต่คนประสบความสำเร็จมันอาจจะเครียดน้อยหน่อยถ้าจะพูดกันตามตรงไม่พูดแบบไม่พูดแบบให้ดูดีอ่ะพูดกันตามตรงคนประสบความสำเร็จแม่งเครียดน้อยกว่าอยู่แล้วถ้าอย่างนั้น มันก็เลยแบบว่ามัน การ มันคือ ไอข้อมูลกับ พี่ การ ว่าไง ศึกษาไอข้อมูลกับการศึกษาที่มันทำให้เราเครียดเนี่ยมันยังจำเป็นอยู่ไหม weight off กับสิ่งที่เราได้มา เราควรจะเอาตัวเองออกห่างเพื่อความสุขเหรอหรือว่าเราควรจะปรับตัวเองให้มัน handle กับชะตาชีวิตที่เราไม่ได้เป็น1%แบบพี่บุ๋ง ผมว่าอย่างที่ผมบอกสุดท้ายไม่ว่ามึงจะอยู่จุดไหนอ่ะมันจะมีเรื่องให้มึงเครียดเว้ยสุดท้ายปลายทางผมว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆมันคือการทำความเข้าใจและปล่อยวาง ว่าถ้าในใจมึงอ่ะมันต้องการที่จะไต่ให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะไม่ว่ามึงจะอยู่จุดไหนอ่ะมึงก็จะไม่มีความสุขที่แท้จริง คือมึงก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ มึงมีรายได้เดือนละ10,000มึงก็จะเห็นคนเดือนละ20,000แม่งมีเยอะกว่ามึง มึงไต่มึงขวนขวายมึงทำงานจนมึงมีรายได้เดือนละ20,000มึงก็จะเห็นแบบไอ้เหี้ยแม่งมีคนรายได้เดือนละ50,000มึงก็จะขวนขวายต่อ จนแบบมึงไปเดือนละแสนละไอ้เชี่ยแม่งมีใครที่ไหนก็ไม่รู้ออกมาโพสต์บอกว่ากูไปหญิงเดือนละล้านกูรายปี มึงก็ต้องอยากได้แบบนั้น มึงก็ไปเดือนละล้าน มึงไปเดือนละล้านน่ะมึงก็ยังมีความอยากได้อยู่ดี มึงคิดว่ามึงมีรายได้เดือนละล้าน มึงจะไม่ไปผ่อนรถหรูๆ มึงจะไม่ไปซื้อบ้านแพงๆเหรอ มึงผ่อนรถหรูมึงซื้อบ้านแพงเดือนละล้านแม่งก็ไม่อยู่ ไอ้เชี่ยมึงก็อยากได้เดือนละ10 ล้าน คือมันถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ที่มึงอยากจะไปต่อเมื่อไหร่ที่มึงพยายามจะฟีดความอยากในใจมึงอ่ะมึงจะไม่พบกับความสุขเว้ยมันไม่มีทางกูถึงได้บอกว่าไอ้เชี่ยปัจจุบันน่ะถามว่าคนในโพสิชันกูอ่ะคนในตำแหน่งกูคนอื่นที่กูเห็นในวงการน่ะแม่งเครียดไหมแม่งก็มีเยอะที่แม่งเครียดแม่งมีปัญหาแม่งมีดราม่าแม่งฟ้องร้องแม่งทะเลาะกับคนนู้นคนนี้กูว่าส่วนหนึ่งอ่ะเพราะว่ามันไม่มีความพอในใจไงมันต้องไปต่อไง แต่กูว่าถ้าสมมุติว่ากูว่ากูพูดได้เต็มปากนะว่ากูโชคดีย้ำอีกครั้งกูโชคดีที่กูทำในสิ่งที่กูชอบแล้วมันดันได้เงินด้วย แล้วกูก็ไม่เครียดกูก็ไม่ได้ขวนขวายว่ากูจะต้องไปต่อมากกว่านี้ กูแค่มองว่าถ้าสมมุติว่ากูทำไปเรื่อยๆแล้วมันไปได้มากกว่านี้มันคือผลพลอยได้เฉยๆแต่กูแค่อยากจะทำในสิ่งที่กูอยากจะทำแค่นั้นน่ะซึ่งแน่นอนย้ำอีกครั้งกูก็พูดในมุมของคนที่แม่งเป็น1%แหละแม่งก็พูดได้ เชี่ย ถ้าคนที่มาฟังกูเข้าใจนะว่ามึงก็ฟังแล้วแบบไอ้เชี่ยก็มึงมีเงินแล้วมึงก็พูดได้ กูก็อยากทำในสิ่งที่กูจะทำแต่กูไม่มีเงินไง กูต้องไปทำในสิ่งที่กูไม่อยาก เพื่อที่จะเอาเงินมาแดกข้าว ซึ่งถ้าคุณคิดแบบนั้นน่ะคือมึงไม่ฟังสิ่งที่กูพูดไงตะกี้กูก็บอกอยู่ว่าก่อนหน้านี้กูก็เคยเป็นแบบมึงแต่กูไม่แคร์ไง
กูเคยเป็นแบบมึงแต่กูหัวแข็งกูก็ทำในสิ่งที่กูอยากทำตั้งแต่แรกอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะ มันก็แล้วแต่ว่าคุณเป็นคนแบบไหน คือผมไม่ได้จะบอกว่าผมเก่งกล้าสามารถหรือทางเลือกของผมถูก ผมว่าในการที่คุณไปเลือกทำสิ่งที่คุณไม่ชอบ เพื่อที่สักวันหนึ่งคุณจะได้มีโอกาสทำสิ่งที่คุณชอบ มันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ make sense สำหรับคุณ แค่นั้นน่ะเออ เชี่ยพี่บวงเอาแฟกต์มาฟาดได้มันก็เจ็บปวดอยู่นะคนฟังอะแต่ผมว่ามันก็คือ เฮียบวก1%นะโหดจัดเลยว่ะพี่บวงผมอยากเป็น1%แบบพี่บวงบ้างว่ะ ใช่ แล้วมันก็เป็นแค่ตอนนี้ ในอนาคตใครจะไปรู้ไอ้เหี้ยผมไปลงทุนในตลาดหุ้นเหี้ยหุ้นแม่งพัง ผมก็กลับไปเป็นแบบพวกคุณเลยคนดูไม่มีเงี้ยผมก็เหลือแต่คุยอ่ะถูกป่ะ แม่งประสบการณ์ทำงานก็ไม่มีใครจะรับทำงาน ผมไปสมัครที่ไหนก็ไม่มีเผลอๆอีก10 ปี คุณอาจจะเป็นคนที่มาหย่อนเหรียญใส่แบบว่าตะกร้าที่ผมนั่งอยู่ข้างๆถนนเงี้ยผมนั่งอยู่เงี้ยแล้วคุณก็หย่อนแม่งก็เป็นแบบนั้นอ่ะชีวิต เชี่ยมัน ผม ก็มี นึ ขึ้ ก นมีลงทุกคนอ่ะ นึกถึงกรณีของคุณมิลกี้ปรายาอะไรพี่บงเห็นข่าวไหม เออ ใช่ไหมที่มันจะออกมาอาทิตย์นี้ก็คือก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นอินฟลูที่เคยฮอตแตกอยู่ช่วงหนึ่งอะอาจจะเป็นก่อนเรามาทำพอดแคสต์นี้เนี่ย แล้วมาถึงวันนี้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่ผมเห็นข่าวออกมาคือแบบ เหมือนเขาจะต้องเลิกลากับแฟนไปแล้วก็ต้องมีการสละสมบัติแล้วก็บอกว่าตัวเองอยู่ในจุดต่ำสุด ซึ่งกูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่กูแค่มานั่งคิดเลยว่าไอ้เคี้ยวันนั้นของเราไม่จะมาถึงหรอวะมันจะเป็นยังไงวะเราจะต้อง ใช่เนี่ย วางแผนเรื่องนี้ยังไง แค่คิดมันก็เครียดแล้วถูกปะล่ะ เครียดด้วย แค่คิดมันก็เครียดแล้วว่าแบบเชี่ยกูจะทำยังไงที่แม่งกูจะไม่กลับไปอยู่ในจุดที่แม่งแบบว่าเหลือแต่คุย อ่ะแล้วพี่แล้วอะไรคือ strategy ของพี่บวงในการที่เราจะอยู่ในอุตสาหกรรมคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่มันอาจจะดูมีอนาคตที่สั้นไหมมันเป็นอุตสาหกรรมเอนเตอร์เทนเมนต์ฉาบฉวยไหมเราจะอยู่ยังไงให้ยาวๆพี่บวงมี strategy ไง นี่ผมวิเคราะห์นะ ผมพูดตามตรงว่าผมเป็นคนทำอะไร ผมทำตามใจตัวเองก็จริง แต่มันไม่ได้หมายความว่าผมไม่สนเชี่ยอะไรรอบตัวเลยนะเว้ยคือในเมื่อเรารู้ว่าตัวเราเป็นแบบนี้ แต่เราก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันก็มีเทรนด์ของมัน เราก็แค่หาว่าเทรนด์คืออะไร แล้วเราชอบตรงไหน แล้วเอามันมาประจบกันให้ได้ คือถ้าสมมุติเราไปเจอเทรนด์ที่เฮ้ยมันเป็นเทรนด์ก็จริง แต่ว่าเราไม่ชอบ เราก็อาจจะไม่ทำแต่ว่าถ้าเราไปเจอเทรนด์ที่เฮ้ยมันมาแรงเว้ยแล้วเราชอบด้วย เราก็ค่อยทำเราก็ศึกษา แต่นั้นน่ะมันคือการที่เราเรื่องมากไงถ้าเราเรื่องมากอ่ะ เราก็ต้องขยันกว่าคนอื่น ก็ต้องขยัน ไม่ขยันไม่ได้ ถูกป่ะคุณจะไปศึกษาเทรนด์ได้มากกว่าคนอื่นได้ยังไง ก็คือคุณต้องขยันกว่าคนอื่น เฮ้ยก็นะคือมันมีคนส่งมาถามคำถามผมด้วยพี่บวงว่าพี่บิ๊กทำยังไงครับพอดแคสต์ของพี่ประสบความสำเร็จเร็วมาก ซึ่งผมก็ต้องตอบว่าอย่างแรกเลยคือผมได้รับการสนับสนุนจากพี่บวงที่ดีตัวผมเองเนี่ยถ้าผมไม่ได้นั่งกับพี่บวงเนี่ยผมก็คงไม่มาถึงวันนี้เร็วขนาดนี้ผมพูดตรงๆมันมีองค์ประกอบของการช่วยเหลือคนอื่นเยอะอยู่พอสมควรแต่มันก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ทำอะไรเลยไงมันก็ต้องเราก็เวิร์กฮาร์ดในระดับหนึ่งของเราใช่กว่ามันจะมาถึงวันนี้ก็ทำกันบ้านเยอะมันต้องทำงานกันทุกคนคือผมก็ต้องทำนี่มันก็นั่งเฉยๆไม่ได้หรอกจากที่ผมพอจะแชร์ได้ในมุมของคนที่เพิ่งทำงานแล้วกันนะเอาพาร์ทของที่พี่บวงออกไปก็ได้สมมุติว่ามันไม่มีพาร์ทนี้เนี่ยผมก็มาถามตัวเองว่าผมจะทำคอนเทนต์แบบเดิมไหมผมก็คงทำคอนเทนต์แบบเดิมเพราะว่าผมพยายามจะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะให้คำแนะนำกับน้องๆที่เริ่มทำคอนเทนต์ใหม่แล้วกันนะว่าตอนนี้คนมันทำเยอะแล้วทำไงให้ติดตลาดผมไม่รู้ว่าผมจะแนะนำถูกไหมแต่ผมแนะนำแนวทางตัวเองว่าแนวทางนี้ของผมมันเวิร์กก็คือผมไม่ได้ทำแค่ให้ตัวเองดูคือหลายๆคนอยากทำแบบว่าเป็นงานอดิเรกทำออกมาก็นี่คือมุมมองตัวตนเราแล้วมันก็ทำถ่ายในสิ่งที่มึงอยากถ่ายไปเรื่อยอย่างเงี้ยแต่ว่ามึงขาดการจินตนาการว่ามึงจะเชื่อมต่อกับคนดูยังไงอันนั้นที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาของหลายๆคนคือซึ่งอันเนี้ยมันจะขัดกับทางพี่บวงละเพราะว่าพี่บวงเนี่ยทำแบบไม่สนคนดูแล้วมันเวิร์กแต่ผมบอกว่ามันยากมากไอ้เหี้ยถ้ามึงจะเลิกแบบนั้นมึงต้องสั่งสมมา10 ปีไอ้เหี้ย
ผมพูดตามตรงว่ามันเป็นความจริงที่โหดสัตว์เว้ยคนที่ทำแบบผมอ่ะแม่งมีเยอะมาก แต่คนที่ประสบความสำเร็จได้แม่งจะมีได้แค่หยิบมือนั่นแหละไม่ว่ายังไงก็ตามมันน้อยมันมากขึ้นอยู่กับว่าคุณรับความเสี่ยงได้ไหมอืม เพราะฉะใช่นั้นเลยเว้ยคือคนที่ทำแบบผมแล้วแม่งไม่ประสบความสำเร็จอ่ะแม่งเยอะกว่ามากแล้วเขาไม่ได้มีโอกาสออกมาพูดเขาก็ต้องแบบว่าไปหาทางอื่นทำอืม มันคือไอเชี่ยชีวิตมันก็ต้องเสี่ยงอ่ะถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะสบายอ่ะมันแค่นั้นอ่ะคือ คือ พอ เรื่องของตัวเลข ผมประเมินและรับฟังพี่บ่วงแนวทางพี่บ่วงเนี่ย ผมพูดตรงๆว่าผมทำไม่ได้ ผมไม่ ใช่ สามารถ มันไม่ ผมไม่คิดว่าผมสามารถปั้นคอนเทนต์แล้วทำแบบพี่บ่วงได้ ผมก็เลยใช้วิธีการของผมว่า ผมไม่ได้แค่คิดว่า อันเนี้ยผมทำในสิ่งที่ผมชอบ แล้วมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำอย่างเดียว แต่ผมจะคำนึงถึงคนที่ผมเชื่อมต่อ คนที่ผมทำเนื้อเรื่องนี้แล้วให้เขาเอาไปรับต่อได้ว่า เขาจะได้รับไปในรูปแบบไหนคาแรคเตอร์ของผมต้องเป็นยังไง ผมก็จะคำนึงปัจจัยตรงเนี้ยซึ่งมันก็เป็นการทำงานแหละ ที่ผมคิดว่าหลายๆ คนอาจจะไม่ได้คำนึงถึงว่าเอาตั้งเป็นประเด็นว่า กูทำเอาตามที่กูชอบอะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไอ้ทางนี้มันยากไอ้เชี่ยถ้ามึงไม่ได้เป็นคนที่น่าสนใจมากๆอะมันยากมาก ก็ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันว่า คุณอาจจะต้องคำนึงผู้รับสารไปหรือว่าดูตัวเองทีนึงว่า ตัวมึงตัวเองดูสนุกไหมมึงเอนจอยกับงานที่มึงทำไหมหรือมึงคือมึงถ้ามึงไม่ได้เป็นแบบไอ้เชี่ยคนมีความประสบความสำเร็จอะมึงจะถ่ายอะไรไม่ได้เว้ยมันก็ต้องมีการวางแผนมากขึ้นกว่านั้นสักเล็กหนึ่งเพราะหลายคนเขามองเราพี่บ่วงเขามองว่าเราไม่วางแผนเลยที่เรานั่งคุยอะไรกันแบบเนี้ยแต่ผมจะบอกว่าหลังบ้านทำงานเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยคือพูดแบบเนี้ยมันก็เหมือนแบบเลียไข่ตัวเองไปเรื่อยๆคนแม่งก็จะมองโบอ่ะเอางี้แล้วกัน เพื่อนผมหรือคนอื่นในวงการที่ผมเห็นมาว่าเขาประสบความสำเร็จอะแม่งไม่มีใครขี้เกียจสักคน บางคนอ่ะมันอาจจะชอบแบบว่าแสดงออกทางโซเชียลแบบเฮ้ยกูขี้เกียจนะวันๆกูไม่ทำอะไร แต่ผมบอกเลยว่าแม่งไม่มีใครขี้เกียจสักคน คนที่แบบว่าประสบความสำเร็จอ่ะคือมันทำเยอะกว่าคนอื่นเยอะ อืม มันทำแบบว่าแม่งไม่ได้หลับได้นอนอ่ะ มันทำจนแม่งป่วยอ่ะ แต่ว่ามันเป็นเบื้องหลังไง งานพวกเนี้ยส่วนใหญ่ที่เขาทำอ่ะ คุณไม่เห็น หรือบางอย่างอ่ะ คุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาทำแม่งคือการหาความสุขใส่ตัว แต่จริงๆมันคืองาน ถูกป่ะอย่างคุณอ่ะ คุณเล่นเกมอ่ะแม่งคือคุณหาความสุขใส่ตัว แต่คุณว่าไหนเล่นเกมอ่ะแม่งคือการทำงานเว้ยมันไม่ใช่ว่าเขาหาความสุขใส่ตัว เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เป็นมุมมองหลายๆอย่าง แล้วก็เอาจริงนะ ผมว่าสิ่งที่เราพูดอ่ะแม่งก็มองย้อนกลับไปแม่งก็เหมือนแบบพ่อแม่สอนลูกนะ คือถ้าถามผมอ่ะถ้าผมมีลูกอ่ะผมก็คงไม่สอนให้ลูกทำแบบผมนะเพราะผมรู้ว่าแม่งเสี่ยงสัตว์เลยผมก็คงบอกว่าแบบเฮ้ยมึงตั้งใจเรียน มึงเรียนมึงมีความรู้อ่ะมึงมีปริญญาสุดท้ายแม่งมองกลับไปอ่ะแม่งผมก็คงทำแบบพ่อผมอ่ะถ้าผมมีลูกอ่ะก็คือพ่อผมแม่งก็จะบอกให้ผมตั้งใจเรียนแบบกูไม่สนอ่ะตอนนั้นน่ะ ผมจบม.6 อ่ะพ่อผมแม่งทะเลาะกับผมแบบ พ่อผมบอกว่าไอ้ชิมึงไปเรียนเถอะเอาใบปริญญามาให้ได้ จะให้กูกราบตีนมึงเหรอมึงถึงไปเรียนอ่ะพ่อผมพูดแบบนี้เลย คือผมหัวดื้อไงแต่สุดท้ายแบบพอวันนี้มองย้อนกลับไปอ่ะเป็นผมอ่ะผมก็จะขอร้องให้ลูกผมไปเรียนนะว่ามึงไปเรียนเถอะมึงจะเอาชีวิตไปเสี่ยงทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะบางทีแบบพอมุมมองเรามันกว้างขึ้นน่ะ มันก็จะเห็นหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันแล้วกันนะ ผมไม่ได้อยู่ในโพสิชันที่ผมจะสอนใครได้ผมพูดตรงเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือ ผมโชคดีพี่บวงบอกว่าพี่บวงโชคดี ผมก็ต้องบอกว่าผมก็โชคดี ที่ได้มาทำงานกับพี่บวงแล้ว ได้เป็นเพื่อนกับสตรีมเมอร์หรือว่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์หลายๆคนคือเคมีเราเข้ากันเราเป็นเพื่อนกันได้ ผมว่าตรงเนี้ยเป็นจุดผลักดันผมเลย ส่วนผมก็ทำงานเต็มที่เท่าที่ผมทำได้ประมาณนั้นทีนี้พี่บวงเราจะมาเข้าประเด็นหลักละนี่มันจะผมกำลังจะบอกว่าเรื่องที่ผมกำลังจะแชร์ต่อไปนี้เนี่ยนะเป็นเรื่องที่โคตรซีเครตเลยผมแทบจะไม่เคยแชร์กับคนรอบตัวเลยคนรู้น้อยมากนะแต่ว่าก่อนที่จะไปคุยเรื่องของปมในวัยเด็กเนี่ยผมขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้พูดถึงบุคคลสำคัญในชีวิตของผมที่เพิ่งเสียไปหน่อยได้ไหมพี่บวง
ผมอยากเล่าเขาเพราะว่าอาทิตย์นี้ผมเพิ่งสูญเสียคนที่พอเวลาเขาจากไปแล้วเนี่ยแล้วเราหวนรำลึกคิดถึงเนี่ยเรามาพบเห็นว่าการที่เราเป็นตัวตนเราทุกวันนี้เนี่ยมันมีหลายๆส่วนของเขามาอยู่ในตัวเราเยอะมากผมไม่รู้พี่โบมีคนแบบนั้นไหมที่คือส่วนใหญ่แล้วเราก็จะสนิทกับคนในครอบครัวถูกไหมเราก็จะได้รับความเป็นพ่อมึงมาหน่อยนึงความเป็นแม่มึงมาหน่อยนึงหรือเป็นญาติมึงอะไรอย่างเงี้ยพี่โบมีไหมผมขอถามว่าพี่โบมีตอนในเด็กเติบโตมามันมีใครที่มึงสนิทมากๆแล้วมันเอฟเฟกต์การเป็นตัวตนมึงบ้างไหมที่ไม่ใช่พ่อแม่มึง ที่ไม่ใช่พ่อแม่เหรอเอาจริงๆอะผมเป็นคนชอบเอาบุคลิกของเพื่อนมาใส่ในตัวเองนะถ้าสังเกตเมื่อก่อนสังเกตตัวเองอะผมจะชอบตอนเด็กๆอะแบบง่ายสุดเลย เวลานั่งข้างใครอะผมไม่ชอบลอกลายมือเพื่อน เมื่อก่อนเนี่ยมันแบบเราต้องมานั่งเขียนอะไรเยอะใช่ไหมต้องจดนู่นจดนี่เวลาผมไปเปลี่ยนเทอมเงี้ยแม่งเปลี่ยนที่นั่งอีกแล้วผมก็จะดูว่าเพื่อนผมแม่งมีลายมือแบบไหนแล้วผมก็จะลอก อันนั้นก็เป็นพฤติกรรมที่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมทำไปทำไมแต่ถ้าเป็นนิสัย อืม ตอนนี้ก็อาจจะนึกไม่ออกแฮะ รุ่นพี่ อาจจะเพราะว่า คุณครูเพื่อนพ่ออะไรเงี้ย โอ้ ไม่มี นึกไม่ออกเลยคือ เพราะว่าผมมาอยู่แต่กับพ่อแม่ตลอด แล้วผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนิทกับรุ่นพี่ ผมจะสนิทกับรุ่นน้องมันแปลกอย่างหนึ่งมานั่งสังเกตผมไม่ค่อยมีรุ่นพี่เท่าไหร่ มีรุ่นพี่ก็ไม่ได้สนิทเท่ากับการที่ผมมีรุ่นน้องแล้วผมสนิทกับรุ่นน้อง ก็เลยรู้สึกว่าถ้าถามมันก็น่าจะมาจากพ่อแม่เยอะแหละ ถ้าจะให้นึกถึงคนที่ไม่ใช่พ่อแม่ก็นึกไม่ออก เมื่อวันที่เราเล่นเกม Super Battle Golf กันพี่บ่งจำได้ไหม จำได้ คือผมอะทราบข่าวก่อนเล่นเกม แล้วมันเป็นฟีลประมาณว่าเขาเป็นคนที่สำคัญกับกูมาก เขาไม่ใช่คนในครอบครัวกู เขาไม่ใช่ญาติกู แต่เขาคือคนหนึ่งที่กูเกิดมาแล้วกูเห็นเขาเลย ลูกของเขาก็คือเติบโตมากู3 ขวบก็คือแบบว่าคานแข่งกัน คือกูเติบโตมาเพราะว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของพ่อกูในอุตสาหกรรมที่พ่อกูทำงานก็คือเป็นอุตสาหกรรมเท็กซ์ไทล์เป็นสิ่งทอสิ่งพิมพ์อะไรพวกนี้ แล้วพ่อกูก็เป็นตัวเล็กๆตัวหนึ่งในอุตสาหกรรมส่วนเขาก็คือเป็นเบอร์ท็อปเรียกว่าเป็นตัวตึงเลย เป็นเหมือนกับเอกฮาร์ดร็อกเกอร์ของเท็กซ์ไทล์นึกภาพแล้วด้วยความที่พ่อกูสนิทเนี่ยแล้วเขาเล่นไพ่ด้วยกันเขาเป็นแก๊งกวนด้วยกันเนี่ยพ่อกูก็จะเอากูเนี่ยไปฝากไว้ที่บ้านอาแปะขออนุญาตกล่าวถึงคืออาแปะกีอายุมากกว่าพ่อกูประมาณ20 ปีก็คือเป็นรุ่นพี่แล้วแปะกีเนี่ยความรู้สึกของผมถ้าจะให้แบบรีวิวเผื่อกับคนข้างนอกที่ไม่รู้จักเลยคุณนึกถึงคุณฮายาโอะมิยาสกิเจ้าของจิบลิพี่บอกนึกภาพออกไหมคุณฮายาโอะเป็นหน้าคล้ายๆกันหน้าคล้ายๆกันเป็นผู้สูงอายุผมสีขาวใส่แว่นแล้วคำพูดหนึ่งที่พ่อผมจะพูดกับแปะกีเสมอคือคนนี้แม่งจีเนียสสัสแม่งเป็น 0.01% มนุษย์ที่มึงเห็นเฉพาะแบบว่าตามงานเขียนหรือว่าเวลาคนเขายกย่องไอ้พวกจีเนียสกูก็ค่อนข้างพูดได้เต็มปากว่าแปะกีเป็นคนแบบนั้นกูโตมากับเขาโตมากับลูกๆเขามาตลอดพี่บวงเคยเล่าว่าตอนเด็กๆพี่บวงจะมีบ้านของเศรษฐีที่พ่อพี่บวงเคยไปทำงานแล้วก็พี่บวงไปเที่ยวเล่นใช่ไหมเคยคล้ายกันพี่บวงมันจะฟีลประมาณเดียวกันเลยก็คือชีวิตของเราเด็กวัดพ่อแม่เราไม่ได้รวยเว้ยชีวิตกูจะได้มีโอกาสสัมผัสว่าคนที่มันเป็นแบบคน 0.1% มันใช้ชีวิตกันยังไงก็คือผ่านการได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่กับแปะกีแล้วตัวตนของกูที่เป็นทุกวันนี้เนี่ยหลายๆส่วนที่มันเป็นจุดเด่นกูพูดได้เต็มปากเลยว่ามันคือการลอกเลียนแบบของตัวกูผ่านมุมมองของผู้ชายคนหนึ่งที่มันใช้ชีวิตไม่เหมือนคนอื่นเลยแล้วใช้ชีวิตแบบบ้าระห่ำมากคือจะเรียกว่าเป็น perfectionist โดยเลือดเนื้อก็พูดได้คือเขาไม่มีปัญหากับการเป็น perfectionist แล้วเขาทำได้ถึงแปะกีจะสอนกูตั้งแต่เด็กๆว่าเวลามึงจะศึกษาเรื่องอะไรนะมึงอย่าศึกษาแบบคนโง่เขาชอบชี้เข้าไปในสมองไอ้ท่าสมองเนี่ยกูบอกเลย กูได้มาแรกๆนะท่าเนี้ยคือท่าของแปะกี
เออ เวลาเขาจะทำอะไรพี่บวงมันจะหาโอกาสยากมากที่มึงจะเจอใครสักคนหนึ่งอะที่มันสามารถทำทุกอย่างได้ดีอะมึงนึกภาพออกไหม อืม ไอ้ที่เขาเรียกว่า อื เป็น ม เป็ดแบบเอ็กซ์ตรีมอะคือเขา เอ เก่ง อ มากแล้ เป็ วน เขา แบบว่าเต็มทุกด้านอ่ะ เขามองไปที่อะไรปุ๊บเนี่ยเขาสามารถแคร็กแล้วใช้เวลาแป๊บเดียวอะแล้วขึ้นไปยืนอยู่ข้างๆเบอร์ต้นๆของประเทศได้เลย แล้วเป็นคนเก่งที่ selfless คือไม่สนตัวเอง อืม ไม่มองเรื่องหน้าตาตัวเอง ไม่เคยอวดในชีวิต ทุกครั้งที่ได้มี conversation หรือกูได้ไปบ้านแปะเนี่ย ก็จะคุยกันเรื่องแนวคิดตลอดว่ามึงคิดเรื่องนี้ยังไงทำไมมึงถึงทำแบบนี้ทำไมมึงไม่ทำแบบนี้ล่ะทำไมมึงถึงสร้างบ้านทำไมมึงถึงใช้ท่อส้วมแค่6 นิ้ว ถ้าเป็นกูจะใช้8 นิ้ว ปัญหาเรื่องของส้วมตันมันจะได้หายไป อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะคิดไปอีก1 สเต็ปตลอด แล้วสิ่งที่เขาสอนกูแล้วกูจำมาตลอดแล้วอยากจะมาแชร์กับคนส่วนมากก็คือ ถ้ามึงจะทำอะไรเนี่ยมึงอย่าเรียนรู้แบบคนโง่ มึงมองหาเบอร์ 1ซึ่งเบอร์ 1ที่แปะกีเคยเล่าให้กูฟังเนี่ยมี2แบบ เบอร์ 1ในใจมึงกับเบอร์ 1จริงๆในตลาด เขาบอกว่าไอ้บิ๊กถ้ามึงจะทำอะไรนะมึงหาเบอร์ 1ให้เจอ แล้วมึงไปหาเบอร์ 1ให้ได้หน้าที่ของมึงคือมึงจะต้องเป็นเพื่อนกับเบอร์ 1ให้ได้ แล้วพยายามเข้าใจวิธีคิดของเขาให้มากให้เร็วที่สุด ถ้ามึงทำตรงนั้นไม่ได้ มึงไม่ต้องทำมึงไปทำอย่างอื่น คือเขาเป็นคนสุดโต่งมากเลยพี่บวงมันไม่ใช่ว่าทุกคำแนะนำของเขาอ่ะมันจะเอาไปใช้ได้จริง แต่มันมีมุมมองบางอย่างที่เราพอจะคิดได้ว่า เราจะเอามาใช้ได้ยังไงเขาจะสอนกูเสมอ แล้วเขาก็ทำให้ดูด้วยว่า ในชีวิตเขาเนี่ย ไม่ว่าเขาจะหยิบจับเหี้ยอะไรนะพี่บวงคือแม่งอลังการหมด ถ้าเขาจะไปปลูกผักนะคือผักแม่งโหดมาก ถ้าเขาจะทำงานคราฟอะไรทุกอย่างนึงอ่ะคือมันเหมือนกับคุณฮายาโอะแล้วเว้ยเขาให้ความสำคัญไปกับความสมบูรณ์แบบของเนื้องานและวิธีคิด ภาพอย่างอื่นเขาไม่สน แล้วกูก็จะได้รับแนวคิดเนี่ยมาตลอด แล้วก็จะโดนเขาเหมือนจ้ำจี้จ้ำชัยตลอด มันมีเหตุการณ์หนึ่งคือ อันนี้ผมอธิบายเพิ่มเติม ผมเป็นคนเมืองคนหนึ่งที่มีความใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆ ก็เพราะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าแปะกีเพราะว่าแปะกีเนี่ยเป็นคนที่ทำโรงงานเท็กซ์ไทล์ที่ประสบความสำเร็จ แล้วงานอดิเรกเขาอะก็คือเขาจะไปสร้างบ้านอยู่ในป่าพี่วงจำได้ผมไปอยู่ในป่าได้ไหม แต่ที่ไปอยู่กับพี่อู๋กับไอ้ปู่ ก็นี่แหละ คนที่สนับสนุนผมก็คือแปะกีนี่แหละเขาเป็นคนหนึ่งที่เขามีงานอดิเรกแล้วเขาก็ทำเต็มที่เขาก็จะพยายามไปหาที่ที่มันแปลกๆอยู่ในป่าในเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะสร้างวิมานออกมา วิมานนี่หมายถึงเหมือนบ้านที่พี่บวงบอกอ่ะคือมึงไปอ่ะมันเป็นเหมือนแบบราชวังไอ้เชี่ยคือสามารถต้อนรับคนมีชื่อมีนามสกุลได้เลยเขาทำหญ้ามันจะเนียบกริบทุกอย่างจะถูกการดูแลมาอย่างดี ทุกอาหารที่มึงเห็นอยู่ในบ้านเขามันจะถูกจัดอย่างแบบ perfection อะแม่งเหมือนในหนังอะแล้วกูใช้ชีวิตอย่างนั้นอะมาตั้งแต่เด็กๆแต่เขาไม่ได้ให้เรา enjoy กับชีวิตแบบฮารูฮารานะแปกกีเขาเป็นคนเริ่มสร้างชีวิตมาตั้งแต่ศูนย์คือไม่ได้มีแบ็กกราวด์แบ็กกราวด์นี่คือแดกมาม่ากระป๋องกับปลากระป๋องมาม่าปลากระป๋องเหมือนเรา แต่ว่าด้วยความเก่งของเขาก็สามารถไปยืนเบอร์ 1ได้เพราะว่าแนวคิดเขาบอกว่าไม่ว่าเขาจะเข้าไปทำอะไรก็ตามคู่แข่งเขาคือเบอร์ 1เท่านั้นเบอร์ 1ที่อยู่ในตลาดกับเบอร์ 1ในใจเขาแล้วเขาจะพยายามแคร็ก2คนเนี้ยแล้วมาสร้างเป็นตัวใหม่เขาแล้วที่มันน่าสนใจก็คือว่าแปะกีไม่เคยมองคู่แข่งเป็นศัตรูแต่แปะกีบอกว่าคู่แข่งเบอร์ 1ของมึงอ่ะนั่นคือมิตรภาพของมึงจงไปเป็นเพื่อนของเขาที่จริงใจให้ที่สุดนั่นเป็นทางเดียวที่มึงจะไปเป็นเบอร์ 1แทนเขาได้คือการที่มึงผูกมิตรกับคนที่เก่งแบบจริงใจตลอดชีวิตนะไม่ได้เป็นมิตรที่หาผลประโยชน์นะแล้วเราพัฒนาตัวเองให้มากกว่าเขาแล้วเราก็ไปกับเขาด้วยคือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แปะกีสอนมันดูเหมือนเป็นไอเดียเว้ยแต่เพราะว่าเขาทำได้ไงมันก็เลยเป็นเครื่องตอกย้ำว่านี่คือความสำเร็จแล้วกูเติบโตมาเนี่ยสมัยเด็กๆพ่อแม่กูก็ทำงานดิ้นรนเหนื่อยไม่มีเวลาให้ลูกเขาก็จะเอากูไปทิ้งไว้บ้านแปะกีทุกปิดเทอมเพราะฉะนั้นกูไม่เคยใช้เวลากับที่บ้านกูเลยตั้งแต่เด็กๆพอปิดเทอม3 เดือน2 เดือนเนี่ยมีปิดเทอมเมื่อไหร่ปุ๊บหรือแม้กระทั่งหยุดยาวอาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยแปะกีจะพ่อกูจะเอาไปทิ้งเอากูไปทิ้งไว้ที่บ้านแปะกีแล้วแปะกีเขาก็จะไม่ค่อยอยู่ที่บ้านเขาในเมืองเขาก็จะพอเขาว่างเขาก็จะเข้าบ้านในป่าเลย
ตั้งแต่กูจำความได้ประมาณ3-4 ขวบให้วงคือกูคลานอยู่บนดินแล้วข้างหน้ามันก็จะเป็นเขื่อนเป็นน้ำที่กูเติบโตมาคือที่กาญจนบุรีเขื่อนศรีสวัสดิ์อันนี้จำได้มาแต่ก็อยากจะพูดเพราะว่าอยากจะบันทึกเรื่องราวนะไว้กูโตมากับเขื่อนศรีสวัสดิ์แปกกีเขาจะจ้างคนมอญคนพม่าแถวนั้นอ่ะเพื่อจะมาดูแลบ้านมาดูแลสวนเขาหรือดูแลความเรียบร้อยมาทำงานมาทำครัวอะไรเงี้ยกูก็จะเติบโตมากับเด็กมอญแบบเถื่อนๆเลยแบบว่าล่าแย้ดูดกบฆ่าปลาอะไรเงี้ยกูก็จะเติบโตมาแบบนั้นแล้วแนวคิดของเขากับความบ้าระห่ำเนี่ยมันค่อยๆซึมเข้ามาโดยที่กูไม่รู้ตัวเพราะว่าเขาพยายามจะผลักดันแล้วก็ปั้นให้เราเป็นคนที่มีศักยภาพยกตัวอย่างมันมีข่าวเด็กจมน้ำเยอะแล้วผมเติบโตมาริมเขื่อนในพี่บวงก็หมายความว่ามันมีความอันตรายค่อนข้างสูงแล้วผู้ใหญ่หลายๆคนเวลาเข้ามาเยี่ยมไร่ของอาแปะเนี่ยเขาก็จะกลัวเด็กจมน้ำตายเพราะมันมีเด็กเล่นเยอะใช่ไหมเขาก็จะกำชับกันหมดเลยว่ามึงต้องใส่ชูชีพทุกครั้งที่เท้ามึงจะไปแตะน้ำนะนี่เป็นกฎเหล็กสำคัญมากเขาไม่อยากให้เด็กๆเนี่ยมันไปเล่นอะไรแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตายแต่คนที่มองต่างแล้วก็สื่อสารต่างตลอดคือแปกกีแปกกีมองว่าไอ้เสื้อชูชีพเนี่ยมันเป็นของไอ้พวกเด็กกระจอกไอ้เหี้ยเด็กมอญอ่ะแม่งใช้ชีวิตอยู่งี้มามันแบบว่าพ่อแม่ไม่ต้องมีก็ได้ปล่อยแม่งไปกับไฟฉายอันเดียวแม่งก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ทำไมพวกมึงใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้วะคือมันสุดโต่งมากเว้ยพี่บวงเราก็ไม่ได้เติบโตมากับเด็กพวกนั้นไงแต่ในมุมของแปกกีเขามองว่าทำไมมึงจะทำแบบนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วในขณะที่เด็กหลายๆคนเนี่ยกำลังโดนผู้ใหญ่คนอื่นว่าไปเล่นน้ำอีกแล้วนะเล่นนานเดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอกอะไรอย่างเงี้ยใส่ชูชีพแล้วหรือยังคำพูดของแปกกีไม่เหมือนคนอื่นแปกกีจะถามว่ามึงเห็นเกาะอันลิบไกลโพ้นอันนู้นไหมเขาถามเด็กๆเด็กนั่งแบบกินขนมอยู่แล้วมึงเห็นเกาะนั้นไหมเด็กๆก็บอกว่าเห็นแปกกีก็บอกว่ามีใครเคยไปเกาะนั้นแล้วหรือยังเด็กๆก็จะบอกว่าไปไม่ได้ไปก็โดนผู้ใหญ่ด่าได้แปลกเมื่อกี้บอกว่ามึงรู้ไหมเนี่ยเด็กมอญอ่ะมันเอาเรือไปลำเดียวเนี่ยกับไม้พายโง่ๆ15 นาทีแม่งไปอยู่ตรงเกาะนั่นแหละไอ้สัตว์ได้แปกกี้หรือโกดีโรเจอร์เชี่ยบอกให้เด็กไปหาวันพีชอย่างนั้นเลยพี่บวงแล้วพอแปกกี้เขาโยนทิ้งมาอย่างเงี้ยในมุมของเด็กผู้ชายเราก็คิดในใจว่าแบบไอ้เชี่ยทำไมกูไปเกาะนั้นไม่ได้วะไอ้ที่เด็กมอญยังไปได้เลยมันก็เลยเป็นเหมือนความท้าทายอะไรเล็กๆน้อยๆที่กูจำฝังใจมาตลอดว่าทำไมเราต้องกลัวมันมีผู้ใหญ่ที่เขากลัวแหละแต่มันมีผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งที่เขาไม่ได้สื่อสารมาแบบนั้นซึ่งมันก็เลยสุดท้ายมันก็ทำให้กูเป็นคนที่มีความกล้าแล้วก็สนิทสนมกับธรรมชาติมากเพราะกูใช้ชีวิตอยู่กับเรือพายเรือไปตกปลาอยู่กับเด็กมอญเนี้ยทั้งวันทั้งคืนผมก็เลยมีความคุ้นชินแล้วก็โหยหาธรรมชาติมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าเราเติบโตมาแบบนั้นไงอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ผมได้มาจากแปกกีมาอีกอันหนึ่งที่เป็นภาพจำติดตาเลยก็คือผมเคยบอกช่องแชทในช่องผมบอกว่ามีคนถามว่าพี่บิ๊กเริ่มสูบบุหรี่มาจากไหนครับผมก็จะตอบไปว่าผมเริ่มสูบบุหรี่จากมังงะที่ชื่อว่า GTO พี่บงรู้จักไหมโอนิสึกะรู้จักว่าโอนิสึกะอันนั้นน่ะคือเป็นภาพแรกๆที่ทำให้ผมเริ่มมาลองสูบบุหรี่แต่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาผมเสียแปกกีไปแล้วผมมานั่งทบทวนไม่ใช่พี่บงไม่ใช่ great teacher โอนิสึกะคนที่ทำให้ผมสูบบุหรี่ก็คือแปกกีนี่แหละไอ้เหี้ยแปกกีเนี่ยจะมีคาแรคเตอร์หนึ่งคือเมื่อมึงเห็นหน้าเขาเมื่อไหร่มันจะต้องมีบุหรี่คาไปอยู่แปกกีเป็นคนใช้ชีวิตสุดมากคือสูบบุหรี่วันละ4 ซอง4 ซองคือ80 ตัวพี่หวง80 ตัวเนี่ยถ้ามึงจะเฉลี่ยเข้าไปในชีวิตมึงเนี่ยก็คือแม่งมึงก็ต้องคาบตลอดเวลาแล้วคนหลายคนก็จะพยายามบอกแปกกีว่าโอ้แปะต้องดูแลสุขภาพหน่อยนะใช้ชีวิตแบบนี้มันไม่ได้แต่แปกกีจะพูดเสมอว่าชีวิตกูใช้มาคุ้มแล้วกูเต็มที่ของกูแล้วมึงอย่ามาเอาบุหรี่ออกมาจากปากกูถ้ามึงจะเอาบุหรี่จากปากกูมึงให้กูตายดีกว่าแปกกีก็ยังสูบบุหรี่4 ซองเนี่ยจนถึงชีวิตวินาทีหรือว่าช่วงเวลาสุดท้ายของเขาแม้จะมีโรคแต่ผมพูดตรงๆว่าใช้มาถึง90ไม่เรียกว่าคุ้มหรอไม่เรียกว่าแบบเต็มแม็กแล้วมันก็เต็มแม็กแล้วบอกว่าไอ้เหี้ยใช่ปะล่ะเถื่อนสัตว์
เถื่อนมา กู ก อากงกูหนักแล้วนะอากงกูก็ดูดจนเป็นอัมพาตอ่ะเลยต้องเลิกดูด แต่แปกกีแข็งแรงพี่บวงเขาดูแลตัวเองดีเขาดูแลเรื่องการอาหารคือเขาเป็นคนที่มีองค์ความรู้เยอะไงในเมื่อเขา อืม พาร์ทนี้เขาอยากจะเติมให้ตัวเองอ่ะเขาก็ไปดูแลตัวเองพาร์ทอื่น เนี่ยมันคืออ ม ทุกๆครั้งที่กูอยู่ข้างๆผู้ชายคนเนี้ยมันจะได้ยินแนวคิดอะไรที่มันแปลกมา แล้วก็จะทำให้กูกลับมาทบทวน แล้วก็มีความแตกต่างกับคนในเจเนอเรชันเดียวกัน เพื่อนในรุ่นเดียวกัน อันนี้ผมมองตัวเองนะ ผมไม่ได้จะพูดว่าแบบผมพิเศษกว่า แต่ผมแค่คิดว่า หลายๆ ครั้งคนมองว่าผมมีความคิดที่แปลก มันไม่ใช่ใครอื่นหรอกเพราะว่าคนรอบตัวผมญาติผมครอบครัวผมเนี่ย ก็เป็นคนเพลนๆธรรมดาปกติแหละ มันก็มีแปลกนี่แหละที่แปลกอยู่คนเดียวไปเชี่ยอีกอันหนึ่งมีอีกช็อตหนึ่งเป็นแขกที่เรียกว่ามีชื่อมีระดับในชีวิตอะมาเจอมาดีลงานกับแปกกีเขานั่งคุยงานเนี่ยเขาดูดบุหรี่ตลอดเวลานะแล้วก็มีคนรอบตัวก็อาจจะแบบไปตักเตือนว่าเฮ้ยไปเตือนนะไม่ใช่ตักเตือนคือไปเตือนว่า เวลาคุยงานกับแขกอะไรเงี้ยเบาๆเรื่องนี้หน่อย เสียมารยาท ก็แบบว่า เออ มันน่าจะมีช่วงเวลามันจะแบบพักสักแป๊บหนึ่งไม่ได้เลยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าแปกกี้ก็คือจะปฏิเสธก็จะบอกว่า อืม เดินเข้ามาในอาณาจักรกูในบ้านกูแล้วเนี่ย ถ้ามึงรับเรื่องนี้ไม่ได้มึงก็ไม่ต้องเดินเข้ามาเชี่ยกูเป็นเด็กกระโปรงแบบว่ากระเจียวเล็กๆอยู่อะแล้วกูเห็นไปกูมันแค่แบบเชี่ยมันเหมือนเห็นโกดีโรเจอร์อะพี่บัวมันเท่อะในมุมของเด็กผู้ชายเข้าใจไหมมันไม่ใช่มารยาทที่ดีหรอก แต่มึงมองไปมันเท่ไงมันก็เลยเป็นภาพจำและเป็นเหมือน แรงบันดาลใจให้คิดว่า มึงจะไปอยู่จุดนั้นได้อะมึงจะต้องมี leverage ชีวิตพอสมควรไม่งั้นมึงทำแบบนั้นไม่ได้ไอ้เหี้ยนึกภาพออกไหม ใช่ ใช่ไหมล่ะอันนี้เปรียบเทียบกับฉากที่เดฟชาเพลเคยขึ้นไปรับรางวัลแล้วก็ยืนดูบุหรี่นะแล้วก็เดฟก็บอกว่าเอายามึงมาจับกูดิไอ้เหี้ยไหนบอกว่าห้ามดูบุหรี่อินดอร์ไงแต่ว่านี่มันเป็นงานแล้วรางวัลกูทำไมกูจะดูบุหรี่ในงานไม่ได้อะไรเงี้ยกูชอบภาพอะไรแบบนี้พี่บอกมันเป็นความเท่ของเด็กผู้ชายอ่ะที่มึงมี power ในการเป็นตัวของตัวเองแล้วผมไม่คิดว่าคนในรอบตัวผมมันจะมีใครโดดเด่นเท่าแปกกีขนาดนี้มาก่อน วันที่เราเล่นเกมซูเปอร์กอล์ฟอะไรนะแบทเทิลกอล์ฟอะไรเนี่ยผมทราบข่าว ผมยังไม่ทันได้เสียใจ แต่ผมก็รู้ว่าผมต้องทำงานก่อน ผมก็เลยไปทำงานแบบ เหมือนกับว่าเอาใจเล่นสนุกเต็มที่ แต่พอปิดไลฟ์ลงมาเนี่ย ผมก็เพิ่งมาได้นั่งทบทวนว่าเชี่ยกูไม่ได้มีโอกาสไปลาแปะแล้ว ผมจะพยายามควบคุม ผมพยายามควบคุม แป๊บนึงนะพี่บวงพอผมตั้งสติก่อนขอผมตั้งสติแป๊บนึง ได้ พอลงจากไอ้เหี้ยไลฟ์กอล์ฟเนี่ยร้องไห้หนักมากเลยพี่บวงร้องไห้แบบไม่ได้ร้องไห้อย่างนี้มานานแล้วขนาดอากงผมเสียผมยังไม่ร้องขนาดนี้เลยเพราะผมต้องพูดเลยว่า ผมไม่ได้ใช้เวลากับอากงเยอะมากเท่ากับใช้เวลากับแปกกีกูใช้มาตลอดชีวิตกูสนิทกับลูกเขาทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเสียแปะไปเนี่ย มันก็มีความสั่นสะเทือนในจิตใจอยู่พอสมควรแล้วผมก็รู้สึกแย่ที่ผมไม่มีโอกาสที่จะกลับไปลาเพราะผมอยู่ไต้หวันนะแต่ก็มีส่งความคิดถึงครอบครัวผมก็ไปงานนะก็ผมอยากจะใช้พื้นที่ของตัวเองเหมือนกับว่าล้ำลึกถึงคนคนหนึ่งที่มันเป็นเกรดอะเป็นแบบจีเนียสอะเป็นเกรดเพอร์ซันคนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างในหลายๆอย่างเป็นคนมีความคิดที่หลักแหลมแล้วก็เป็นคนถ่อมตัวเป็นคนที่โคตรจริงใจเป็นคนที่ไม่โกงเป็นคนที่อารมณ์ดีenergy บวกเยอะผมไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อนในชีวิตแล้วผมก็ดีใจที่ได้เติบโตมากับแปกกี้นะคือเรื่องเนี้ยมันทำให้ผมได้หัวข้อไลฟ์ในวันนี้ซึ่งผมจะคุยต่อไปพี่บวงเวลาจะแฮนเดิลกับการสูญเสียที่มันใหญ่กับเรามากๆเนี่ยบางคนมันเสียศูนย์นะพี่บวงใช่ไหมการสูญเสียกับคนสำคัญแม้จะไม่ใช่คนในครอบครัวเนี่ยแต่ผมก็รู้สึกแย่มากๆในระดับหนึ่งแล้วผมก็รู้สึกว่ามันพอจะแชร์ได้เว้ยกับการแฮนเดิลการสูญเสียเนี่ย
น้องๆหลายๆคนที่มันไม่มีประสบการณ์รับมือกับเรื่องแบบเนี้ยแล้วมันพยายามจะแบบเด็กๆอ่ะไปแบบประชดกินเหล้าเมาให้ลืมเธอให้ลืมเรื่องนั้นให้แก้ปัญหาเรื่องนี้ เอาว่าคนมีอายุอะแชร์น้องๆนะเอาแบบ real fact เลยนะมันไม่มีการ handle ความเจ็บปวดความทรงจำด้วยการลืมอะมันมีแต่การเผชิญหน้ากับความคิดมึงเท่านั้นแหละ มันไม่มีใครที่จะแก้ปัญหาด้วยการลืมได้ แล้วผมคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่คนมันพยายามหลีกหนีที่จะแก้ปัญหาในทางนี้ คือการเผชิญหน้ากับความทรงจำมึงว่าเขาไม่อยู่แล้ว มึงโอเคไหมมึงยังอยู่ได้ไหมมึงจะอยู่ต่อไปยังไง ถ้าเขาสำคัญกับมึงมากขนาดนั้น ถ้าชีวิตมึงเคยพึ่งพากับเขามากขนาดนั้น วิธีการลืมเป็นไปไม่ได้ ได้แค่วิ่งหนีแล้วก็ถ่วงเวลา แล้วสุดท้ายถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันสำคัญกับมึงจริงๆอ่ะมันก็จะกลับมาหลอกหลอนมึงอยู่ดีแหละ แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้มันเหมือนกับปัญหาปมในวัยเด็ก ปมในวัยเด็กอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันรุนแรงกับมึงในชีวิตตอนเด็กอ่ะมึงไม่สามารถแก้มันด้วยการหาอะไรทำไปเรื่อยๆมันก็จะคงอยู่เป็นนิสัยเป็นวิธีคิดของมึงอ่ะแล้วมึงก็ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วมึงก็คิดว่ามึงคิดแบบนี้โอเคมึงมีปฏิกิริยามีอารมณ์แบบนี้มันโอเคแต่จริงๆแล้วมันไม่โอเคเว้ยมันอาจจะสร้างปัญหา1 2 3 4ให้กับชีวิตมึงได้ปมในวัยเด็กอ่ะมันคือสิ่งที่มันจะต้องแก้ด้วยการเผชิญหน้าอย่างเดียวแล้วแต่ละคนน่ะพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังเนี่ยผมว่าก็มีปมในชีวิตที่ไม่เหมือนกันหลากหลายสเกลวันเนี้ยผมอยากเอาปมอันหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าอายนิดนึงที่ผมอยากจะมาแชร์แต่ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องพี่บุ๋งก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องของผมถามพี่บุ๋งกันพี่บุ๋งมีปมในวัยเด็กที่ไม่ใช่เรื่องที่พี่บุ๋งเคยเล่ามาเลยไหมไอ้เรื่องที่ว่าโดนล้อในสมัยเรียนเนี่ยแต่ว่ามันเป็นปมที่มันสร้างนิสัยหรือว่าสร้างพฤติกรรมอะไรที่มันไม่ค่อยดีแล้วพี่บุ๋งต้องมานั่งแก้ทีหลังเป็นบาดแผลที่ไม่ใช่ความผิดมึงมีไหม เอาตรงๆอ่ะ มันไม่มีนะเพราะว่ากูเล่าไปหมดแล้วกูพูดตามตรงว่ากูเล่าทุกอย่างที่กูรู้สึกว่ากูเจอมาแล้วมันเป็นปม แล้วก็มันอาจจะไม่ได้เล่าละเอียดหรือว่าทุกแง่มุม แต่ว่าเรื่องราวที่เจอมาเล่าไปหมดแล้วเรื่องที่พี่บ่วงเคยโดนล่วงละเมิดทางเพศเรื่องแบบนั้นมันเป็นปมพี่บ่วงไหมไอ้ชิ้นอันนี้มันละเอียดอ่อนแล้วก็พูดยากมากเพราะว่าผมใช้คำว่าไงดีวะด้วยความที่ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมโดนล่วงละเมิดเว้ยมันก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่มันส่งผลคือมันทำให้เพศสภาพของผมใช้คำนี้แล้วกันมันไม่ใช่ชายแท้ คือหลายๆคนจะชอบบอกว่าผมเป็นชายแท้แต่จริงๆที่ผมเคยบอกว่าผมแบบผมมีชอบผู้ชายนะมันเป็นเรื่องที่ผมไม่ได้แบบจะสร้างเพอร์โซนาหรือจะเฟกหรือจะอะไรมันคือเรื่องจริงคือผมเคยเล่าไปแล้วว่าผมเคยโดนล่วงละเมิดทางเพศแต่ว่าผมไม่ชัวร์ผมจำไม่ได้ว่าผมเล่าไปละเอียดแค่ไหนถ้าจะให้เล่าละเอียดคือสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะแม่งคือตอนเด็กๆอ่ะผมไม่รู้เรื่องเพศเท่าไหร่เพราะว่าพ่อแม่ผมก็ไม่ได้สอนไม่ได้พูดถึงใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่ตะกี้พี่บิ๊กบอกอ่ะที่ว่าพี่บิ๊กก็ฟังผมเล่าว่าเมื่อก่อนผมจะมีไม่ใช่ผมพ่อผมเขาทำงานกับคนที่อยู่ในแบบบ้านหรูๆหรือว่ารีสอร์ทหรูๆแล้วเขาก็พาผมไปใช่ปะคือเมื่อก่อนเนี่ยพอพาผมไปเนี่ยไอ้พวกบ้านหรูๆพวกนั้นน่ะมันเป็นบ้านพักตากอากาศที่เจ้าของมันไม่อยู่หรอกมันจะใช้คำว่าจ้างคนมาดูแลซึ่งคนที่มาดูแลก็มีลูกแล้วลูกๆก็มีหลายคนแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยคือผมเห็นเด็กผู้ชาย2 คนน่ะแม่งเดาตูดกันเป็นเด็กแบบเดาเล่นเหมือนเด็กป.2 ป.3เดาเล่นปกติหรือว่ายังไง
เล่าเล่นปกติ แต่ว่าถอดกางเกงแล้วจูแข็งอ่ะ อ้าวชี้ที่ไม่เดาเลยปกติแล้วไอ้เหี้ยถ้าถอด แต่ เก ว่าง มันไม่ได้สอดใส่ไง อ่า นึกออกปะ อืม ซึ่งมองย้อนกลับไปอ่ะ ผมจินตนาการว่าเด็ก2 คนนั้นน่ะ หรือเด็กกลุ่มนั้นน่ะ พ่อแม่เขาก็ไม่ได้สอนเรื่องเพศ อืม แต่ว่าเขาอะเห็นพ่อแม่มีเพศสัมพันธ์กัน นึกออกปะ อืม แล้วเด็กมันก็เรียนแบบผู้ใหญ่ เด็กมันก็คงเด็กผู้ชายแม่งเล่นกัน มันก็คงอารมณ์แบบว่าอ๋อไอ้ทำเพราะว่ามันเสียวเพราะมันรู้สึกดีเหรอก็เลยทำกูทำบ้าง แต่เด็กมันไม่รู้ว่าการมีเพศสัมพันธ์คือมันต้องสอด ใช่ ใส่ ใช่ใช่ ใช่ไหมมันแค่แบบเอาจูแบบไปถูตูดอะแม่งก็รู้สึกฟินอะไรอย่างเงี้ย น้ำเซลล์ แล้วมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่กูจำได้ชัดเจนเลยก็คือแม่งแบบว่า หยิบจูมาผ่ากันดูดบอกว่าเนี่ยเคยดูดหรือเปล่าเฮ้ยดูจูแล้วเสียวดีนะกูไม่รู้อย่างที่บอกกูไม่รู้ กูก็ดูดก็ผ่านกันดูดแม่งดูดของกูดูดของแม่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเล่นสนุกของเด็กอ่ะมันไม่ได้มีเรื่องเพศมาเกี่ยวข้องเลยซึ่งถ้าสมมติว่ามองย้อนกลับไปอ่ะคือมันคือการโดนล่วงละเมิดทางเพศที่เราไม่รู้ตัวไง ใช่ นึกออกใช่ไหมเราเป็นเด็กเราแค่ทำเพราะว่าไอ้เหี้ยแม่งสนุกแม่งเสียว แต่ว่าพอมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันเป็นสิ่งที่มันฝังอยู่ในใจ แล้วมันทำให้เพศสภาพของกูเนี่ย อย่างที่บอกกูก็ชอบผู้ชายในส่วนหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยมันเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่มันมากระทบกับใจกูเวลาคนมาบอกว่า เพศสภาพเนี่ยมันเกิดจากมึงเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้เลย กูเลยบอกว่ามันไม่ใช่เว้ยเพราะว่ากูเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ว่ากูไม่ได้เกิดมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าสภาพแวดล้อมหรือสิ่งที่กูเจอมันหล่อหลอมให้กูเป็นแบบนี้ซึ่งตรงเนี้ยในมุมนึงกูเลยไม่ได้มองว่ามันคือปมในวัยเด็กเท่าไหร่เพราะอย่างที่กูบอกกู ไม่รู้ว่ามันคืออะไรในฐานะผู้ใหญ่กูมองในฐานะผู้ใหญ่กูมองว่ามันคือการล่วงละเมิดเวลากูพูดว่ากูโดนล่วงละเมิดแต่ว่ากูในตอนเด็กอ่ะกูไม่ได้รู้สึกว่ากูโดนล่วงละเมิดมันแค่สิ่งที่แม่งเด็กแม่งเล่นกันแล้วมันหล่อหลอมขึ้นมาเป็นตัวเราแบบนี้แล้วมันไม่ได้สร้างปมมันไม่ได้ทำให้พี่บวงตั้งคำถามกับตัวเองหรือว่าอะไรยังไงสุดท้ายแล้วพี่บวงก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปมผมรู้สึกว่าผมก็เป็นของผมแบบนี้แล้วผมไม่แคร์ด้วยคือผมว่าถ้าสมมติว่าผมเป็นคนแคร์หน้าตาว่าคนอื่นต้องมองผมดีผมว่ามันคงเป็นปมแต่ผมดันเป็นคนที่แบบกูไม่แคร์คือถ้ากูจะมีแฟนเป็นผู้ชายกูเปิดตัวคนอื่นจะคิดว่ากูเป็นเกย์นู่นนั่นกูก็ไม่แคร์เรื่องมึงก็กูมีความสุขกูชอบแบบนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่ตรงนี้ผมพูดตรงๆว่าสำหรับผมพูดได้เลยว่ามันไม่ใช่ปมแล้วแต่ผมเข้าใจว่ามันมาเปลี่ยนการดำเนินชีวิตของผมจริงๆทุกวันนี้มันเอฟเฟกต์มึงมาวันนี้ไหมหรือว่าวันนี้มึงเคลียร์ชัดว่าความชอบมึงคืออะไรหรือว่ามันเป็นผสมหรือมันยังไงเคลียร์ชัดนะคือกูก็ชอบทั้งผู้หญิงกูก็ชอบทั้งผู้ชายก็คือไบเซ็กชวลเหรอใช่จะบอกว่าเป็นไบเซ็กชวลก็ได้เพียงแต่ว่ากูยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายหรือกูยังไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชายแค่นั้นเองมันแค่นั้นแต่ว่ามันก็มีผู้ชายที่กูแบบคนนี้แม่งหล่อนะกูโอเคถ้าสมมุติจะคบกันแต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งคือสุดท้ายชีวิตมันก็จะเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วมันก็จะมาเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่กูลองมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักกับผู้หญิงเป็นไงก็คือกูเอาจูไปเสียบตูดก็กูว่ามันไม่ได้เอนจอยเท่าไหร่สำหรับกูคือจิ๋มก็สนุกดีจิ๋มสำหรับกูจิ๋มก็สนุกดีกูลองจูไปแย่ตูดแล้วมันไม่ได้สนุกอย่างที่จินตนาการกูก็เลยมองว่าสุดท้ายถึงแม้ว่ากูจะมีความรู้สึกว่าผู้ชายแม่งก็หล่อดีถ้าจะให้คบกันก็คงคบกันได้แต่ว่าในเชิงการมีเพศสัมพันธ์กูก็คงไม่โอเคหรือบอกว่ากูไม่ได้ชอบเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักพูดยากนะเรื่องนี้แต่ว่าขอบคุณพี่บวงที่แชร์นะเพราะว่าผมก็เรื่องที่ผมจะมาแชร์เนี่ยพี่บวงคือผมเคยเกริ่นเอาไว้ใน2 ไลฟ์ที่แล้วว่าผมมีอาการทางจิตมาตั้งแต่เด็กๆแล้วผมซัฟเฟอร์กับอาการทางจิตเนี่ยมันนานมากแล้วที่มันแย่มันคืออะไรที่มันแย่ก็คือกูก็คิดว่ากูเป็นคนเดียวบนโลกใบนี้พี่บวงกูไม่เคยเห็นใครเป็นไอ้เหี้ยโลกแบบนี้เหมือนกูเลยกูอยู่บนความว่างเปล่าเพราะว่าพ่อแม่
ไม่สามารถให้คำตอบได้ แพทย์ตอนนั้นก็ยังให้คำตอบกูไม่ได้พี่บวงเขาไม่รู้ว่ากูเป็นอะไรเขานึกว่ากูเครียดหรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยกูอยู่กับสภาวะอาการทางจิต ซึ่งไม่ใช่โรคจิตนะแยกก่อนนะผมไม่ไปถึงขั้น แบบว่าเป็นโรคจิตที่แก้ไม่ได้แต่มันเป็นอาการทางจิตที่มันจะเข้ามารบกวนมึงเนี่ยเป็นวูบแล้วแต่ช่วงเวลาชีวิตมึงพี่บวงพอทราบไหมไอ้เรื่องนี้จำได้ที่พี่เคยเล่าให้ฟังผมอยากทราบว่าเท่าที่พี่บวงรู้ประมาณไหนคือกูจำได้ว่าตอนนั้นน่ะที่มึงเล่าให้ฟังอ่ะมันคือเหมือนมันจะมีบางครั้งที่เหมือนมึงรู้สึกว่าจิตใจมึงอะมันหลุดออกจากตัวแล้วมันค่อยๆลอยขึ้นไปข้างบนคือมึงจะเห็นตัวสมมุติว่ามึงนอนอยู่บนเตียงอ่ะแล้วอยู่ๆมันเหมือนตัวมึงออกไปจากร่างกายมึงใจมึงออกไปจากร่างกายมึงแล้วก็จะค่อยๆเห็นว่าจิตใจมึงมันค่อยๆลอยขึ้นไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือเท่าที่กูพอจำได้ที่มึงเล่าทีนี้ผมอยากใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเล่าให้ฟังถึงอาการทางจิตนี้เผื่อผมจะไปคอนเนคกับใครได้สักคนหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึง36เนี่ยผมยังไม่เคยเจอใครเป็นเหมือนผมเลยแล้วผมเพิ่งจะมารู้ว่าแม่งคืออะไรก็คือยุคที่มี AI ที่กูนั่งคุยกับ AI แล้วมันให้คำตอบกูได้ว่าโอ้ไอ้เหี้ยอาการแบบนี้มันมีคนเป็นนะแต่มันเป็นจำนวนน้อยเท่านั้นเองสิ่งที่ผมเป็นเนี่ยภาษาศัพท์แพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าอาการ DPDR เป็นอาการทางจิตที่ไม่ใช่โรคจิตแต่ว่ามันเป็นลักษณะของความรู้สึกที่มึงรู้สึกว่ามึงแปลกแยกกับความเป็นจริงชื่อแปลของมันคือ depersonalization / derealization อันนี้เป็น2อาการที่ใกล้ๆกันแต่ไม่เหมือนกันก่อนที่ผมจะอธิบายในมุมของการแพทย์ผมเล่าสิ่งที่ผมเจอก่อนขอบคุณคุณซิลโนซีเซกนะฮะ179ผมเป็นดีเพรสมากินยาตั้งแต่18ตอนนี้34ยังกินอยู่พ่อแม่ผมคิดว่าผมโดนผีเข้าเหรอฮะแล้วมันผีเข้ายังไงมันดีเพรสมันไม่เกี่ยวกับผีเข้านี่เกี่ยวเหรอไม่ผู้ใหญ่เขาก็อาจจะมีความเชื่อว่าเพราะว่าผีเข้าเลยทำให้ดีเพรสแบบซึมเศร้าให้ดีเพรสอันนี้เนี่ยไม่ใช่ส่วนของ depression เลยนะอันนี้มันเป็นคนละอาการทางจิตเลยแล้วมีคนเป็นค่อนข้างน้อยแต่สิ่งที่ผมพบเจอเนี่ยผมพบเจอมาตั้งแต่สมัยประถมต้นเวลาที่ผมนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยหรือผมอยู่ในพื้นที่แคบๆหรือผมหลับตานะมันจะชอบมีเหมือนเป็นชุดความคิดเข้ามากระแทกแบบที่ควบคุมไม่ได้เลยความคิดนั่นก็คือว่าผมจะจินตนาการพยายามจะซูมเอาต์ตัวเองออกไปเรื่อยๆแล้วผมซูมเอาต์ตัวเองออกไปไกลแบบว่าเหมือนกับนอกจักรวาลนะพี่บงจนผมไม่สามารถหาคำตอบให้ตัวเองได้ว่าจักรวาลเรามันมีขอบปะวะแล้วนอกขอบจักรวาลมันมีเหี้ยอะไรอยู่วะมันเป็นเหมือนชุดคำถามที่แม่งว่างเปล่าแล้วไม่มีคำตอบแล้วพอกูพยายามจินตนาการไปเรื่อยในมุมของเด็กนะกูคิดว่าแม่งไม่เมคเซนส์เว้ยที่มันจะไม่มีขอบการที่จักรวาลมันไม่มีขอบมันเป็นไปไม่ได้แล้วพอชุดความคิดนี้มันตกผลึกในหัวผมนะมันเกิดอาการหลอนรุนแรงมากว่าทั้งหมดเนี้ยไม่มีอะไรเป็นความจริงไม่มีอะไรมีอยู่จริงตัวตนกูเนี่ยแม่งไม่อยู่จริงแม่งเป็นสิ่งสมมุติโลกใบนี้ทั้งหมดแม่งเป็นสิ่งสมมุติแล้วความรู้สึกมันจะเหมือนกับตอนที่มึงกำลังจะกระโดดบันจี้จัมป์จังหวะที่มึงก้าวขาออกไปแล้วมันเกิดความวิวพี่บวงนึกภาพออกไหมมันเหมือนตัวมันหล่นลงไปใช่แต่ว่ากูไม่ต้องกระโดดนะกูนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยไอความรู้สึกวิวที่มึงแบบแม่งเข้ามาแต่มันจะเข้ามาไม่นานพี่ผมมันจะเข้ามาแบบเต็มที่ก็3วินาทีหรือว่า5วินาทีถ้าอย่างเหนื่อยๆหรือว่าเป็นปัญหาสุดเนี่ยคือประมาณ30วิที่ผมเคยเป็นนานสุดแล้วทุกครั้งที่ผมเป็นเนี่ยมันจะเกิดอาการหลอนใช่ไหมผมก็จะตะโกนออกมาดังๆว่าผมจำได้เลยพ่อแม่ผมพี่น้องผมจะรู้ผมจะตะโกนคำว่าสมองเสื่อมเพราะว่ามันจะควบคุมตัวไม่ได้แล้วผมจะต้องการเหมือนกับว่าเชื่อมต่อกับโลกความเป็นจริงเพราะว่าผมรับไม่ได้ว่าโลกนี้มันไม่มีอยู่จริงอาการที่ผมเป็นเนี่ยผมมารู้ทีหลังว่ามันคืออยู่ใน DPDR แต่ว่าไม่ใช่ตัว DP นะเพราะว่าตัว DP หรือ depersonalization เนี่ยมันคือการลอยออกมาจากตัวเองแต่ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวเองคือวิญญาณกับร่างมันแยกกันสิ่งที่ผมจะเป็นอันที่2คือ derealization คือเป็น
ความหลอนที่คิดว่าไม่มีอะไรมีอยู่จริง แล้วเราก็รับไม่ได้ ผมเคยเป็นหนักสุดก็คือประมาณ30 วิตอนนั้นผมอยู่ในโรงงานที่บ้านเก่าบ้านแรก แล้วไม่มีใครอยู่รอบตัวเลย แล้วพอไออาการนี่มันคิกขึ้นมาปุ๊บอะผมก็เหมือนกับว่าวิ่งด้วยความเร็ว เพื่อที่จะออกไปหามนุษย์ให้ใครสักคนหนึ่งแบบว่ามองตากูแล้วบอกให้กูรู้ว่ากูยังมีตัวตนอยู่นะก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด พออาการปุ๊บก็จะตะโกนไอ้เชี่ยสมองเสื่อมมาปามาเนี่ยก็จะวิ่งหาคนพยายามช่วยได้แล้วตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านเลยเว้ยไอ้เหี้ยกูก็วิ่งพ่านอยู่ในบ้านนั้นอ่ะจนแบบว่าเหมือนขาไปชนกับขอบโต๊ะที่มันคมมากๆอ่ะเป็นรอยเหมือนกับรอยตัดอะไรเงี้ยเป็นรอยบาดระหว่างที่อาการมันกำเริบอ่ะเราก็ไม่รู้แต่พออาการมันสงบปุ๊บอ่ะเราก็จะเจ็บเพราะไอ้เหี้ยเรากลับมาในโลกความเป็นจริงแล้วมันจะเริ่มเป็นปัญหามากขึ้นก็คือมันไม่ได้เป็นที่บ้านละกูเริ่มไปเป็นที่โรงเรียนจำได้ว่าตอนนั้นน่าจะประมาณป.3 เลยพี่บวงสอบอยู่นั่งสอบอยู่สมัยเราสอบเนี่ยในห้องเรียนเขาก็จะเอาโต๊ะมาแยกห่างๆกันถูกไหมนั่งสลับต่อแล้วระหว่างที่กูนั่งทำข้อสอบอยู่ช่วงนึงเนี่ยอยู่ดีอาการนี้แม่งดีดเข้ามาพอดีดเข้ามาปุ๊บกูก็ลุกไอ้เหี้ยกูก็โยนโต๊ะไอ้โต๊ะกูเข้าไปกระแทกไอ้เหี้ยคนที่นั่งอยู่หน้ากูแล้วกูก็ตะโกนว่าสมองเสื่อมเท่านั้นแหละอาจารย์ก็รีบมาพาตัวกูออกไปเลยนึกว่าไอ้ที่นี่เป็นบ้าแต่จริงๆคือกูจะบอกอาจารย์ว่าเดี๋ยวอาจารย์รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมก็จะปกติเดี๋ยวผมจะทำข้อสอบต่อสุดท้ายกูไม่ได้ทำข้อสอบต่อเพราะว่าเขาสับสนว่ากูเป็นอะไรแล้วแต่กูก็เกิดซ้ำชั้นแต่กูไม่ได้ซ้ำชั้นได้สอบซ่อมอะไรก็ว่าไปอันนั้นไม่ใช่ประเด็นคือว่าไอ้โลกเนี้ยมันหลอกหลอนกูเรื่อยๆพี่บวงมันหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลาแล้วมันทรมานที่กูเป็นบ่อยสุดคือช่วงเวลาของการอาบน้ำสระผมกูจะกลัวมากเลยแล้วมันจะเป็นปัญหากูตอนเด็กมากเลยเมื่อไหร่ที่กูเราต้องเตรียมสระผมแล้วเนี่ยพอกูหลับตาปุ๊บก็จะเหลือแค่กูกับความคิดกูละกูจะเป็นคนที่ไม่ชอบหลับตามากตอนเด็กกูสระผมแล้วกูต้องลืมตาค้างไว้พี่บวงเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นถี่ขนาดที่ว่าหลับตาปุ๊บอะแม่งคิกเลยเฮียแล้วสิ่งที่คนในบ้านกูต้องเจอก็คือสภาพกูแก้ผ้าวิ่งกระเจียวห้อยออกมาเพราะว่ามันไม่สามารถแบบว่าไอ้เหี้ยมันมีสติมาเอาผ้าเช็ดตัวมาพันนะพอมันคลิกปุ๊บกูก็ต้องดีดออกมาจากห้องน้ำเลยพี่บัวก็คือสภาพกูวิ่งเปลือยออกมาเนี่ยจะบ่อยมากตอนเด็กพอโตขึ้นมาเรื่อยๆก็เริ่มหาวิธีการในการแฮนเดิลปัญหานี้ว่ากูจะทำยังไงให้มันไม่เกิดขึ้นหรือให้ช่วงเวลาทรมานมันสั้นลงเพราะมันเหนื่อยอย่างเงี้ยจนเราก็หาวิธีนับเลขตบหน้าตัวเองหรือว่าร้องเพลงอะไรเงี้ยกูจะหาเทคนิคไปเลยช่วงนี้อาจจะเทคนิคนี้เวิร์กพอใช้ไปบ่อยๆสมองแม่งฉลาดแม่งก็รู้ก็ใช้ไม่ได้กูก็ต้องเปลี่ยนเทคนิคไปเรื่อยๆจนกระทั่งกูได้มีโอกาสมาเนี่ยใช้ AI แล้วกูก็ใส่ข้อมูลเรื่องราวกูเข้าไปกูก็มาพบว่าไอ้เชี่ยมันมีนักจิตแพทย์ชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งชื่อว่าปีแอร์มารีเฟลิกซ์เจเน็ตเป็นจิตแพทย์ฝรั่งเศสในยุคสงครามโลกครั้งที่ 1เขาเคยบันทึกเรื่องราวอันนี้เอาไว้ว่ามันมีคนที่เป็นอาการแบบนี้แล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรสิ่งที่เขาอธิบายก็คือว่ามันเกิดจากตอนเด็กๆเนี่ยมันมีสภาวะความเครียดกดดันสูงมากจนมันไปทำให้ระบบประสาทมึงทำงานตอบสนองต่อความเครียดรุนแรงแบบแปลกเป็นเหมือนโล่กำบังว่ามึงไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้แล้วสมองมันก็เหมือนก็ดีดมึงออกไปแต่กลายไปว่ามันเป็นอาการทางจิตที่มันเป็นเหมือนปมในช่วงวัยรุ่นของกูมันตามหลอกหลอนตลอดแล้วกูก็ไม่ค่อยอยากให้มันไปรบกวนผู้อื่นหรือให้คนรอบตัวรู้สึกว่ากูมีปัญหาทางจิตที่กูควบคุมตัวเองไม่ได้มึงจะทำร้ายกูคนรอบตัวระแวงเราตอนเด็กๆนะทีนี้เข้าประเด็นผมพยายามทำความเข้าใจว่าไอ้โลกเนี้ยมันเข้ามาในตัวผมเมื่อไหร่ไอ้ derealization เนี่ยแล้วตอนที่นั่งเสิร์ช AI ทำเข้าใจก็เลย track ไปถึงความทรงจำตอนวัยเด็กเป็นวัยอนุบาลได้ผมก็เคยโดนล่วงละเมิดทางเพศแต่ว่าไม่ได้โดนกับเด็กด้วยกันผมโดนกับผู้ใหญ่ผมเพิ่งจำได้แต่ว่าเหตุการณ์นั้นมันรุนแรงมากขนาดที่มึงเคยได้ยินไหมว่าถ้าเกิดว่าเรื่องบางเรื่องมึงโดนหนักมากๆมันอาจจะเป็น
สมองมึงมันแบงค์ไปเลยเว้ยมันไม่มีความทรงจำตรงนั้นมันหายไปเลย มันพยายามเหมือนแบบว่ามันทำยังไงก็ได้ให้มึงไม่นึกถึงอ่ะพี่บงนึกภาพออกใช่ไหม แรงเกินนึกภาพออกกูอ่ะพอแทร็กย้อนกลับไปก็จำได้ว่าตัวเองอ่ะเคยมีประสบการณ์โดนล่วงละเมิดทางเพศจากผู้ใหญ่อันนี้ผมไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ผมฟังอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าอยากจะบอกป้ามาว่าคือกูไม่เคยคุยเรื่องพวกนี้กับคนในบ้านกูเลยไม่ว่าจะพี่น้องหรือพ่อแม่ถ้าป้ามาฟังอยู่อ่ะวันนี้หายแล้วนะถึงเอามาเล่าได้ไม่เป็นปัญหากับเราแล้วแต่อยากเล่าให้คนอื่นฟังเป็นอุทาหรณ์เมื่อก่อนเนี่ยกูเติบโตมาในโรงงานพ่อกูเป็นผู้จัดการคุมโรงงานทอผ้าแล้วมันก็จะมีหลากหลายแผนกพ่อกูกับแม่กูวุ่นกับการทำงานอยู่กับเพื่อนดูแลอะไรของเขาไปไม่เคยมีเวลาให้ลูกกูก็ต้องเล่นด้วยตัวของกูเองแล้วโรงงานกูมันใหญ่มากพี่บวงมันก็จะมีหลายโซนอะตัดฟิล์มล้างสีอะไรเงี้ยมันมีอยู่แผนกนึงที่มันจะเป็นผู้ใช้คำว่าเป็นผู้ใหญ่อะก็คือเป็นน้าแล้วอะรุ่นน้องพ่อกูไม่กี่ปีอะเขาจะชอบหลอกล่อให้กูอะไปเล่นที่ออฟฟิศเขาประจำซึ่งมันจะอยู่ท้ายโรงงานเลยคนจะรู้จักกันน้อยมากแล้วห้องที่มันเป็นเนี่ยมันคือห้องล้างฟิล์มพี่วงเคยเห็นห้องล้างฟิล์มสมัยก่อนมันจะเป็นห้องมืดเพราะว่ามึงห้ามมืดมีแสงสีแดงแบบนี้ใช่เป็นไฟแดงไฟม่วงอ่ะเพื่อไม่ให้มันทำลายภาพฟิล์มไงแล้วกูจะไปเล่นห้องนี้บ่อยมากเพราะว่าพี่ในห้องเนี้ยมันจะทรีตกูดีมากแต่พอกูไปเล่นเนี่ยความทรงจำที่กูจำได้คือรอบห้องเนี่ยจะเป็นภาพโป๊เปลือยผู้หญิงหมดเลยทั้งห้องเป็นภาพซึ่งมันหาดูยากมากเมื่อก่อนมึงเห็นภาพโป๊นึงก็ถือว่าหาดูยากไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะแต่มึงเข้าไปห้องฟิล์มเนี่ยจะเป็นภาพผู้หญิงเปลือยเห็นนมเห็นจิ๋มเห็นหมอยหมดเลยแม่งจะแปะรอบห้องแม่งเลยแต่ว่าสำหรับกูอ่ะมันไม่ใช่เรื่องทางเพศเว้ยก็อย่างที่พี่บงเป็นนะที่เราอยู่แบบวัยอนุบาลมันเด็กๆอ่ะมันไม่รู้เรื่องอ่ะกูไปเล่นที่ห้องนี้บ่อยมากพี่บงเขาก็จะเหมือนกับว่าพูดจาดีเอาขนมมาให้กินอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมันมีวันหนึ่งที่กูไปเล่นแล้วนั่นน่ะคือวันที่ความทรงจำกูมันแบงค์ไปกูไม่สามารถแทร็กกลับไปได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่กูจำได้ก็คือว่ากูลงจากบ้านแล้วก็เดินไปหลังโรงงานแล้วก็เข้าไปในไอ้เหี้ยห้องเย็นห้องฟิล์มเนี่ยที่มีภาพโป๊เปลือยเยอะแล้วก็มีผู้ใหญ่2 คนผู้ชายเนี่ยมาอยู่รอบๆตัวกูเล่นอะไรของกูไปเรื่อยแล้วภาพตัดกูมารู้อีกทีนึงคือกูนอนอยู่บนเตียงที่ห้องแล้วแม่กูอยู่ข้างๆสภาพกูคือเลือดกำเดาหัวไหล2 ข้างเลยแล้วในกระเป๋าเสื้อกูมีผ้าโป๊เปลือยสอดอยู่ในกระเป๋ากูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันก็มารู้ว่าพี่2 คนนั้นที่เล่นกับกูโดนที่บริษัทไล่ออกกูไม่สามารถแทร็กกลับไปได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อแม่กูไม่เคยพูดอะไรเลยแล้วกูไม่รู้ว่ามันไปไกลแค่ไหนหรือมันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากก็ได้แต่ไอ้เหี้ยเหตุการณ์นั้นแหละตั้งแต่วันนั้นไอ้โรคอาการทางจิต DR มาถึงเข้ามาแล้วกูก็เริ่มซัฟเฟอร์แม่งมาตั้งแต่ประถมต้นม.ปลายก็ยังเป็นมหาลัยกูก็ยังเป็นพี่บวงเลยรู้แต่ว่าผมเป็นน้อยลงเรื่อยๆแล้วจนกระทั่งผมได้เริ่มออกเดินทางไปหลากหลายประเทศเนี่ยอาการนี้มันก็แทบจะหายเป็นปิดทิ้งไปแล้วแต่ทุกครั้งที่มันแบบว่าอยู่ในช่วงดาวของชีวิตมันก็ยังมีล่าสุดก็คือตอนที่ผมย้ายมาไต้หวันใหม่ๆแล้วผมกำลังเผชิญหน้ากับมรสุมชีวิตกับซึมเศร้าอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมยังมีอาการนี้อยู่ก็ผมนอนอยู่บนเตียงเราไม่ได้เป็นมานานมากหลายปีแล้วอยู่ดีๆก็กวนดีดขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับทุกอย่างความทรงจำมันก็ค่อยๆกลับมาไอ้เชี่ยไอ้โลกนี้แม่งก็ยังไม่ได้หายจากเราขาดแม้เราจะรู้สึกว่าสภาพจิตใจเราดีแล้วชีวิตเราโอเคแล้วความคิดเรามันนิ่งแล้วเราสะท้อนทุกอย่างแล้วเราสามารถนั่งแล้วก็เผชิญหน้ากับสิ่งที่เราเคยโดนมาได้อย่างเต็มที่เรากล้าพูดมันได้อย่างเต็มปากเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดเราแล้วเราก็ไม่อายแต่ปมที่มันทิ้งไว้มันไม่ได้เป็นปมคือผมเข้าใจว่าไอ้คำว่าปมในวัยเด็กเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบบางหลายๆคนหลายกรณีมันอาจจะไปสร้างนิสัยแปลกๆเช่นมึงเป็น
คนที่อาจจะไม่มีความมั่นใจในตัวเอง มึงไม่ไว้ใจคนรอบข้าง มึงประหม่ามึงมองโลกในแง่ร้าย อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือปมที่สร้างเป็นอุปนิสัย แต่ของกูมันเป็นปมที่มันสร้างเป็นเหมือนอาการทางจิต แต่ว่าในเรื่องของนิสัยกูโอเคกูปกติดีนึกภาพออกไหม แล้วก็ผมก็ไม่ได้รู้สึกซัฟเฟอร์กับอาการนี้มากแล้ว แต่ก็เข้าใจว่าบนโลกใบนี้มันยังมีคนที่เป็น DPDR อยู่พอสมควร แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นลักษณะแบบเดียวกันเนี่ยมันมีวิธีการรับมือที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาใช้ว่าแบบ here and now อะไรประมาณนี้กูไปอ่านดูก็คือการทำเหมือนคล้ายๆฝึกสมาธิเล็กๆน้อยๆให้เรารู้ว่าตอนนี้เรายังอยู่กับความเป็นจริงซึ่งมันก็ไม่ได้บอกละเอียดเพราะว่ามันไม่ได้มีคนเป็นเยอะทุกคนที่เป็นผมก็เชื่อว่ามันก็พยายามจะหาวิธีการเอาตัวรอดกับไอ้ช่วงเวลาที่เหมือนโดนโยนลงมาจากสะพานไอ้เหี้ยมันก็หลอนอยู่พอสมควรแล้วสุดท้ายแล้วผมก็อยากจะมาชวนทุกคนทบทวนกับหัวข้อวันนี้ก็คือหัวข้อของคำว่าปมในวัยเด็กสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นความผิดเราหรือไม่ใช่และสุดท้ายมันทำให้เราลิมิตตัวเองหรือว่าไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าเหมือนตอนต้นว่าไอ้เรื่องพวกนี้ถ้าชีวิตคุณแข็งแกร่งแล้วชีวิตคุณดีแล้วคุณหาเวลากลับไปเผชิญหน้ากับเรื่องพวกนี้แล้วก็ทำความเข้าใจเพื่อที่คุณจะได้แก้หรือปลดล็อกนิสัยอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีมันเห็นเยอะว่าอย่างมึงเคยมีเพื่อนบางคนไหมที่แบบว่าแม่งโทษตัวเองเก่งมากๆเลยจริงๆแล้วมันเป็นคนมีศักยภาพนะเว้ยแต่ว่าแนวคิดบางทีมันเหมือนกับมันเป็นคนโทษตัวเองเก่งมันไม่กล้าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันไม่มีปมเนี่ยชีวิตอาจจะไปไกลก็ได้ไงอะไรเงี้ยหรือว่าโตมาแล้วยังมีความกลัวที่จะถูกทิ้งยังต้องพยายามพรูฟตัวเองให้เป็นที่รักอยู่เสมอเพื่อนผมหลายๆคนเนี่ยอายุ30กว่าแล้วเนี่ยเวลามีความรักยังใช้ลักษณะเลิฟบอมบิ้งอยู่มีความรักต้องใส่สุดต้องแบบว่าโอ้โหจัดหนักผมบอกให้ว่าจากที่ผมสังเกตมานะปัญหาความสัมพันธ์ของคนหลายๆคนในวัยบวกลบของผมเนี่ยหรือว่าปัญหาคาแรคเตอร์ของคุณนะมันมาจากรากฐานของปมในวัยเด็กที่ไม่ได้แก้ทั้งนั้นเว้ยบางคนมันดูเหมือนจะเป็นคนที่อัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสแต่พอมาเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะแม่งพังตลอดเพราะว่าปมในวัยเด็กมึงไม่ได้กลับไปแก้เว้ยแล้วมันก็จะรบกวนปัญหาอย่างนั้นนะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ความรักกับคนในครอบครัวอะไรเงี้ยมันมีหลากหลายรูปแบบว่าปมในวัยเด็กมันจะเจริญงอกงามไปเป็นอะไรบ้างอย่างเมื่อกี้ผมพูดมา2ตัวอย่างใช่ไหมโทษตัวเองเก่งกลัวไม่เป็นที่รักกลัวการทอดทิ้งก็เลยต้องทำคนอื่นแบบทำให้คนอื่นแบบโอเวอร์โอวังมันไม่ได้เป็นอะไรที่จริงใจนึกภาพออกไหมพยายามจะใส่เต็มที่แล้วก็กลัวเกิดความอินซิเคียวในจิตใจมากๆหรือเป็นคนไม่กล้าปฏิเสธคนอื่นใช้ชีวิตแบบยอมคนอื่นไปเรื่อยๆก็อาจจะเป็นปมในวัยเด็กได้ปัญหาการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้มีลักษณะนิสัยชอบระเบิดอารมณ์โกรธง่ายนะหรืออีกเคสบางเคสก็คือคนที่รู้สึกว่างเปล่าทั้งที่ชีวิตมึงก็โอเคอยู่แล้วก็เป็นอาการที่ผมเห็นบ่อยๆในชีวิตของคนที่ไม่ได้กลับไปจัดการกับปมในวัยเด็กแล้วผมเชื่ออย่างแรงกล้าว่าไม่ว่าแม่งจะหนักแค่ไหนทุกคนมันสามารถรักษาได้เว้ยเพียงแต่ว่ามันยากง่ายไม่เท่ากันแต่ถ้าเกิดว่ามึงจะรักษามึงจะแบบว่าให้เวลากับมันสามารถช่วยได้เยอะแล้วมันก็ทำให้ชีวิตมึงนิ่งขึ้นอยู่พอสมควรก็ในมุมของนักจิตวิทยาเนี่ยเขาก็เสนอหรือว่าพูดเรื่องนี้อยู่ค่อนข้างบ่อยหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วก็คือคำว่า inner child พี่บุ๋มเคยได้ยินไหมไม่เคยได้ยินฮะ inner child ไงเด็กที่อยู่ข้างในตัวเราการแก้ปัญหาปมในวัยเด็กมันก็เหมือนกับการที่มึงให้เวลากับตัวเองเข้าไปเข้าใจหรือทำความเข้าใจหรือกลับไปกอดเด็กตัวเล็กๆที่มันเคยโดนทำร้ายแต่ยังไม่ได้รับคำอธิบายอะไรประมาณนั้นน่ะให้แบบมึงเข้าไปมีหน้าที่เป็นเหมือนผู้พิทักษ์เป็นเหมือนเพื่อนที่ให้ความอบอุ่นตัวเองในวัยเด็กที่แบบว่าเราเผชิญเรื่องที่มันหนักมากๆแล้วเราก็ไม่รู้จะแก้ไปยังไงมันมีแค่เราในตอนโตนี่แหละที่จะเป็นคนที่กลับไปรักษาได้ผมก็อยากจะย้ำเตือนให้กับหลายคนที่มีเรื่องแบบนี้แล้วปล่อยผ่านเดินหนีอะไรเงี้ย
มันมีทางออกที่ดีกว่านั้นเพื่อน ขอแค่แบบว่ามึงอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดี มีคนให้กำลังใจที่ดี แล้วมึงก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นแนวคิดที่ช่วยได้เยอะเลยก็คือ คนที่มีปัญหาเรื่องปมในวัยเด็กเนี่ย อย่าไปคิดว่ามันเป็นแค่เราคนเดียว คือมึงต้องพยายามมองกว้างๆว่ามันมีคนที่โดนหนักกว่าเรา แล้วมันก็ยังสามารถรอดได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีคนรอดได้ มึงก็ต้องรอดได้ มึงก็ต้องแก้ปัญหานี้ได้ มันไม่ใช่ปัญหาที่หนักหน่วงเกินไป แม้การเยียวยาปมในวัยเด็กเนี่ยมันจะไม่ใช่เส้นตรงนะ คือบางทีมึงคิดว่ามึง บางทีมึงคิดว่ามึงแก้ได้ละ แต่ว่าไปๆมาๆใช้ชีวิตแม่งก็กลับมาคิกมึงอีกรอบนึง กลับมาหลอนมึงอีกรอบนึง คือผมต้องบอกว่ามันเป็น process ของการแบบ switch on off อ่ะ บางทีมันก็มึงก็ดี บางทีมึงก็โดนมันรบกวน แต่ว่าในระยะยาวแล้วอ่ะมันก็จะค่อยๆห่างหายไปเหมือนที่ผมประสบมา มันช่วยได้ มันมีโอกาสนะ อืม พี่โบ่งจะมีพูดอะไรในเรื่องของปมในวัยเด็กไหม ก็เอาจริงๆคืออย่างที่บอกอ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่เคยเล่าไปแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่ากูก็จะจัดการกับมันได้แบบ 100% นะ เพราะว่าอย่างปัญหาใหญ่ๆในชีวิตกูมันก็คือเรื่องของความเชื่อใจ การไว้ใจคนนั่นแหละ ที่ว่ามันก็ยังเป็นปัญหามาถึงปัจจุบัน แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากแก้หรือว่าไม่ได้พยายามจะแก้นะ คือก็พยายามแล้วก็อยาก เพราะรู้สึกว่ามันเป็นปัญหากับการที่เราจะมีความรักหรือว่าจะสร้างครอบครัว ตรงนี้มันก็ต้องเรียกว่าจัดการให้ได้ อืม ซึ่งมันก็ยังไม่รู้ว่าจะจัดการได้เมื่อไหร่ หรือว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่า แต่ว่าอย่างน้อยๆกูรู้สึกว่าการที่เรามี self aware การที่เรารู้ตัวว่าโอเค เรามีปัญหานี้แล้วก็เราพยายามที่จะแก้ไขอ่ะ คืออย่างน้อยๆกูก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นแหละ ที่ว่าเราดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย ดีกว่าเราแบบนิ่งเฉยว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ปล่อยมันช่างมันไม่ได้พยายามที่จะดีลอะไร ก็ต้องดูกันต่อไป แล้วพี่บวงนอกจากคำว่าปมในวัยเด็กเนี่ย พี่บวงเคยได้ยินคำว่าปมในวัยผู้ใหญ่ไหม มันจะเป็นแนวไอ้นี่เปะล่าพวกแบบว่าวิกฤตวัยกลางคนอะไรแบบนี้ midlife crisis มันจะเป็นแบบนั้นไหม ผมว่ามันอาจจะคนละเรื่องเลยนะ ในมุมผมนะ คือถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบเหมือนกันก็คือว่ามึงก็ใช้ชีวิตมึงปกติอะแต่ว่าตอนเด็กเนี่ยมึงก็อาจจะโดนอะไรบางอย่างที่มันทำร้ายมึงจนมันติดเป็นบาดแผล แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าตอนโตมึงจะไม่สามารถมีบาดแผลทางใจได้ ที่มันอาจจะไม่ได้เป็นความผิดมึงแล้วมันเกิดขึ้นกับมึงแล้วมันก็เป็นปมในวัยผู้ใหญ่ไงนึกภาพออกไหมคือผมว่ามันมีความใกล้เคียงและไม่มีความแตกต่าง ตรงที่ว่า ปัญหาหรือบาดแผลมันคล้ายๆกัน แต่ว่าตอนเด็กเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่มึงไม่มีความคิดเยอะ แล้วมึงพึ่งพาคนอื่นซะส่วนใหญ่ พอมึงโดนทำร้ายปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่า มึงโดนโลกข้างนอกทำร้ายนะแล้วมึงก็พึ่งพาคนอื่นอยู่ แต่ว่าปัญหามันมาเกิดกับตัวมึงคือ มันกลายเป็นว่ามึงเป็นคนที่มึงระแวงตัวเอง มึงรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหา แต่ผู้ใหญ่เนี่ยมันเป็นเฟสชีวิตที่มึงไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นแล้วมึงพึ่งพาตัวเอง ทีนี้พอมึงโดนทำร้ายเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามึงระแวงตัวเองแต่มึงระแวงโลกภายนอกมากกว่านึกภาพออกไหมมันมีความเหมือนกันในเรื่องของ damage ที่ทำแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นมันแตกต่างกัน เพราะว่าความพึ่งพาชีวิตมันแตกต่างกัน แล้วในมุมของผู้ใหญ่เนี่ย ผมก็พอเคยเห็นมาบ้างนะพี่บวงจากคนรอบตัวมึงไม่สังเกตนะว่าเรื่องบางเรื่องนะถ้ามันไปเกิดกับเด็กนะเด็กชิวๆแต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่นะไอ้เหี้ยนั้นแตกสลายเลยหลายๆเรื่องหลายๆปัญหาผู้ใหญ่สามารถรับได้ชิวๆแต่ถ้าไปเกิดกับเด็กแม่งแตกสลายเลยสภาวะหรือการพึ่งพาคนอื่นของตัวเองในชีวิตมึงในช่วงเวลาที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็มีความไม่เหมือนกันเรียกงี้ดีกว่าเวลามันเอฟเฟกต์ตัวมึงแล้วผู้ใหญ่ปมในวัยผู้ใหญ่ที่ผมพอจะเรสขึ้นมาได้จากคนรอบตัวแล้วกันนะผมไม่รู้คนอื่นเจอมายังไงแต่ว่าอันนึงที่เห็นได้เยอะเลยคือผิดหวังจากความรักความสัมพันธ์หรือโดนหักหลังแรงๆ1 ครั้งในชีวิต
ถ้ามันเป็นอะไรที่แบบมึงทุ่มไปหมดอะมันก็อาจจะสร้างแผลในใจ แม้มึงจะเป็นคนที่เติบโตแล้ว แม้มึงจะดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ย มันก็จะสร้างเป็นรูปแบบนิสัยที่แตกต่างกันออกไปได้ อันนี้ก็อันหนึงที่ผมเจอ อีกอันหนึงก็คือล้มเหลวหนักในชีวิต แล้วก็โดนดูถูก ล้มเหลวไม่ใช่แค่แบบผิดพลาดแบบว่ามึงทำโปรเจกต์นี้แล้วเฟลนะ แต่มันเป็นความล้มเหลวที่มึงบอกตัวเองว่ากูไม่มีศักยภาพเลย คือตอนแรกนึกว่าตัวเองทำได้ คุณค่าของเรามันอยู่ที่ศักยภาพของเรา แล้ววันหนึ่งเรารู้ว่าไอ้ที่เราไม่ได้มีศักยภาพแบบนั้น คุณค่ามันหายไปไอ้เรื่องแบบนี้ก็สร้างเป็นปมในผู้ใหญ่ได้เยอะอยู่พอสมควรนะ โดยเฉพาะวัยรุ่นวัยเรียนจบเนี่ยก็เจอกันเยอะ อีกอันหนึ่งก็คือการโดนแรงกดดันหรือความรับผิดชอบที่มันมากเกินรับไหว ก็อาจจะสร้างเป็นปมได้ อีกอันหนึ่งแน่นอนเหตุการณ์สะเทือนใจสูญเสียใครหลายๆคนในชีวิตก็เป็นปมให้กับผู้ใหญ่ได้นะ อาการของผู้ใหญ่ก็จะมีความใกล้เคียงกับเด็ก ก็คือเอาที่ผมเห็นเนี่ยเยอะ กลัวความล้มเหลวมากผิดปกติ จนไม่สามารถขยับตัวอะไรได้เลยทั้งที่ตัวเองมีศักยภาพพอ อืม ไม่สามารถรับคำวิจารณ์ได้ ไม่ไว้ใจผู้คน ตัดขาดตัดหนีตัวเองออกจากสังคมและความสัมพันธ์ แล้วอันนึงอันสุดท้ายที่หลายๆคนไม่ได้สังเกต คือชีวิตของมึงที่มันไม่สมบูรณ์อยู่แล้วอ่ะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ แต่คนที่มีปมในวัยผู้ใหญ่เนี่ย บางครั้งมึงเห็นข้อเสียและเห็นแผลตัวเองอ่ะใหญ่อยู่ตลอดเวลา แล้วการที่มึงไม่เป็นคนไม่สมบูรณ์มึงมันกลายเป็นจุดอ่อนของมึงที่ มึงไม่อยากให้ใครมาแตะเลยอะไรประมาณนี้ อันนี้คือเป็นอาการที่ผมพอจะเห็นได้บ้างนะ แล้วพี่บงจะหน้าเหมือนจะพูดว่าอมอะไร ไม่คือก็มันก็มีตรงบ้างอะ อ๋อมีตรงบ้างเหรอ อันนี้คือผมพูดโดยรวมที่ผมเห็นนะ แล้วบอททอมไลน์ของความแตกต่างเนี่ย แน่นอนว่าปมในวัยผู้ใหญ่มันมีทั้งที่เกิดขึ้นตอนที่มึงเป็นผู้ใหญ่ และมีทั้งที่มันเป็นปมในวัยเด็กที่มันลากยาวมาแล้วมึงไม่ได้แก้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งการจะแก้ปมในวัยเด็กเหมือนเดิมมันไม่มีทางอื่นนอกจากมึงจะย้อนกลับไปเข้าใจตัวเอง แต่ปมในวัยผู้ใหญ่อ่ะมันแก้แบบนั้นไม่ได้ ปมในวัยผู้ใหญ่มันเป็นการจัดการกับปัจจุบัน และมีซัพพอร์ตที่ดี only ในมุมกูอันนี้คือภาพรวมที่ผมจะพยายามสรุปเรื่องของปมในชีวิตพี่บวงพอจะติชมหรือว่าคัดค้านหรือจะแย้งอะไรไหม มันก็ไม่รู้จะแย้งตรงไหนฮะ เพราะผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผมก็เจอ มันก็ตรงกับข้อเท็จจริงอะนะที่อย่างน้อยๆเราเจอ แล้วผมเดาว่าคนอื่นๆมันก็คงเจอคล้ายๆเราแหละ คือมนุษย์มันก็มีพฤติกรรมคล้ายๆกันถึงแม้จะไม่เหมือนกันเป๊ะมันที่ผมพูดเรื่องนี้เนี่ยมันอีกส่วนหนึ่งก็คือผมเพิ่งเห็นข่าวอีกข่าวหนึ่งจากญี่ปุ่นพี่บุ๋งเห็นไหมเหมือนเดิมเรื่องโอตะแทงไอดอลอ่ะเห็นข่าวล่าสุดป่ะผมเปิดข่าวให้นิดนึงนะอนุญาตขอบคุณคุณเอ็นฮอปนะฮะเคยตรวจกับหมอระบบประสาทยังครับพี่บิ๊กยิ่งมีประวัติสลบไปไม่รู้สมองกระทบกระแทกไหมอาจมีรอยแผลเป็นส่วนที่มันรับรู้ทางกายความกลัวพอรัดวงจรลมชักเลยมีอาการยังไม่เคยตรวจเลยครับอันนี้พูดตรงแต่เคยไปถามปรึกษาแพทย์ตอนนั้นแพทย์บอกแพทย์ไม่ได้คำตอบแบบที่ผมเข้าใจแบบนี้เพราะเขาไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอันเนี้ยผมให้ดูคร่าวๆเนี่ยเรื่องเดิมๆพี่บุ๋งที่เราเคยคุยกันไปแล้วอะผู้ชายที่ญี่ปุ่นวัย57 ปีทำงานเป็นวิศวกรรมบริษัทดีเก็บเงินอู้ฟู่พอตัวเองเกษียณมาติดเด็กไอดอลแล้วก็เปจนหมดตัวสุดท้ายก็ไปแทงเด็กเขาตายคือมันก็โดนด่าแบบเดิมๆอ่ะโดนด่าแบบซ้ำๆเรื่องเดิมๆมึงแม่งเหี้ยอ่อนต่อโลกแค่นี้มึงคิดไม่ได้แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองไปที่ไอ้เหี้ยคุณลุงวัย57เนี่ยนะผมเห็นปมในชีวิตเต็มไปหมดเลยที่มึงอายุ57แล้วอ่ะมึงก็ยังไม่แก้มึงก็ยังใช้ชีวิตไปเรื่อยๆทำงานหาเงินไปเลยเพราะมึงไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาแล้วมันไม่ได้มีแค่ปมในวัยเด็กแล้วก็ดูทรงแล้วมันเป็นทั้งปมในวัยเด็กและปมในวัยปัจจุบันอ่ะแม่งปนกันมั่วไปหมด
แล้วสุดท้ายมึงก็ต้องมาตายกับเรื่องเหี้ยอะไรอ่ะเขาเกษียณได้เงินไอ้สวัสดิการบำนาญเกษียณจบเนี่ย30 ล้านเยนหมดไปกับเหี้ยไอดอลไปนี่ไม่กี่เดือน แล้วพอไอดอลมันบอกว่าเอาเงินหมดแล้วเหรอก็ไปทำงานซะสิไอ้เหี้ยลุงนี่หน้ามืดเอามีดไปเสียบไอ้สัตว์เนี่ยคือพอมึงเป็นคนที่มีปัญหากับการเข้าสังคมมากๆแล้วมึงไม่รู้จะแฮนเดิลกับมันยังไงมึงก็ปล่อยให้มันเป็นแผลแบบนั้นนะสุดท้ายมันก็มาเสียเหี้ยอะไรกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแบบเนี้ยมึงนึกภาพออกไหมพี่บงอ่ะผมก็แชร์ไปพี่บงมีคำถามอะไรไหมเลยพี่บงจะเติมเสริมแต่งในประเด็นของปมในชีวิตไหมคือโหนี่อีกมุมหนึ่งของไอ้ข่าวแทงไอดอลเนี่ย ตัวน้องไอดอลเองก็อาจจะมีปมในวัยเด็กที่ทำให้เขาต้องมีพฤติกรรมมาทำแบบนี้ ก็ต้องไปหลอกเงินคน ใช่ ต้องแบบว่าให้คนมาเปย์ ใช่ มันสามารถแทร็กย้อนกลับไปได้เยอะๆเลย คนหลายๆคนน่ะที่มาถามผมว่า เชื่อผมก็หน้าตาดีนะ การงานก็ดีแต่ทำไมความรักแม่งแบบ ไม่เคยสมหวังเลยวะเท่าที่กูนั่งคุยเยอะส่วนใหญ่แทร็กกลับไปอะปัญหาความสัมพันธ์กับพ่อแม่เยอะมากที่เป็นราก ไม่ใช่ทุกกรณีนะแต่เยอะจริงๆ ที่เขาก็ไม่ได้เคลียร์ให้มันจบชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ขอบคุณพี่พิษ ส่วน ครับ ตัวผมอ่ะขอบคุณพี่พิษด้วยครับ เป็นอยู่แฮปปมผู้ใหญ่ แต่รู้ว่าพอเคยทำงานโดนคนอื่นเอาเปรียบไม่รู้ตัวแล้วสุดท้ายโดนจดหมายเตือนจะได้ออกหลุดเลย ทุกวันนี้ยังนอนดีๆ ไม่ได้ถ้าไม่เมา เชี่ยพี่พิษ พี่บวงว่าไง คือตะกี้มันมีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมว่ามันก็จริงก็คือ บางทีอ่ะสิ่งที่เราเจอในวัยเด็กหรือวัยผู้ใหญ่มันจะใช้คำว่าปมมันก็จะไม่ถูกต้อง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันมาทำให้มันมาหล่อหลอมเรามาทำให้วิถีความคิดหรือว่าแนวทางในการใช้ชีวิตเรามันเปลี่ยนไปมันจะเป็นมันไม่เชิงเป็นปมเพราะอย่างที่ผมบอกแหละไอ้สิ่งที่ผมเจอตอนเด็กๆมันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีปัญหาในการใช้ชีวิตนะเพียงแต่ว่ามันมาหล่อหลอมมันมาเหมือนมาทำให้ความรู้สึกนึกคิดผมมันเปลี่ยนไปแค่นั้นเองหรือว่าอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมว่ามันชัดเจนเลยก็คือ ตอนที่ผมเสียน้องชายเนี่ย คือผมรู้สึกว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่มันรุนแรงมันกระทบกับผมแล้วมันเปลี่ยนให้ความคิดส่วนหนึ่งของผมอ่ะมันไม่ใช่เดิม มันไม่ใช่อย่างเดิม แต่ว่ามันไม่ได้สร้างปัญหาให้กับการใช้ชีวิตนึกออกไหมมันเป็นแค่การทำให้แนวคิดหรือว่ามุมมองบางอย่างเราเปลี่ยนไป อะไรแบบนี้มากกว่า ใช่ก็ต้องย้ำว่ามันไม่ใช่ว่าพอคุณเจอเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตแล้วมันจะเกิดเป็นปมทุกคนนะหลายๆคนมันมีวิธีการวางใจของตัวเองกับตัวเองกับสังคมกับคนรอบข้างไม่เหมือนกันในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดเป็นปมก็อาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาเศร้านะแต่ว่าบางคนเนี่ยกับคนบางคนกับเรื่องบางเรื่องมันอาจจะหนักหนากว่านั้นก็ดูเป็นกรณีไปนะขอบคุณคุณอะไรนะเนี่ยพี่บวงPPP What the fuck 007ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ physical พี่บวงphysical self awareness is the first step in releasing the tyranny of the past การตระหนักรู้ถึงร่างกายของตัวเองคือก้าวแรกในการปลดปล่อยตัวเองจากเรื่องอดีตครับรักพี่ก็ผมเรียกว่าเอาเรื่องปมในวัยเด็กมาแชร์เพราะผมอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าคนจำนวนมากมันก็มีแล้วต่างคนก็ต่างแฮนเดิลเรื่องของตัวเองกันเยอะคุณไม่จำเป็นจะต้องวอรี่กับเรื่องของตัวเองอยากให้ตัวเองมีความกล้าหาญในการทบทวนแล้วมีความกล้าหาญในการเอามาแชร์กับคนที่เราไว้ใจได้มันช่วยเยอะกว่าการที่มึงจะเก็บเอาไว้ในคนเดียวมันเป็นเรื่องที่คุยยากผมเข้าใจแต่ว่าการที่คุณคุยได้มันหมายความว่าเหมือนกับว่าคุณรอดมาแล้วแบบ85%นะพี่บวกนึกภาพออกไหมมันช่วยได้เยอะแล้วเว้ยในการแชร์มันออกมาขอบคุณทุกคนมากแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนรักษาปมในวัยเด็กและไม่ไปสร้างปมให้กับใครคนอื่นอีกในชีวิตนะฮะในกรณีนี้สามารถใช้คำสอนของศาสนาพุทธได้ไหมครับผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับคนนะคือคำสอนของศาสนาพุทธอ่ะมันก็คือสิ่งที่มันเป็นหลักการหนึ่งแล้วถ้าสมมติหลักการนั้นน่ะคนที่มีปัญหามันฟังแล้วมันรู้สึกปลดล็อก
ว่าเฮ้ยจริงๆปัญหาเรามันอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรือไม่ใช่ปัญหาที่แก้ไม่ได้ แล้วมันเอาไปปรับใช้แล้วมันแก้ได้ มันก็คือเขาสามารถใช้คำสอนของศาสนาพุทธไปแก้ปัญหาของเขาได้ไง อืม ผมว่ามันขึ้นอยู่กับปัญหาที่เจอคืออะไร หลักการที่คุณพูดถึงมันคือหลักการไหน แล้วมันใช้ได้ผลหรือเปล่า อืม ขอบคุณคุณ Logic Angel TH นะครับ100 บาท ผมดูช่องพี่มานานแล้วได้แรงบันดาลใจกำลังเริ่มทำช่อง Logic Angel มองโลกหลายมุม เปลี่ยนจากการด่าทอกันมาเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ มันน่าสนใจไหมครับพี่ Logic Angle เหรอ ก็ผมว่ามันจะคล้ายๆกับอีกช่องหนึ่งอะที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาตัวผอมๆเขาก็ทำแนวๆนี้นะก็ก็มีคนดูเยอะนะผมก็เป็นคอนเซปต์ที่ทำได้ มีคนทำให้เห็นแล้ว อืม น่าสนใจนะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันอยู่ที่วิธีการนำเสนอของคุณแหละ คอนเซปต์ไม่แย่หรอก น่าสนใจเลยทีเดียว แล้วเป็นอะไรที่ยากด้วย เพราะว่าทุกวันนี้ เราก็พยายามจะโปรโมทการนั่งพูดคุยแบบมิตรภาพ แม้มุมมองจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่สังคมมันต้องการไงเหี้ยไม่งั้นจะด่ากันชิบหายไปป่วงคุยกันไม่รู้เรื่อง อืม นะก็ถ้าพี่บวงไม่มีอะไรเติมผมขออนุญาตตัดเข้า Q&A ได้ไหมฮะ ได้ครับ ขออนุญาตเข้า Q&A นะเดี๋ยวผมไปฉี่แป๊บหนึ่งใครมีคำถาม ขอบคุณคุณก๊อตซัน10 กิฟต์เมมนะฮะ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณครับ คุณ I did not lie อายากะนะฮะ เคสผมโดนล้อปมด้อยตั้งแต่ป.2 ยันม.5 กว่าแม่จะรู้คือผมอยู่ปี 4 ได้ ซึ่งมันส่งผลต่อผมยันวัยทำงานเลย แต่อยู่ดีๆเหมือนผมชินกับมันจนลีฟวิติดไปแล้ว อันนี้ก็พี่บวง ใช่บางอย่างมันก็เป็นเรื่องของเวลา บางทีมัน ต่อไปก่อนนะ เวลามันผ่านไปมากพอมันก็หายไปเองนะ ก็แล้วแต่คนอ่ะ อย่างที่ผมบอกมันก็แล้วแต่คนจริงๆ มีคนโดเข้ามาอีกหลายคนเลยนะครับ อาจจะอ่านไม่ทันบางทีแบบว่านั่งคุยกันอยู่อะไรอย่างงี้ก็ต้องขอโทษนะฮะที่อาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะ มีคุณ NRTTK ด้วยนะสำหรับเมมเบอร์ขอบคุณครับ Q&A โลกนี้จะนับรวมกับคนที่เป็นอาการหวาดกลัวสังคมไหมครับ แบบรู้ตัวแหละว่าจำเป็นต้องเข้าสังคม แต่เวลาเข้าไปอยู่ในสังคมก็ตัวสั่น อยากหาวิธีลดความกลัว โดยทำให้ร่างกายเจ็บปวดคือยังไงครับ อยากหาวิธีลดความกลัวโดยการทำให้ร่างกายเจ็บปวด หมายถึงว่าพอคุณไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันต้องเข้าสังคมแล้วคุณตัวสั่นคุณก็ต้องพยายามแบบหยิกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ผมว่ามันก็ไม่รู้แฮะ ผมไม่ใช่นักจิตวิทยาด้วยสิ ผมชอบดู Rick and Morty เอาไม่ใช่ Rick and Morty เหรอครับ ขอบคุณคุณขำนะเหรอสำหรับเมมเบอร์ด้วยครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะสำหรับคนที่เข้าช่วง Q&A นะฮะผมลืมงานนะฮะสุดท้ายและท้ายสุด วันนี้เราได้รับสปอนเซอร์ใจดีจากไข่กรูมมิ่งนะฮะพี่บวงโปรโมชั่นเป็นไงฮะ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้เนี่ยถึงวันที่ 7 นะ มีโปรโมชั่นนะครับของเดือนนี้นะครับสำหรับไข่กูมิ่งนะฮะ ก็คือที่เล็มขนน้องชายนะครับ นี่ลดราคาเหลือ 1,491 บาท แล้วก็ไข่คลีนเซอร์นะครับเรียกว่าเป็นเจลทำความสะอาดนะครับ สามารถใช้กับบริเวณกระโปรงของท่านได้นะครับ มีค่า pH ที่เบาบางกว่าสบู่นะ เรียกว่าทนุถนอมกระโปรงของท่านนะครับผมลดราคาเหลือ 211 บาท แล้วก็มี 2 สูตรให้เลือกนะครับ 2 กลิ่นให้เลือกมีสูตรอุ่นกับสูตรเย็น แถมถ้าสั่งคอมโบกันตอนนี้เนี่ยลดราคาเหลือ 1,666 บาทด้วยนะครับ แล้วก็ณตอนนี้ผมไม่ชัวร์นะ เพราะว่าอย่างที่เห็นในจอนะครับ มันมีเวอร์ชั่นสีแดงผลิตออกมาด้วย แต่ผลิตออกมาแบบ Exclusive นะครับ แค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้นนะต้องรีบสั่งหน่อยหรือว่าอาจจะหมดแล้วนะครับ ใครสนใจกดเข้าไปที่ลิงก์ในพินคอมเมนต์ได้นะครับ กดที่ลิงก์เลยจะได้ไปที่ร้านตัวจริงเสียงจริงนะ ถ้าคุณไปเสิร์ชใน Google อาจจะเจอร้านปลอมได้ มันมีของปลอมระบาดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ผมก็ดูกันด้วยนะครับ สนใจก็ ขอบคุณไข่กรูมมิ่งครับเรากลับมาที่ Q&A แล้ว
ไข่สาวๆก็ใช้กันเยอะนะ อืม อืม ไว้เล็มขนได้ดีครับ เป็นอุปกรณ์คุณภาพนะ ขอบคุณคุณบิ๊กดิ๊กเจนะฮะเมมเบอร์17 เดือนอันยาวนานของเราดาวแดงไลฟ์หน้าขอเรื่องกับดักกตัญญูได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ คุณขอหัวข้อไม่ได้ ผมต้องเป็นคนคิดเองฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่า อ่า ผมทำตามคนอื่นเนี่ยมันจะยากสำหรับการทำงานของผม แต่ว่าเป็นหัวข้อที่ดีครับผมจะจำไว้ ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีการรีเควสกันมาทุกไลฟ์แล้วมันจะ ยาก ทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้นะ แต่ขอบคุณมากนะที่สนับสนุนมานะ อันนี้พูดตรงๆเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยากพี่โบงมาสลับกันคนละ Q&A ป่ะ เริ่มเครียดแล้วโอ้โหเริ่มต้นประโยคนี้มารู้สึกเลยว่าคำถามมันอาจจะหลุดโลกไปซะหน่อย อ่า อยากถามว่า สมมุติว่าถ้าพี่บ่วงอยู่ในมายากลแยกท่อนบนท่อนล่าง แล้วท่อนล่างไปอยู่กับผู้ช่วย LGBTQ+ อืม ทรงแบบพี่รัศมีแข และเขาแลบลิ้นออกมากำลังจะอมของพี่บ่วงจะเอาตัวรอดอย่างไรครับ ไม่ใช่กูนะคำถามนี่ไม่มีกูสบายอะ โหแล้วไปพูดพาดพิงถึงพี่รัศมีแขอีก ไม่ดีนะ คือมันเอาตัวรอดยังไงอ่ะมันไม่ต้องเอาตัวรอดหรือเปล่า อืม เอาตัวรอดยังไงอ่ะแบบท่อนล่างมันหลุดจากท่อนบนไปแล้วอ่ะท่อนบนเรามองเห็นไงเรามีตา แต่ท่อนล่างมันไม่เห็นด้วยซ้ำอ่ะมันไม่เห็นว่ามันกำลังจะมีใครมาทำอะไรท่อนล่างเราไง อืม ว่าแบบอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะ Q&A พี่ๆพอมีวิธีการรับมือกับการไปทำงานต่างจังหวัดไหมครับ พอดีเพิ่งเรียนจบและต้องไปทำงานไกลบ้าน อืมมันใช้คำว่ายังไงอ่ะสำหรับผมมองว่า ถ้าต้องไปมันก็ต้องไปนะมันคงไม่ได้มีวิธีรับมือแบบไหนหรือเปล่าหรือหมายถึงว่ารับมือกับการคิดถึงบ้านโฮมซิกอะไรอย่างนี้เหรอ เอ่อผมในฐานะที่เป็นคนที่เดินทางเยอะอยู่พอสมควรแล้วกัน ไม่เรียกว่าเยอะมากก็ในระดับหนึ่งอะแล้วตอนเด็กๆเนี่ยผมต้องพูดเลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่กลัวการออกจากบ้านมากเพราะว่าผมเป็นคนติดพ่อแม่ สมัยเด็กๆผมจะโดนพี่แซวตลอดว่าเวลาไปกินอาหารในฟู้ดคอร์ทเนี่ยไม่กล้าไปซื้ออาหารด้วยตัวเองเพราะว่ากลัวผู้คน เนื่องจากว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมโดนพ่อแม่ขังอยู่ในบ้านตลอดเวลาในโรงงานอะแล้วก็สกิลในการพบปะผู้คนมันก็น้อยมาก ผมรู้สึกว่าในวัยที่ผมเริ่มออกเดินทางเนี่ย ผมกลัวมากกว่าคนอื่น เพื่อนผมเนี่ยเริ่มบินไปต่างประเทศตัวคนเดียวสบายๆแล้วผมจะมีความประมาทอยู่เยอะคำแนะนำของผมก็คือ มึงไปเถอะครับ เดี๋ยวมึงเอาตัวรอดเอง แล้วเดี๋ยวมึงก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาเอง มันไม่มีอะไรน่ากลัว มึงไปเลย มึงไปอยู่คนเดียว แล้วก็อยู่กับคนเดียวให้ได้เอนเตอร์เทนตัวเองอ่ะดูแลชีวิตตัวเอง แล้วพอมันเริ่มชินถึงจุดหนึ่งมันก็จะอยู่ได้เอง ไม่มีปัญหาอะไร ผมคิดว่าปัญหาเนี้ย ผมอยากจะบอกว่าบางทีถึงจุดหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้คิดถึงบ้านคุณแล้ว อืม ไม่ได้คิดถึงบ้าน ไม่ได้คิดถึงคนที่บ้านด้วยซ้ำอ่ะ อืม ก็แบบเอนจอยกับที่ที่คุณอยู่อะ ไปเลยครับ ออกไปเดินทางไปถึงหน้างานแล้ว การเอาตัวรอดของเรา มันก็จะคลิกให้เราอยู่ให้ได้นั่นเองนะ โดยเฉพาะถ้าคุณติดหีแล้วเราก็ บ้านอาจจะไม่ได้อยู่ในหัวอีกต่อไปอะมัน ก็คำแนะนำพี่บงคือจงตามหาจิ๋มอันนั้นให้ได้นะฮะ ไม่ได้บอกอย่างนั้นครับ ผม อ๋อ แค่พูดถึงซีนาริโอที่มันอาจจะเกิดขึ้น Q&A ผมกับแฟนเหมือนไม่มีเส้นทางอนาคตร่วมกันแม้ยังรักและเข้ากันดี รู้สึกว่าถ้าเลิกกันเร็วจะเป็นผลดีกับเขามากกว่า แต่พอเห็นหน้าของเขาแล้วมันยากเหลือเกินที่จะทำให้เขาเสียใจ พี่ๆช่วยแชร์ประสบการณ์ได้ไหมครับ โอ้นี่น่าจะประสบการณ์ที่ตรงกับชีวิตผมมากกว่านะ ผม อุ๊ย ไม่รู้ว่าพี่บิ๊กเคยเจอแบบนี้หรือเปล่า ผมมีแชร์ได้ แล้วก็ พี่บงก่อนพี่บงก่อน ผมรู้สึกว่าในพาร์ทของผมอ่ะ ผมก็ยอมแพ้เร็วไปหน่อย ถ้าจะให้แบบว่าพูดกันแบบตรงๆเลย จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นความกังวลเกินกว่าที่มันควรจะเป็นแบบเนี้ย อืม คุณก็ต้องไปประเมินว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า คือ ที่คุณคิดว่ามันยังรักกันอยู่ แต่ว่าอนาคตดูจะไปไม่รอดเนี่ย มันเป็นการคิดเผื่อเกินไปไหม อืม อะไรแบบเนี้ย แล้วคุณไม่พยายามที่ว่า เอ้ย คุณอุตส่าห์คิดเผื่อได้แล้วว่า
ในอนาคตมันจะไปไม่รอดเหรอ แล้วพยายามให้มันไปรอดได้ไหม ดีกว่ามานั่งเสียใจภายหลังว่าทำไมตอนนั้นเราไม่พยายามหรือพยายามน้อยไป ผมคิดว่านะ อืม ถ้าให้ ผม แชร์ก็คงประมาณนี้ ผมไม่ตอบตรงคำถามแล้วกัน แต่ว่าพอคุณถามมาได้มา มันทำให้ผมนึกถึงไอประโยคนึงที่เขาเหมือนจะพูดคุยถกเถียงกันในสังคมในช่วงเดือนที่ผ่านมาคือมันมีคนถามว่า พี่ครับ บางคำสอนก็บอกให้เราช้าๆได้พระเล่มงาม บางคำสอนก็บอกว่ามีโอกาสเมื่อไหร่ให้คว้าเอาไว้ มันจะต้องแอพพลายยังไงทำไมมันตีกันไปหมดอะไรเงี้ยคือผมเห็นคนเถียงกันเรื่องเนี้ยสำหรับผมเนี่ยผมว่าคำตอบเนี่ยคำถามเนี่ยผมตอบเร็วมากเลย อย่างแรกคือมันเป็นคนละเรื่องมันเป็นคนละสเกลของความคิดที่เราเอาไปใช้ แต่ถ้าจะให้ผมตอบเนี่ย ผมอยากแนะนำให้คุณไปในแบบที่สองก็คือเมื่อมีโอกาสอะไรก็ให้คว้าไว้ หรือว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันถึงจุดที่เราต้องตัดสินใจแล้วอะผมว่าตัดสินใจไปเลย อย่างเช่นในกรณีของคุณที่คุณรู้สึกว่าเราไปต่อกันไม่ได้แล้ว ผมมองว่าถ้าคุณคิดว่ามันจะจบแล้วนะ คุณก็หาทางจบแบบสวยได้ แม้มันจะเป็นความผิดพลาดหรือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะแต่ในมุมผมมองว่ามันจะเป็นบทเรียนที่ดีที่ทำให้คุณไม่ทำผิดพลาดอีก ก็คือจะแนะนำว่าเมื่อมีโอกาสให้คุณผิดพลาดคุณผิดพลาดไปเลย แล้วมันก็จะเป็นบทเรียน คนที่มันมีปัญหาคือเมื่อมึงผิดพลาดแล้วมึงเรียนไม่ได้แล้วมึงก็ผิดซ้ำไปเรื่อยๆแต่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้สมองหมาปัญญาควายขนาดนั้น พอมึงมีโอกาสได้ทำผิดพลาดได้เยอะมึงจะโตเร็วกว่าคนอื่นแล้วมึงก็จะปกป้องหรือป้องกันการตัดสินใจผิดพลาดในวันที่มันจำเป็น คือมึงไปผิดพลาดตอนเด็กๆอ่ะมันดีกว่ามึงมาผิดพลาดตอนที่ก้อนมันใหญ่มากๆไงนึกภาพออกไหมก็ทำไปเถอะตามความรู้สึกเราแล้วเดี๋ยวจะรู้เองว่าเราตัดสินใจแบบนี้มันดีหรือไม่ดี ในวันที่สิ่งที่พี่ชอบมาเกือบทั้งชีวิตมันไม่ได้เป็นสิ่งที่พี่อยากทำแล้ว ควรทำยังไงต่อไปครับ ก็หาสิ่งอื่น ใช่ มันอาจจะเป็นคำตอบที่มันฟังดูแบบว่าความพาซ่านหรือฟังดูกวนไปสักนิด แต่ว่าผมก็ประสบปัญหานั้น แล้วผมก็แก้แบบนั้นจริงๆนะ ก็คือเมื่อก่อนผมก็เคยคิดว่าถ้าตื่นมาสักวันหนึ่งคือผมต้องบอกกันว่า .a สำหรับผมอะแม่งเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตผมมากๆพาร์ทหนึ่งเลยนะ คือผมเล่น .a อยู่นานมาก แล้วตอนนี้ช่วงที่ผมติด .a แบบสุดๆอะแล้วผมใช้มันเป็นการทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยเนี่ย ผมก็เคยคิดนะว่าเอ้ยเชี่ยถ้าวันหนึ่งกูตื่นขึ้นมาแล้วกูไม่อยากเล่นดอทแล้วแม่งจะเป็นยังไงต่อไปวะ มันก็คงเคว้งมันแบบโอ้โหมันต้อง แบบคิดทบทวนเกี่ยวกับวิธีการใช้ชีวิตกันยกใหญ่เลยผมก็คิดแบบนั้น แต่ว่าพอมันเกิดขึ้นจริงอ่ะมันก็แค่มึงก็ไปหาอย่างอื่นทำไม่ชอบ .a แล้วไม่ได้หมายความว่าบนโลกนี้มันจะไม่มีอะไรที่คุณจะไม่ชอบแล้วคุณไม่ชอบ .a ก็ไปหาอย่างอื่นทำที่คุณชอบ หรือคุณไม่เคยรู้ว่าคุณชอบด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่าคุณได้ไปลองทำแล้วอ้าวชอบเว้ยมันก็บางทีมันเป็นจุดใต้ตำตออะวิธีการแม่งอาจจะไม่ได้ยากหรือน่ากังวลอย่างที่คิดด้วยซ้ำ ลองทำใหม่ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็พยายามอันนี้ผมถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกัน เมื่อเวลาเราหาทำอะไรใหม่ๆในชีวิตเนี่ย พยายามตัดสิ่งรบกวนที่มันเป็นสิ่งจูงใจรอบตัวไป จากการตัดสินใจของเรา สิ่งที่ผมจะอธิบายก็คือว่าคนจำนวนมากหลายๆคนน่ะพยายามจะหาตัวตนหากิจกรรมให้ตัวเองทำแต่ไปเบสออนว่าคนรอบตัวชอบอะไรกัน ในเทรนด์ชอบอะไรกัน แล้วก็เอาตัวเองพยายามไปชอบสิ่งนั้น เอาตัวเองไปผูกว่าอันนี้คือตัวตนเรา อันนี้คือสิ่งที่เราชอบ การที่เราจะตามหาว่าเราชอบอะไรจริงอ่ะอย่างแรกที่เราต้องตัดออกไปเลยคือ ความพึงพอใจของคนรอบตัว เมื่อไหร่ที่คุณเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่ได้เพื่อให้ใครพอใจแต่เพราะว่ามึงเอนจอยกับมันจริงๆแล้วมันไม่ได้รับฟีดแบ็กมึงไม่ต้องจำเป็นต้องถ่ายรูปลงโซเชียลให้คนอื่นเห็นว่ามึงทำอันนี้อยู่มึงไม่ต้องได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง เมื่อไหร่ที่มึงไม่มีสิ่งพวกนี้มาเป็นแรงกระตุ้นให้มึงทำสิ่งแล้วมึงยังนั่งทำมันอยู่ได้เรื่อยๆอันนั้นอ่ะมึงจะหาความชอบตัวเองได้เร็วกว่าที่มันมีสังคมหรือคนรอบตัวบอกว่าเขาชอบที่เราทำแบบนี้อันนี้ผมแนะนำส่วนตัวแล้วกันQ&A พี่บิ๊กรู้สึกยังไงที่พ่อแม่รู้ว่าพี่สูบบุหรี่
คนรอบตัวผมอ่ะสูบบุหรี่หนักหมดเลย แปะกีสูบบุหรี่หนักพ่อผมสูบบุหรี่หนักแม่ผมก็สูบบุหรี่พี่ชายผมก็สูบบุหรี่กูก็สูบบุหรี่ก็คือบ้านผมก็คือ enjoy เจอหน้ากันก็คือแบ่งบุหรี่กันดูดอะมัน ไม่ได้มีแบบว่าเฮ้ยมึงจะดูบุหรี่ดิวะดูทำไม ก็พยายามเตือนกันบอกเอ้ยเราก็ต้องเบาๆกันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็แบบมีเตือนกันแบบเล็กๆอะพี่วงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงอะไรกูมากมีแค่บ้านกูมีแค่น้องชายคนเดียวที่เลิกคือน้องบอสเพราะว่าน้องบอสมีปัญหาเรื่องปอดก็เลยเลิกไป ซึ่งดีแล้ว ผมก็พยายามจะเลิกฮะแต่ว่ามันก็ยังอร่อยอยู่อะ เอาจริงคนละเรื่องกับบ้านกูเลย เพราะบ้านกูเนี่ยพ่อกูก็ไม่ดูดบุหรี่แม่กูก็ไม่ดูดบุหรี่แล้วกูก็ไม่ดูดไอ้ปู่ก็ไม่ดูดแต่กูจะบอกว่าไอ้โจยแม่งดูดกูได้ตอนที่โจยดูดบุหรี่นะเป็นเรื่องใหญ่เลย เหรอ คือแบบเฮ้ยเชี่ยมันเกิดอะไรขึ้น พ่อแม่มึงเรียกไปด่า กูจำได้ว่าไม่ได้เรียกไปด่าคือตอนนั้นโตแล้วโจยมันดูดบุหรี่ตอนแบบน่าจะแบบ มหาลัย สัก25 26 โอ้จบแล้ว ทำงานแล้ว คือพูดตามตรงอ่ะตอนนี้มามองย้อนดูกลับไปอ่ะคือมันคงเป็นแบบแม่งคงไปเจอเรื่องที่อะไรที่เครียดมากๆอ่ะมันเลยดูดบุหรี่แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันไม่รู้ไงแล้วมันก็จะเป็นอารมณ์แบบว่า เอ้าทำไมต้องดูดบุหรี่วะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วไปถามมันก็หงุดหงิดเออมันก็เป็นแบบนั้น ที่ในนี้มีเพื่อนโจยมาบอก โอ้ ให้โจยวันละซอง ใช่เหรอ นี่ไงคุณ อืม อะไรเนี่ยไฮดราเนี่ย เห็นพูดถึงพิมพ์ถึงโจยหลายทีแล้ว ผมเห็นอยู่ น่าจะเป็นเพื่อนโจยหรือเปล่า ก็นั่นแหละ คือ แต่ด้วยความที่แบบว่ามันก็ไม่รู้จะคุยกันยังไงอ่ะมันแบบไปคุยกันมันก็หงุดหงิดมันก็แบบว่า มันไม่เปลี่ยนอ่ะ มันก็เลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงดูด พี่เคยนึกถึงตอนที่เราต้องตายไปไหมครับ ผมเคยคิดเล่นๆว่าตายแล้วจะเป็นยังไง ผมคิดแล้วรู้สึกมันว่างเปล่าสุดๆ และพี่มีเรื่องไหนที่เสียดายในชีวิตไหมครับ แบบแวบเข้ามา2คำถาม โอ้โหตอนเด็กๆก็คิดบ่อย คือ แต่ว่าโตมาไม่ค่อยคิดแล้วนะ ผม ไม่รู้แฮะ ผมอธิบายน้องอย่างงี้ไงถ้าน้องยังหาคำตอบไม่เจอ ผมก็เคยไปนั่งคิดเรื่องพวกนี้เคยเด็กๆก็เคยกังวล ยิ่งตอนที่รู้ว่ามนุษย์เราแม่งตายได้ครั้งแรกกูว่าหลอนอยู่อะจำได้ว่าร้องไห้เลย รู้ว่าคนเรามันจะต้องตายอ่ะตอนนั้นประมาณแบบป .1 ป .2 อ่ะแต่ว่าคำตอบของผมก็คือ คุณไม่ต้องไปกังวลว่าตายไปจะเป็นยังไงครับเพราะมันจะเหมือนกับตอนที่คุณยังไม่ได้เกิดอะก็คือคุณไม่รู้เรื่องเฮียอะไรหรอก ไม่มีอะไร มันก็แบบแบงค์แทงไงเงียบๆประมาณนั้น อันนี้คำถามแรก เอาจริงๆอะผมใช่ผมคิดแบบพี่บิ๊กแต่ผมไม่ได้คิดแบบพี่บิ๊กว่ามันจะไม่เหมือนตอนไม่ได้เกิดนะ ผมมองงี้ ผมมองว่าก็ตอนเนี้ย คุณไม่รู้ คุณก็เลยกังวลใช่ไหมแต่คุณลองจินตนาการก็ได้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คิดเป็นแบบหลายๆซีนาริโอที่จะเกิดขึ้นซีนาริโอแรกอย่างแรกก็คือ มันอาจจะเป็นเหมือนตอนที่คุณยังไม่ได้เกิด คุณนึกไม่ออกใช่ไหมล่ะก็คือมันก็จบตายไปแล้วก็จบ หรือว่าซีนาริโอที่2ก็คือ คุณตายไปแล้ว คุณไปอยู่ในระบบนรกสวรรค์ของศาสนาพุทธ หรือซีนาริโอ3คุณตายไปแล้ว คุณไปอยู่ในระบบนรกสวรรค์ของศาสนาคริสต์หรือคุณไปอยู่ในระบบนรกสวรรค์ของศาสนาอิสลามคำถามของผมคือ มึงเลือกได้เหรอ ถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนั้นอะ เอ้าก็ถ้าเกิดว่า มึง ไม่ เลื บอก อก ไป ไม่ ไง ได้ ถ้ามึงบอกงี้ก็มันคือเลือกได้ก็คือว่ามึงก็ต้องเลือกแต่ว่ามึงจะไปเผาไหนมึงจะไปประตูไหนอะถ้าอย่างนั้นอะ ไม่หมายถึงว่าถ้าความเป็นจริงมันมีอยู่แค่อย่างเดียวที่เป็นของจริงอะแต่ว่าความเชื่อมันมีหลากหลายมึงนึกออกปะ อ่า มึงเลือกไม่ได้ มึงเลือกความจริงไม่ได้ ต่อให้มึงจะไปเลือกได้ตอนมึงตาย สมมุติมึงตายไปปุ๊บวิญญาณมึงหลุดออกจากร่างแล้วมึงก็จะมีแบบตึ้งขึ้นมาเป็นเหมือนแบบเกมโชว์ให้มึงเลือก ตอนนั้นมึงก็ค่อยเลือกก็ได้อะแต่ตอนนี้มึงยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหมอ่ะ อืม มึงก็ไม่ต้องแคร์บอกวะ เอาบางคนมันว่างๆมันก็คิดเพลินๆไงแล้วเขาถามว่า ใช่ แล้ว ก็ ชีวิต ใช่ ชีวิตเสียดายอะไรที่แบบแวบๆเข้ามาให้คิดเร็ว โอ้โห ถ้าจะถามถึงแบบว่าความเสียดายครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตก็คือแบบกูไม่ซื้อบิตคอยน์ตอนปี 2 มึงรู้ป่ะกูเคยนั่งใช้คอมมึงอ่ะพี่บิ๊ก ๆเออ ดูเรื่องบิตคอยน์แล้วกูจะซื้อบิตคอยน์ เลอ กูไม่ได้ซื้อ เชี่ยมัน กูจำได้เลย ตอนนั้นกูแบบว่าไอ้เชี่ยนี่มันคือเทคโนโลยีแห่งอนาคต แต่ว่ากูไม่มีตังค์กูเลยไปขอพ่อกู10,000 อืม กูจำได้เลยกูจะซื้อบิตคอยน์10,000 แต่ พ่อกูไม่ให้ เพราะว่าตอนนั้นแบบว่าที่บ้านก็ ลำบาก ขัดสนเรื่องการเงิน อืม แล้วกูก็แบบลืมไป แล้วก็มารู้อีกทีตอนบิตคอยน์แม่งเหรียญละ100,000แบบเนี้ย
เชี่ยเกือบเป็นพี่บวงแบบว่าเสียบวง เย็ดเช้าเย็ดเย็นอะไรเงี้ย โอ้โหกูบอกเลยว่าถ้าตอนนั้นกูซื้อบิตคอยคือ10,000นี่มึงได้แบบว่าเป็นล้านเหรียญนะพี่บิ๊กตอนนั้นน่ะไอ้เหี้ยแม่งคือแบบว่าช่วงตั้งไข่อะผมอาจจะพูดเกินจริง แต่ให้เห็นภาพว่า10,000มันไม่ได้ล้านเหรียญหรอกแต่ว่ามันได้แบบอาจจะแบบหลายพันหรือว่าหลายหมื่นนะเพราะตอนนั้นแบบเหรียญนึงแม่งไม่ถึงบาทหรือบาทกว่าๆผมก็จำไทม์ไลน์ไม่ได้อะ อืม คือถ้าสมมติซื้อไว้ก็คือโหกูก็ไปหญิงเดือนละล้านอ่ะ เย็ดเช้าเย็ดเย็น เหมือนกันอ่ะ ก็ไปอยู่กับพี่หมื่นนะก็ไปนักเยช แต่ว่ามันไม่ใช่ไง อืม แต่ถ้าสมมุติว่ามัลติเวิร์สมันมีจริงอ่ะมันคงจะมีสักจักรวาลหนึ่งแหละที่กูซื้อบิตคอยเอาไว้อ่ะ กูก็ไม่รู้ว่าจักรวาลนั้นสภาพกูจะเป็นแบบไหนอ่ะ เสียบวงอะ ไม่แน่นะกูอาจจะแบบว่าตายเพราะว่าแบบกูเปิดเผยว่าตัวเองมีบิตคอยแล้วก็มีคนมาแบบว่า จับกูไปเรียกค่าไถ่อย่างเงี้ยจับกูไปแบบว่าเค้นเอ้ยเฮียมึงเอาบิตคอยมา โดนปี้นะ ใช่ผมมานั่งคิดอีกทีอะมันก็เลยเหมือนแบบว่า เออ มองมุมหนึ่งมันก็น่าเสียดาย แต่ว่าถ้ามองหลายๆมุมก็อาจจะดีแล้ว ที่ไม่ได้ซื้อบิตคอยไว้ เออ โอเค ผมตอบเร็วๆอย่างนี้ว่าสิ่งที่ผมเสียดายคือ ผมเสียดายโอกาสในการล่ำลาคนที่ผมรักในชีวิตหลายๆคน ผมเสียดายโอกาสที่ผมไม่สามารถเซฟชีวิตเพื่อนของผมได้หลายๆคน ผมเสียดายความสัมพันธ์แฟนเก่าดีๆ หลายๆคนที่เราไม่ได้พัฒนากันต่อไป อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเสียดาย อืม อ่ะพี่บวงอีกสักคนละ1 คำถามแล้วจะไล่พี่บวงให้เดี๋ยวผมต้องไปเตรียมตัวไปปีนผาแล้วนี่ ชักว่าวจนแสบหนังแต่ยังชักอยู่ต้องทำยังไงครับ โอ้เชี่ยปัญหาเดียวกันพี่บวงก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะพี่บวงก็ปัญหาเดียวกันอ่ะ ต้องถ่ายไปบิ๊กว่าปัญหานี้ผมก็แก้ไม่ได้โหหนังถลอกอยู่ครึ่งเดือนแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกคุณก็ถ้าคุณแก้ไม่ได้คุณก็อัดเข้าไป เดี๋ยวมันก็เป็นไตขึ้นมาเหมือนนิ้วที่เล่นกีตาร์นั่นแหละ ก็หนามยอกเอาหนามบ่งอ่ะมันจะไปยากเลยวะ มันอาจจะไม่ใช่หนังที่ต้องเป็นเหมือนนิ้วไงพี่บิ๊กเพราะว่าของผมเนี่ยมันก็ถลอกมาหลายเดือนแล้วอ่ะถ้าแบบตลอดชีวิตรวมๆกัน ก็ไปบอกให้ ไม่เห็นมีไตขึ้นมา ไปบอกให้มึงหยุดมึงก็ไม่ยอมหยุดอ่ะให้กูทำอะไรได้มึงก็ทำอะไรไม่ได้วะ เชี่ยแต่ตรงนี้มันน่าสนใจอย่างหนึงพี่บิ๊ก ทำไม คือผมมานั่งสังเกต คือจูผมอะจากที่มันแบบว่ามันเอียงซ้ายนิดนึงใช่ปะแล้วหนังด้านขวา มันก็แบบว่าถลอกเรื่อยๆอะ อืม จนตอนเนี้ยหนังด้านขวามันเริ่มปูดขึ้นมาแล้วอะ เห็นไหมเป็น ถ้า ไต สม เหมื มุ อน ติว่าทำให้ กีตา หนั ร์ งด้านซ้ายมันถลอก มันจะแบบว่าทำให้ปูดขึ้นมาแล้วมันจะเพิ่มความยาวขึ้นไหม มันเพิ่มแค่ความหนา แบบ มันไม่ได้ ให้ เพิ่ม บาลานซ์อะ มันเพิ่มความหนาพี่บวกมันไม่ได้เพิ่มความยาว ความยาว แต่ เท่า ว่า เดิ ถ้าม เพิ่มขนาดก็คือเพิ่มขนาดได้แล้วเหรอ ก็ขนาดในเรื่องของเกิร์ธหรือเส้นรอบวงก็มีส่วน แต่ว่ามันก็ยังเป็นก้อนเหมือนเดิม แต่ว่า พี่บ มัน วง มันไม่ได้เป็นไตแข็งๆไงขนาดมันใหญ่ขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันยังเป็นเนื้อนิ่ม โหเฮียมันก็เพิ่มมาเป็นหลักมิลเมื่อวะพี่บวงมันไม่ได้เป็นจะเพิ่มกันมาเป็นเซนขนาดนั้นไอ้เชี่ยมันไม่มีความรู้สึกหรอกในมุมของคนใช้งานอ่ะ ๆเอ้ยพี่บิ๊กรู้แบบว่าจาก52ไป56เนี่ย แม่งต่างกันไม่กี่มิลเอง เหรอ เออ ก็4 เส้น มิล รอบ นะ วงอ่ะ แต่แผลพี่บวงกูว่าได้เต็มที่ก็แบบมิลเดียวอ่ะมันก็ไม่เปลี่ยนขนาดหรอก โอ้แต่จาก52ไป56มันคนละเรื่องเลยเพราะฉะนั้นมิลนึงคืออาจจะแบบมึงจาก52เป็น52.5มันก็ถือว่ามีส่วนนะ ก็ลองดูก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเพิ่มขนาดจูด้วยวิธีการชักว่าวทั้งที่จูถลอกอยู่ก็ตามสบายฮะ ก็ผมไม่แนะนำอ่ะแล้วแต่พี่บวง ขอบคุณแซลมอนด้วยครับ ขอบคุณครับ ระวังเป็นมะเร็งนะพี่บ่วงแผลเป็นหายอันตรายนะพี่โอ้โห ขอบคุณคุณมินาโตะด้วยนะฮะ ความตายผมอยากให้เหมือนความฝัน เพราะในฝันผมอยากปี้ใครก็ได้ ช่วงที่ควบคุมความฝันตัวเองได้รู้สึกตัวเองมีพลังวิเศษครับ เชื่อว่าต้องมีคนเคยทำแบบผม เป็นประโยคบอกเล่านะ อืม คุณแซลมอนพี่บวงพี่บวงอ่านไปแล้วนะขอบคุณครับคุณแซลมอน$20ขอบคุณครับ ครับ ไม่ได้เจอนานนะคุณแซลมอน ผมเอาคำถามดีๆสุดท้ายแล้วกันนะพี่บวงคำถามเฮียมาพี่คิดยังไงกับการที่อีกไม่กี่ปีต้องหางานทำแต่ตอนนี้เรียนอยู่ ยังไม่รู้ว่าชอบอะไรหรือตัวเองถนัดอะไรเลย มันฝืนไปทุกอย่าง ไม่รู้ว่าชอบอะไรหรือถนัดอะไรอะก็ถ้าจะตอบแบบคนจริงเลยไม่มีการแบบว่า
ปลอบใจใดๆทั้งสิ้น อืม เพราะเป็นธรรมะแท้ก็คือก็ถ้าสมมุติว่ามึงหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้อะมึงก็ไปเป็นลูกจ้างเขาไง ซึ่งอันนี้ผมพูดตรงๆนะ ผมคิดงั้นจริงๆ ตอนนี้ผมเจอคำถามนี้กับตัวเอง ผมก็ตอบแบบนี้กับตัวเองก็คือ ก็มึงอยากไปเป็นลูกจ้างเขาปะล่ะ เชี่ย แล้วในเมื่อผมตอบตัวเองแบบเนี้ย ถ้าผมจะตอบคุณแบบจริงใจนะ ผมก็ต้องตอบแบบนี้แหละ มันอาจจะฟังไม่เข้าหูนะ หลายๆคนอาจจะฟังแล้วแบบโอ้โหมึงพูดมึงขวานผ่าซ่าจังว่ามึงพูดไม่ถนอมน้ำใจ แต่ว่า ไม่รู้อ่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าผมพูดถนอมน้ำใจคุณก็แบบอ๋อมันต้องไปทำแบบนั้นแบบนี้ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ผมทำแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ประสบความสำเร็จอ่ะคุณอาจจะลองไปทำแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วสุดท้ายคุณก็ต้องวนลูปว่าคุณไปเป็นลูกจ้างเขาอยู่ดี แบบไหนมันโหดร้ายกว่ากันอ่ะ คุณก็ต้องถามใจตัวเองดู ผมก็คงตอบคุณไม่ได้หรอก อ่ะแล้ว อืม ผมตอบแบบแปลกกีแล้วกันนะเมื่อกี้ก็ อืม คาบบุหรี่ตัวหนึ่งเอาบุหรี่คาบตัวผมขออนุญาตเมื่อกี้ก็คาบบุหรี่แต่ว่าแปลกกีเวลาสูบบุหรี่เนี่ยเนื่องจากเขาสูบจัดเขาจะมีก้นกรองตลอดมันจะเป็นเหมือนไป๊ป์ที่แบบว่ามันจะคอยกรองพวกทากับนี่เขาเต็นอย่างเงี้ยมันก็จะยาวหน่อยแต่แปลกกีก็จะคาบบุหรี่อยู่แล้วก็ คุยบอกว่า ถ้ามึงยังเสียเวลามาตั้งคำถามเชี่ยๆอะไรแบบนี้เนี่ย กูว่ามึงเอาเวลาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเถอะมึงจะได้ไม่ต้องมาถามกู เชี่ยถ้าสมมุติเป็น analogy ของแปลกกีก็คือแบบว่า มึงเหมือนมึงถามว่ามึงใส่แบบเสื้อชูชีพดีหรือเปล่าอ่ะ ทั้งที่ไอเด็กมอญแม่งเอาไม้ไผ่พายไปเกาะแล้วอ่ะมันไปหาวันพีชแล้วอ่ะ เออ มันก็แบบนั้นแหละ บางทีอ่ะโลกแม่งก็เป็นแบบเนี้ยครับ ก็ อืม ไลฟ์วันนี้น่าจะประมาณนี้นะ ขออนุญาตล้ำลึกถึงผู้ใหญ่ของผมในชีวิต แล้วก็ขอบคุณแปะกีสำหรับทุกอย่าง แปะก็ใช้ชีวิตมาคุ้มสุดๆแล้ว ผมไม่เคยเจอมนุษย์คนไหนใช้ชีวิตได้สง่างามและคุ้มเหมือนแปะกีใช้ชีวิตได้เต็มที่แล้วไม่มีอะไรต้องเสียดายเลย ก็ได้พักผ่อนแล้วก็ดีใจกับแปะด้วย แล้วหวังว่าส่วนที่ดีๆของแปะที่แปะสั่งสอนมา ผมจะยังสามารถเก็บมันไว้แล้วก็แบ่งปันผู้อื่นได้ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณพี่บวงวันนี้ ขอบคุณทุกๆท่านที่นั่งฟังและสนับสนุนมานะฮะไงวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วเราเจอกันใหม่ในพุธหน้าบิ๊กบวงควงกระจูครับสวัสดีครับ ครับผม ขอบคุณครับ